สวัสดีครับอยู่กับผมแอดกีดแล้ววันนี้ผมจะมาสปอยอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่าจอมตะกระดาบคลั่งเนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไรนั้นพวกเรามารับชมกันเลยดีกว่าและก่อนที่จะมารับชมกันนะครับผมขอให้ทุกคนกดไลค์ให้ผมคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผู้กล้าสารสปอยกันด้วยนะครับหากพร้อมกันแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยตอนที่ 1เปิดมาภาพได้เปิดมาที่ชายคนนึงนะครับซึ่งเขาคนนี้นะกำลังต่อสู้กับก๊อบบินมหาศาลเพียงคนเดียวลำพังซึ่งในวันที่พระจันทร์ถูกฉาบไปด้วยสีเลือดได้มีกองทัพก๊อบบินมหาศาลได้บุกโจมตีไม่ได้ชายคนดังกล่าวนะครับแต่เขาคนเดียวนั้นกับดาบดำคู่ใจจะได้จัดการเหล่าก๊อบบินคนนั้นไปได้อย่างง่ายดายแล้วภาพก็ตัดมาที่พ่อค้าคนนึงนะครับซึ่งในตอนนี้นะในขณะที่เขากำลังควบรถม้าพร้อมกับสินค้าผ่านทางอยู่นั้นก็ได้มาเจอกับฝูงก๊อบบินซึ่งมันก็เลยบุกโจมตีไม่ได้เขาอย่างไวถึงเขาก็พยายามที่จะสลัดหลุดนะครับแต่ในระหว่างที่เขากำลังจะเสียท่าอยู่นั้นก็ได้มีกองทัพของทหารเข้ามาช่วยเขาไว้ทหารนี่รอดได้เราหลังจากนั้นเหล่าทหารมากมายก็ได้เข้ามาจัดการกับฝูงกอบบินซึ่งฝีมือคนพวกนี้นะถือว่าอยู่ในระดับสูงเลยทีเดียวล่ะพวกเขาได้จัดการกับฝูงกอบบินจนพวกมันนั้นถึงกับหนีกระเจิงไปเลยแล้วภาพก็ได้ตัดมาที่อาณาจักรแห่งหนึ่งซึ่งหลังจากที่คนพวกนั้นได้จัดการกับฝูงกอบบินเสร็จเขาก็ได้กลับมาที่เมืองแห่งนี้นะครับเพื่อที่จะมาขึ้นเงินแล้วก็มาแบ่งทรัพย์สินเท่ากันแล้วนะส่วนในระหว่างนั้นนะเราก็ได้เจอกับชายคนนึงนะครับซึ่งดูเหมือนว่าไอ้หมอนี่นะเขาจะเป็นพระเอกด้วยซึ่งในตอนนี้เขาก็จะเป็นทหารรักษาการซึ่งเขาก็จะท้องหิวอยู่ด้วยนะครับและเขาก็ได้บ่นกับตัวเองว่าโถ่เฮ้ยไร้ประโยชน์จริงๆเลยนะไอ้สกิลบ้านั่นซึ่งสกิลที่เขาพูดถึงมันก็หมายถึงสกิลจอมตะกระที่เขาได้รับมาตั้งแต่เกิดแล้วซึ่งหลังจากที่ทางพระเอกได้เห็นคนที่จัดการฝูงก๊อบบินตัวนั้นเดินผ่านไปนะครับทำให้เขารู้สึกอิจฉาก๊อบบินอย่างนั้นหรอเราเองก็อยากจะเปลี่ยนงานบ้างจังแต่ทำได้แค่ท้องร้องซึ่งมันจะได้ประโยชน์สิ้นดีซึ่งตอนนี้ค่าสถานะของเขาจะเป็นเพียงแค่เวล1ทุกอย่างเลยนะครับซึ่งสกิลจอมตะกร้านะเหมือนจะได้ประโยชน์สุดๆแต่นี่ก็ถือว่าบุญแล้วนะที่เขายังมีงานให้ทำนะดีกว่าจะต้องมาอดตายแล้วนะและหลังจากนั้นดูเหมือนว่าเราอัศวินศักดิ์สิทธิ์จะได้เดินผ่านเข้ามาในเมืองนะครับซึ่งทุกคนก็จะตื่นตระหนกไปอย่างมากซึ่งนี่นะจะเป็น3พี่น้องเบลลิสและในระหว่างที่พวกเขากำลังเดินทางผ่านไปนั้นก็ได้มีชายแก่คนหนึ่งทำผลไม้กลิ้งเข้าไปที่ขาพวกเขานะครับซึ่งถึงแม้ว่าชายแก่คนนี้นะเขาจะขอโทษซะเพียงใดแต่กลับถูกเตะกลับมาซะอย่างนั้นแกคิดจะทำอะไรกันนะแกตั้งใจจะทำอะไรกับฉันนะกล้ามาเสียมารยาทกับพวกฉันคิดหรือว่ามันจะจบง่ายๆนะเราคืออัศวินศักดิ์สิทธิ์นะคงจะรู้ดีสินะแบบนี้มันต้องตัดหัวอย่างเดียวดูเหมือนว่าไอ้คนชายจะมีชื่อว่าฮาโดส่วนผู้หญิงผมสีชมพูนั้นเธอจะมีชื่อว่าเมลมิวนะครับซึ่งไอ้ผมหน้าม้าก็ได้รีบห้ามทั้งคู่เอาไว้ขอแค่นั้นแหละไปกันได้แล้วเราไม่มีเวลามาทำอะไรอย่างนี้นะและหลังจากที่พวกมันเดินไปนั้นทุกคนก็ถึงกับเจ็บใจไปอย่างมากเลยนะครับให้ตายสิเป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันแท้ๆแต่ต่างจากท่านร็อกซี่จริงๆเลยนะพวกมันนะและดูเหมือนว่าเราอัศวินศักดิ์สิทธิ์ทั้ง3คนนั้นพวกมันก็จะเดินทางมาหาทางพระเอกของเรานะครับวันนี้ทำงานแทนพวกเราเต็มที่เลยหรือเปล่าซึ่งไอ้ชายหน้าม้าดูเหมือนว่ามันจะมีชื่อว่าราฟาลนะครับซึ่งมันได้จ้างให้พระเอกนั้นทำงานยืนเฝ้ายามแทนมันแหละนะพร้อมกับยืนค่าจ้างให้พระเอกเป็นเศษเหรียญเล็กน้อยแถมยังโยนลงไปที่พื้นเหมือนกับเหยียดยามดูถูกกันชัดๆซึ่งมันก็ได้สั่งให้พระเอกนั้นเก็บขึ้นมาสินั่นมันค่าแรงของนายวันนี้นะซึ่งพระเอกก็ได้เก็บมันแล้วทันใดนั้นทางราฟาก็ได้สั่งให้ฮาโดน่ะเดินเข้ามาพร้อมกับกระทืบเข้าไปที่มือของพระเอกโทษทีนะสกปรกจนไม่เห็นในสายตาเลยล่ะน่าสมเพชสิ้นดีแบบนี้มันก็เหมือนพวกเราไม่ได้ให้ข้าวแกกินเลยสิคิดจะทำให้ตระกูลเบลิกต้องอับอายไปมากกว่านี้อย่างนั้นหรอแกนะแล้วมันก็ได้เตะเข้าไปที่หน้าท้องของพระเอกนะครับซึ่งในโลกแห่งนี้นะเหมือนกับว่าจะมีทั้งคนจนและก็คนรวยซึ่งคนที่ไม่มีอะไรนั้นมันก็ไม่ต่างกับแมลงที่ไร้ค่าแล้วก็ถูกแบ่งแยกชนชั้นซึ่งทางเมมิวน่ะมันก็ได้เข้ามาพูดจาทวงบุญคุณพระเอกนะครับคิดว่าเป็นเพราะใครกันยะที่ทำให้แกมีชีวิตอยู่ทุกวันนี้น่ะจงขอบคุณความเมตตาของพวกเราซะที่ได้จ้างแกให้มาทำงานน่ะซึ่งพระเอกก็ได้แต่นอนจมลงกองพื้นและเขาก็ได้เจ็บใจกับตัวเองนะครับทางที่มีสกิลแท้ๆแต่ดันมีสกิลที่ได้ค่าแบบนี้พลังพิเศษที่พระเจ้ามอบมาให้สกิลซึ่งทางฮาโดก็ได้พูดต่อมาอีกว่าจงรีบลุกขึ้นมาซะถ้าหากแกอู้งานแบบนี้พวกเราก็พลอยเดือดร้อนไปด้วยสิลุกขึ้นไปเดี๋ยวนี้แต่ในระหว่างที่พระเอกกำลังจะลุกขึ้นนั้นมันก็ได้เอาฝ่าเท้ามาเหยียบที่หน้าของพระเอกซะอย่างนั้นส่วนราฟาก็ได้พูดมาว่าสุนัขที่คิดจะขัดขืนคำสั่งสอนน่ะแกได้ตายดีแน่แล้วทันใดนั้นก็เลยมีหญิงสาวคนหนึ่งเข้ามาหยุดพวกเขาไว้นะครับหยุดเดี๋ยว
ดี๋ยวนี้เลยนะการทำแบบนี้ต่อหน้าประชาชนที่ควรจะปกป้องในฐานะอัศวินศักดิ์สิทธิ์แล้วถือเป็นการกระทำที่ไม่ยอมรับได้เด็ดขาดนะคะซึ่งเธอคนนี้เธอจะมีชื่อว่า Roxy Hart เป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันแต่เหมือนจะมาจากคนละตระกูลกันนะครับซึ่งเธอได้พูดต่อมาอีกว่าการคุ้มกันประตูถือเป็นหน้าที่อันทรงเกียรติของเหล่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์มันเป็นงานที่พวกคุณควรจะทำเองนะคะซึ่งทางราฟายังได้พูดมาว่าแล้วมันแปลกตรงไหนล่ะการแบ่งงานให้ผู้ที่ไม่มีงานทำฉันแค่สังเวชเวทนาไอ้เจ้าหมอนี่เท่านั้นเลยหางานให้มันทำมันควรจะขอบคุณฉันด้วยซ้ำนะแล้วหลังจากที่พวกมันพูดจบพวกมันก็ได้ขอตัวไปนะครับเหมือนกับว่าไม่อยากจะต่อล้อต่อเถียงกับทางร็อกซี่ต่อซึ่งทางร็อกซี่เธอก็ได้เดินเข้าไปพร้อมกับเอื้อมมือให้กับพระเอกนะครับเป็นอะไรหรือเปล่าล่ะนี่เฟรดดูเหมือนว่าชื่อของพระเอกเขาจะมีชื่อว่าเฟรดซึ่งเฟรดก็ได้ลุกขึ้นมาแล้วก็พูดว่าผมไม่เป็นอะไรครับแต่ในระหว่างนั้นดูเหมือนว่าทางราฟาจะได้หันมามองจ้องหน้าเขาตาเขม็งเลยส่วนร็อกซี่เธอก็ได้เอาผ้าเช็ดหน้าออกมาซับเลือดให้กับพระเอกอยู่นิ่งๆนะคะเดี๋ยวฉันจะห้ามเลือดให้เองค่ะสิ่งทำให้ทางเฟรดนั้นถึงกับเขินหน้าแดงออกมาเลยขอบคุณจริงๆเลยนะคะไม่เป็นไรหรอกจ้ะในฐานะอัศวินศักดิ์สิทธิ์แล้วนี่ก็ถือเป็นเรื่องปกตินะดีละได้เวลาแล้วเราไปเปลี่ยนเวรกันเถอะค่ะแล้วพระเอกก็ได้หยิบธงส่งให้กับเธอนี่ครับขอบคุณมากเลยนะครับแล้วเธอยังได้บอกกับพระเอกอีกว่าเฟรดหากถูกทำอะไรแบบนี้อีกแล้วก็ให้มาบอกฉันได้เลยนะคะซึ่งทำให้พระเอกนั้นถึงกับอึ้งไม่เป็นอะไรหรอกครับแต่ว่านั่นมันเป็นเรื่องปกตินะครับผมขอตัวนะครับแล้วเขาก็ได้เดินจากไปแล้วภาพก็ได้ตัดมาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งซึ่งในตอนนี้ทางพระเอกหรือเฟรดเขาก็ได้มานั่งกินข้าวนะครับที่บาร์แห่งนี้แถมยังนึกถึงคำพูดของทางร็อกซี่อีกแต่เขาก็ไม่สามารถทำอย่างนั้นได้นะครับถึงแม้ว่าทางร็อกซี่จะพูดแบบนั้นมันก็เถอะแต่ถ้าขอไปขอความช่วยเหลือแล้วก็ดูจากนิสัยของทางราฟาลแล้วไอ้หมอนั่นไม่รู้จะทำอะไรกับเธอบ้างเพราะอย่างนั้นเราจะไม่ยอมให้ท่านร็อกซี่ต้องเดือดร้อนไปอันขาดแล้วทางเจ้าของร้านก็ได้เลยมาทักทายพระเอกเป็นยังไงบ้างโดนแบบนี้มาอีกแล้วนายเดี๋ยวก็เป็นมือคนก่อนหรอกการทำงานหนักและโดนกลั่นแกล้งไม่หยุดนั้นมีแต่อนาคตอันคมขืนรออยู่เท่านั้นซึ่งหลังจากที่พระเอกได้ฟังอย่างนั้นเขาก็ไม่ได้พูดอะไรต่อไปนะครับพร้อมกับรีบกินอาหารให้หมดแล้วก็เงินตั้งไว้ขอบคุณมากเลยนะมาสเตอร์ซึ่งมาสเตอร์เจ้าของร้านก็ได้พูดมาอีกว่าขอให้นายไม่เป็นอะไรไปเลยนะและหลังจากนั้นในระหว่างที่พระเอกหรือเฟรดกำลังเดินทางอยู่เขาก็ยังคงหิวไม่เลิกนะครับน้อยแน่ไอ้เจ้าสกิลจอมตะกระไร้ค่าแล้วเขายังได้พูดกับตัวเองมาอีกว่าถ้าหากเลือกเกิดได้แล้วก็เขาไม่อยากเป็นแบบนี้หรอกไม่ต้องถึงขั้นอัศวินศักดิ์สิทธิ์เป็นทหารหรืออย่างน้อยก็พ่อค้าไม่ก็ช่างฝีมือก็ยังดีแต่เราก็ไม่สามารถเปลี่ยนมันได้ยังไงล่ะผู้ที่ไม่มีก็จะเป็นหมาขี้แพ้ต่อไปและในระหว่างที่เดินอยู่ดูเหมือนว่าทางเฟรดเขาจะได้เจอโจรที่อยู่บนหลังคาเขาจึงไม่รอช้ารีบวิ่งไปบอกทางร็อกซี่อย่างไวเลยนะครับจริงเหรอเฟรดจริงครับผมเห็นมากับตาตัวเองเลยไม่ผิดแน่มันเป็นโจรนะครับซึ่งทางร็อกซี่เธอก็จะไม่รอช้าแบบนี้ต้องรีบไปจับกุมมันแล้วเธอก็ได้เอาธงให้กับพระเอกนี่ดูแลที่นี่แทนฉันทีนะคะแล้วเธอก็ได้ชักดาบออกมาแล้วก็บอกกับพระเอกไปว่าเชื่อมือได้เลยล่ะเห็นแบบนี้ฉันมั่นใจในฝีมือของตัวเองพอควรเลยนะคะและเธอก็ได้วิ่งเข้าไปเพื่อที่จะจับโจรตัวนั้นแล้วหลังจากนั้นทางพระเอกที่ยืนรออยู่ก็ได้ยินเสียงต่อสู้ที่ได้มาจากข้างในนะครับแต่หลังจากนั้นสักพักหนึ่งเสียงทั้งหมดก็ได้ดับไปมันคงจะจบแล้วสินะแต่ในระหว่างนั้นก็ได้มีโจรคนหนึ่งที่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็วิ่งมาทางพระเอกทำให้พระเอกนั้นหรือว่าทางเฟรดถึงกับเหงื่อตกแล้วคิดที่จะรีบหนีออกไปจากตรงนี้แต่ในระหว่างนั้นเขาก็ได้คิดขึ้นได้ว่าท่านร็อกซี่ฝากงานนี้ไว้ให้กับเราเพราะฉะนั้นเราจะหนีจากตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวก็ทำให้เธอเดือดร้อนและเขาก็ได้ตัดสินใจที่จะสกัดกั้นทางโจรคนนี้เอาไว้โดยหันหอกที่มีธงติดอยู่เพื่อที่จะตั้งรับการโจมตีนะครับอีกฝ่ายยังบาดเจ็บอยู่เราเอาชนะได้แน่นอนและหลังจากนั้นเขาก็ได้โจมตีสุดกำลังแล้วก็ได้จัดการกับโจรคนนี้ไปได้นะครับและทันใดนั้นสกิลจอมตะกระก็ได้ทำงานซึ่งดูเหมือนว่าหลังจากเขาได้จัดการใครไปนั้นสกิลจอมตะกระก็จะทำงานแล้วก็ดูสเตตัสทั้งหมดของฝ่ายตรงข้ามให้มาเป็นของทางพระเอกซึ่งในตอนนี้สเตตัสของเขาก็จะเพิ่มเป็น3หลักทุกอย่างเลยนะครับแถมยังได้สกิลเพิ่มนั่นก็คือสกิลตรวจสอบแล้วก็สกิลอ่านใจเดี๋ยวก่อนนะนี่มันอะไรกันทำงานอย่างนั้นเหรอแล้วทางร็อกซี่ก็ได้วิ่งมาถึงเฟดเป็นอะไรบ้างจ๊ะดูสีหน้าไม่ดีเลยเป็นห่วงจังดูเหมือนว่านี่จะไม่ใช่สิ่งที่ทางร็อกซี่ได้พูดออกมานะครับแต่เป็นเพราะว่าสกิลอ่านใจที่พระเอกเพิ่งได้มามันทำให้เขารู้ความคิดของเธอคนนี้อะไรกันเมื่อกี้นี้แวบหนึ่งรู้สึกถึงความในใจของท่านร็อกซี่ด้วยและเขาก็ได้ตอบไปว่าไม่เป็นอะไรครับแบบนี้ฉันจะต้องรายงานเรื่องนี้ให้เบื้องบนรู้แล้วล่ะโอเคใช่ไหมล่ะคะเฟดแต่เฟดก็ได้ตอบไปว่า
ในครั้งนี้ช่วยทำให้เป็นผลงานของทางท่านร็อกซี่คนเดียวได้ไหมครับซึ่งเหตุผลนั่นก็เพราะว่าหากทางราฟารู้เรื่องนี้เขาแล้วก็มีหวังเขาคงได้ถูกเล่นงานอย่างแน่นอนซึ่งนั่นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แย่เลยล่ะและอีกอย่างเขาจะไม่ยอมให้ท่านร็อกซี่ต้องมาเดือดร้อนด้วยกันไม่ได้ซึ่งทางร็อกซี่จึงได้พูดมาว่าถ้าอย่างนั้นแต่ถ้าไม่มีคุณอยู่แล้วฉันคงทำผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่เลยล่ะค่ะเพราะอย่างนั้นเพื่อเป็นการตอบแทนมาทำงานในตระกูลฮาร์ดของฉันไหมคะหรือคิดจะทำงานจนล้มตายให้กับตระกูลเบลลิกเหรอคะมาอยู่กับฉันดีกว่านะคะซึ่งทำพระเอกนั้นถึงกับหน้าบานออกมาเลยทันร็อกซี่อนาคตของเฟดเป็นของเฟดนะคะเพราะฉะนั้นเชิญเลือกได้ตามสบายเลยซึ่งทำให้เขานั้นคิดว่าระหว่างอนาคตที่ถูกเขี่ยทิ้งเป็นขยะกับอนาคตที่สดใสที่ได้ทำงานรับใช้ท่านร็อกซี่และเขาก็ได้ตอบตกลงที่จะเข้าไปทำงานกับทางร็อกซี่นะครับซึ่งหลังจากนั้นพระเอกเขาก็ได้มานั่งกลุ้มใจอยู่คนเดียวนะครับเกี่ยวกับสเตตัสของเขาที่ได้เปลี่ยนไปภายในพริบตาเดียวกลับเปลี่ยนไปถึง3หลักเลยอย่างนั้นหรอมันหมายความว่ายังไงกันแน่แล้วสกิลตรวจสอบแล้วก็สกิลอ่านใจมันคืออะไรกันนะแถมในตอนนั้นยังได้ยินความคิดของทางท่านร็อกซี่อีกอย่างนั้นเองเหรออ่านใจคือแบบนี้เองอย่างนั้นหรอแล้วสกิลจอมตะกร้าทำงานมันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของเรากันเนี่ยแต่ว่าถ้าหากเรามีสเตตัสแบบนี้เราอาจจะจัดการกับมอนสเตอร์ได้แล้วนะแล้วหลังจากนั้นเช้าวันต่อมาทางพระเอกหรือเฟรดนั้นเขาก็ได้เดินมาที่ร้านขายดาบนะครับและเจ้าของร้านก็ได้เดินเข้ามามองหาดาบอยู่อย่างนั้นเหรอครับใช่แล้วล่ะมีงบประมาณเท่าไหร่เหรอครับแต่หลังจากได้พระเอกได้ควักเงินออกมานั้นทำมองมันนั้นถึงก็ทำหน้าเจือนออกมาเลยชิคนจนอย่างนั้นเหรอแม่นางมามารยาทดีด้วยเลยเศษเงินแค่นั้นน่ะซื้ออาวุธได้ที่ไหนกันเล่าไปซึ่งพระเอกเขาก็จะทนเก็บเงินมานานกว่า5 ปีอุตส่าห์เก็บเงินได้เรื่อยมาจนในที่สุดก็มีเหรียญเงิน2 เหรียญแล้วแท้ๆแต่กลับทำอะไรไม่ได้เลยอย่างนั้นหรอซึ่งเงินเนี่ยมันก็จะเป็นจำนวนที่น้อยนิดเป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะเขาทำงานมาตลอดแล้วก็ถูกกดขี่มาโดยตลอดด้วยจึงทำให้แทบจะไม่มีเงินติดตัวอยู่เลยล่ะแต่ทางเจ้าของร้านก็ได้ชี้ไปที่กลุ่ดาบอันนึงจำนวนเงินแค่นั้นน่ะถ้าจะพอซื้อได้คงจะมีแต่อาวุธขยะตรงนั้นเท่านั้นแหละเชิญเลือกเอาเลยนะแล้วเขาก็ได้ต้อนรับลูกค้าคนใหม่ซึ่งพระเอกนะก็ได้มายืนเลือกดาบนะครับดีละอย่างน้อยๆมันก็ดีกว่าไม่มีละนะแล้วหลังจากนั้นเขาก็ได้เริ่มใช้สกิลตรวจสอบแล้วก็เริ่มตรวจสอบสกิลดาบไปเรื่อยๆพร้อมกับความทนทานและความแข็งแกร่งแต่ดูเหมือนว่าที่นี่นะล้วนแต่มีดาบที่ไม่น่าใช้เลยทั้งนั้นมีแต่ดาบที่ความต้านทานต่ำพร้อมที่จะแหลกในมือได้ทุกเมื่อแต่ในระหว่างนั้นเองเขาก็ได้เลือกไปเจอกับดาบเล่มหนึ่งนะครับซึ่งมันจะเป็นดาบดำเล่มใหญ่หลังจากที่เขาได้สัมผัสมันเขาก็ได้รู้สึกถึงความแข็งแกร่งอันน่าประหลาดใจแต่มันก็สกปรกแถมยังถูกปฏิบัติราวกับขยะเหมือนกับเราเลยแฮะแต่ในระหว่างที่เขายืนดูอยู่จู่ๆก็ได้มีเสียงใครพูดขึ้นมาทำหมอเพลงนั้นถึงกับตกใจพูดอย่างนั้นเหรอแล้วเขาก็ได้หันไปมองรอบๆนะครับแต่ก็ไม่เจอใครเลยหรือว่าเมื่อกี้นี้ดาบพูดออกมาสินะซึ่งพระเอกก็ได้เริ่มทำการตรวจสอบซึ่งดาบเล่มนี้มันจะมีชื่อว่ากรีดเป็นดาบมือเดียวแล้วดาบเล่มนี้ก็ได้พูดกับพระเอกขึ้นมาว่าซื้อข้าสิเจ้าตะกระทำเอาพระเอกนะถึงกับสงสัยทำไมถึงรู้ได้ล่ะก็เพราะข้ากับเจ้าน่ะมันคือประเภทเดียวกันยังไงล่ะประเภทเดียวกันอย่างนั้นเหรอแล้วหลังจากนั้นเขาก็ได้วางเงินเอาไว้นะครับพร้อมกับเอาดาบเล่มนี้ไปด้วยแล้วภาพก็ได้ตัดไปที่ทางราฟาแล้วก็ทางมิวนะครับซึ่งในตอนนี้นะมิวได้เข้ามารายงานกับทางราฟาว่านี่ทันพีร็อกซี่แจ้งมาหรือยังคะเรื่องที่เขาเอาตัวเฟลตไปน่ะร็อกซี่ไม่ยอมแจ้งพวกเราเลยด้วยซ้ำแบบนี้มันถือเป็นการหักหน้ามากเลยนะแบบนี้คงจะต้องสั่งสอนให้รู้แล้วว่ากำลังเล่นกับใครอยู่ซึ่งทางราฟานั้นเขาก็จะไม่สนใจเพราะตัวตายตัวแทนเฟลตน่ะมันมีอยู่ทบเทไปนะอย่าไปสนใจเรื่องนั้นเลยซึ่งทางมิวนั้นเหมือนจะยอมรับไม่ค่อยได้แถมทางร็อกซี่น่ะยังมาแสเรื่องเฝ้ายามของเราด้วยนะคะแล้วทางราฟาก็ได้พูดมาว่าก็เป็นหนึ่งในตระกูลใหญ่ทั้ง5ที่สนับสนุนทางราชอาณาจักรอยู่อย่าทำให้เป็นเรื่องใหญ่เลยนะเดี๋ยวจะมีปัญหากับซะเปล่าๆและดูเหมือนว่าทางราฟาในตอนนี้น่ะเขากำลังถึงเวลาที่ต้องไปวิจัยอะไรบางอย่างแล้วซึ่งทางมิวก็ได้ทำมาว่าอย่างวิจัยอยู่อีกอย่างนั้นเหรอคะซึ่งเขาก็ได้ตอบมาว่าวิจัยสิเพื่อที่จะได้ร่างกายที่ไม่มีวันตายยังไงล่ะแล้วพาไปตัดเข้าไปในป่าซึ่งในตอนนี้น่ะทางเฟดเขาได้ถือดาบเล่มนั้นเข้ามาในป่านะครับซึ่งทางดาบก็ได้ท่องชื่อของเขาอยู่นั่นแหละเฟดเกรย์ไฟท์ซึ่งพระเอกก็ได้ถามไปว่าจะท่องชื่อฉันทำไมกันล่ะแค่จะจำไว้ให้ได้น่ะแล้วทันใดนั้นทางดาบก็ได้บอกพระเอกไปว่ามันมาแล้วนะซึ่งดูเหมือนว่าที่นี่น่ะจะมีก๊อบบินอยู่นะครับ
ซึ่งพระเอกก็ได้ใช้สกิลตรวจสอบแล้วก็ได้ฟาดดาบเข้าไปหากอบบินตัวนั้นเพียงแค่ทีเดียวจอดเลยนะครับแล้วสกิลจอมตะกร้าก็ได้ทำงานและในตอนนี้ก็ได้เพิ่มสเตตัสของเขาแล้วก็เพิ่มเสริมพลังการโจมตีอีกด้วยอีกแล้วอย่างนั้นเหรอซึ่งพระเอกก็ยังคงงงอยู่ว่ามันหมายความว่ายังไงกันนะแต่ทันใดนั้นดูเหมือนว่ามันจะไม่มีเพียงแค่ตัวเดียวนะครับมันได้ออกมาอีกมากมายซึ่งพระเอกนั้นถึงกับตกใจแล้วดาบก็ได้พูดขึ้นมาว่าที่เขาบอกว่าเห็นกอบบินตัวเดียวนะให้คิดไว้ก่อนเลยว่ามันมีเป้าหมายมากกว่า100ตัวนะ100ตัวอย่างนั้นเหรอมันเยอะเกินไปไหมเนี่ยแต่เขาก็ไม่มีทางเลือกจึงได้เข้าไปปะทะกับเหล่ากอบบินทั้ง100ตัวตรวจสอบแล้วหลังจากที่ทางเฟรดได้เอาชนะทางฝูงกอบบินนั้นมาได้จนหมดซึ่งในตอนนี้นะสกิลจอมตะกร้าของเขาก็ได้ทำงานอย่างหนักหน่วงแล้วก็ได้ดูสเตตัสของเหล่ากอบบินทั้ง100ตัวมาเลยครับซึ่งมันก็ยิ่งทำให้เขานั้นแข็งแกร่งขึ้นมากกว่าเดิมเป็นอย่างมากจนในที่สุดสเตตัสของเขาตอนนี้ก็จะขึ้นไปถึง4หลักกันหมดแล้วซึ่งนี่นะถือว่าแข็งแกร่งเป็นอย่างมากแถมในวันนี้ท้องเขาก็ไม่ร้องด้วยแฮะมันผิดปกติจังเลยนะซึ่งทางดาบก็ได้อธิบายไปว่าโดยปกติทั่วไปแล้วนั้นถ้าหากทำการต่อสู้สเตตัสก็จะเพิ่มขึ้นและเลเวลและค่าประสบการณ์ก็จะเพิ่มขึ้นด้วยแต่สกิลจอมตะกร้านั้นเปลี่ยนไปซึ่งมันจะไม่ใช่อย่างนั้นการทำงานของมันจะไม่สามารถรับพรค่าประสบการณ์ได้เพราะอย่างนั้นเลเวลเลยจะค้างอยู่ที่1ซึ่งทางพระเอกก็ได้ถามกับดาบไปว่าทำไมนายถึงรู้เรื่องนี้ได้ล่ะก็เพราะว่าข้ากับเจ้าน่ะมันเป็นประเภทเดียวกันยังไงล่ะและในระหว่างนั้นก็ได้มีเหล่าอัศวินกำลังเดินทางผ่านมาทางนี้นะครับซึ่งทางดาบยังได้บอกกับพระเอกไปอีกว่าสกิลจอมตะกร้าของเจ้าน่ะไม่ใช่สิ่งที่ควรจะให้คนอื่นเห็นหรอกนะมันหมายความว่าหลังจากนี้ไปฉันควรจะต่อสู้คนเดียวสินะใช่แล้วล่ะเพราะสกิลจอมตะกร้าเป็นสกิลที่ทำลายหลักการของพระเจ้ายังไงล่ะซึ่งมันยิ่งทำให้พระเอกนั้นอึ้งเข้าไปใหญ่อย่างนั้นหนึ่งเหรองั้นคงจะต้องสู้คนเดียวเพียงลำพังต่อไปสินะแต่ทางดาบก็ได้ตอบไปว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นซะหน่อยเจ้าน่ะไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไปแล้วเจ้ายังมีค่าอยู่ไงล่ะงั้นเหรอถ้าอย่างนั้นวันนี้เรากลับกันก่อนดีกว่าแต่ทางดาบก็ได้ห้ามเขาเอาไว้ก่อนนะครับไปเก็บหูของกอบบินมาด้วยสิทำไมอย่างนั้นเหรอมันเป็นเงินรางวัลของเจ้ายังไงล่ะทำหมอเพลย์นั้นถึงกับท้อไปเลยนะครับเพราะหูของมันน่ะมีจำนวนมหาศาลเลยไม่น่าล่าเยอะขนาดนี้เลยนะเราซึ่งหลังจากที่เขาเอาหูกอบบินมาแลกเป็นเงินนั้นในตอนนี้เขาก็จะมีมากถึง3เหรียญเงินและอีก80เหรียญทองแดงแล้วนะครับมีเงินเยอะขนาดนี้กินเนื้อได้แล้วนะแต่ทางดาบก็ได้พูดมาว่าเดี๋ยวสิก่อนอื่นนายจะต้องบำรุงฉันก่อนดูแลให้ดีเหมือนเพชรพลอยเลยเข้าใจไหมล่ะเป็นอาวุธที่อวดดีจริงๆเลยนะนายนะแล้วในระหว่างที่เขาเดินอยู่นั้นเขาก็ได้เดินมากระแทกกับชายบางคนนะครับมองไปทางไหนกันฟะไอ้ขยะเดี๋ยวก็เจ็บตัวเข้าหรอกแต่ในระหว่างนั้นเองก็ได้มีเด็กหญิงคนหนึ่งเอามือมาสัมผัสที่ตัวของพระเอกนะครับซึ่งทำให้ทางพระเอกนั้นได้ยินเสียงในใจของเธอซึ่งเธอนั้นก็อยากจะขอให้พระเอกนั้นช่วยด้วยนะครับซึ่งพระเอกที่รู้อย่างนั้นเขาจึงได้รีบใช้สกิลตรวจสอบแต่เหมือนกับว่าไอ้หมอนี่นะมันจะแข็งแกร่งแล้วมีสกิลซ่อนความแข็งแกร่งอยู่ด้วยนะครับจึงทำให้ทางพระเอกนั้นไม่สามารถตรวจสอบเห็นพลังที่แท้จริงของมันได้แปลว่าในตอนนี้นะเขาไม่รู้ว่าอีกฝ่ายแข็งแกร่งแค่ไหนยังไงล่ะซึ่งทางดาบก็ได้ถามพระเอกไปว่าแล้วจะเอายังไงต่อล่ะซึ่งมันก็แน่อยู่แล้วเขาจะต้องเข้าไปช่วยนะครับแล้วภาพก็ได้ตัดมาที่โกดังแห่งหนึ่งซึ่งในตอนนี้น่ะน้องโลลี่ตัวเล็กก็จะถูกจับมัดไว้ที่นี่แถมไอ้คนที่จับมันนั้นดูเหมือนจะช่วยได้อย่างสุดๆเป็นอะไรไปต้องดีใจไว้ซะเถอะในฐานะของเล่นของอัศวินศักดิ์สิทธิ์แล้วนะซึ่งเธอก็ถึงกับร้องไห้หนักมากแต่ไอ้หมอนั้นมันกลับสะใจซะอย่างนั้นซึ่งในระหว่างที่พระเอกกำลังแอบมองอยู่นะครับก่อนที่เขาจะพุ่งตัวเข้าไปทางดาบก็ได้ห้ามเขาเอาไว้ชายคนนั้นน่ะค่อนข้างแข็งแกร่งเลยนะถ้าจะถอยกลับแล้วก็มันต้องตอนนี้เท่านั้นแหละซึ่งพระเอกก็ได้พูดในใจว่าอุตส่าห์ได้พลังนี้มาทั้งทีฉันจะปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ไม่ได้เจอคนที่กำลังเดือดร้อนอยู่ต่อหน้าต่อตาเลยนะช่วยยังไงฉันก็ต้องช่วยสิแล้วก็ได้จบตอนที่1ตอนที่2เปิดมาในตอนนี้ทางเฟสกำลังจะเข้าไปช่วยน้องโลลีที่ถูกจับมัดอยู่ซึ่งเขาได้รอโอกาสและจังหวะจนในเจ้าโจรนั้นได้เดินหันหลังและถอยหนีไปซึ่งทางน้องโลลีก็จะโศกเศร้าเสียใจและร้องไห้ไปอย่างหนักแต่ทางเฟสก็ได้เดินเข้าไปพร้อมกับรีบช่วยเหลือน้องออกมาก่อนดีละเราถือโอกาสนี้รีบหนีกันเถอะนะแต่ทันใดนั้นไอ้โจรมันก็ได้เดินกลับมาชินานๆทีจะมีบ้างนะไอ้หน้าโง่ที่อยากจะช่วยเหลือโดยที่จะพดุงความยุติธรรมน่ะซึ่งเฟสก็ได้ตั้งท่าพร้อมต่อสู้น่าสนุกดีนี่คิดจะต่อสู้กับข้าโดยปกป้องเด็กคนนั้นไปด้วยอย่างนั้นหรอซึ่งน้องลูลี่ก็ถึงกับกลัวหนักแต่อย่างน้อยๆเฟสเขาก็อยากจะช่วยให้เด็กคนนี้น่ะไปยังสถานที่ปลอดภัยก่อนซึ่งทางดาบหรือว่าทางกรีดน่ะก็ได้พูดมาว่าข้ามีไอเดียดีๆอยู่ถอยหลังไปเรื่อยๆแบบนี้ล่ะเจ้านั้นคิดว่าเจ้าอ่อนแอกว่าเพราะฉะนั้นเราจะใช้ประโยชน์จากความมั่นใจนั้นซึ่งเฟสก็ได้รีบวิ่งหนีไปซึ่งไอ้เจ้าโจรน่ะมันก็ได้เดินเข้า
มาพร้อมกับความมั่นใจข้านะจากการในเด็กหน้าโง่แบบแกมานัดต่อนัดแล้วฟังอยู่หรือเปล่าล่ะซึ่งมันก็ได้ทำหน้าตาที่โรคจิตแล้วหลังจากที่เฟดได้เข้ามาแอบที่หลังกลองทางกรีดหรือว่าดาบก็ได้บอกให้เขาตอนนี้ล่ะเฟดจึงได้เดินไปกระแทกลังขนาดใหญ่พร้อมกับกระโดดเข้าไปแล้วก็โจมตีไปที่โจรคนนี้ซึ่งมันก็เกือบจะเสียท่าแต่ก็ยังคงลบมันออกมาได้ดันเสียท่าให้กับลูกไม้ตื้นๆไปซะได้เท่านี้ฉันก็จะฆ่าแกแล้วล่ะแล้วมันก็ได้ตั้งท่าพร้อมกับใช้สกิลเพื่อเตรียมชาร์จและครั้งนี้แหละมันจะจัดการกับเฟดให้ราบเป็นหน้ากองแต่ทางกรีดหรือว่าดาบนะก็ได้พูดมาว่าตอนนี้แหละฝันเจ้านั่นไปเลยเชื่อมั่นในตัวข้าสิแล้วเฟดก็ได้เชื่อมั่นพร้อมกับกระโดดเข้าไปโจมตีซึ่งดาบของทั้งคู่ก็ได้เข้ามาปะทะกันแต่เหมือนดาบของโจรน่ะมันจะอ่อนแอกว่าทางดาบของพระเอกดาบของมันจึงได้หักและมันก็เป็นคนที่พ่ายแพ้ไปในที่สุดแต่ก่อนหน้านั้นน่ะเฟดก็ได้ถามเรื่องอัศวินศักดิ์สิทธิ์ที่แกพูดถึงน่ะจงตอบฉันมาซะใครเป็นคนสั่งแกให้ลักพาตัวเด็กมาแต่มันก็ไม่ยอมบอกอยู่ดีใครจะไปบอกคนอย่างแกล่ะซึ่งเฟดในตอนนี้จึงได้ใช้ดาบแทงเข้าไปที่บาดแผลของมันทำให้มันร้องออกมาอย่างกับหมาไปเลยล่ะบอกชื่อไอ้สัตว์เลวๆที่แจ้งแกมาซะเข้าใจแล้วฉันจะบอกแกเดี๋ยวนี้แหละฮาโดเบริกซึ่งฮาโดเบริกก็คือ1ใน3พี่น้องที่ทางเฟดเคยทำงานให้มาก่อนซึ่งครั้งในอดีตที่เฟดนั้นยังเด็กทางฮาโดก็ชอบแกล้งเขาสารพัดไม่ว่าจะการเอาแอปเปิลมาตั้งไว้บนหัวพร้อมกับยิงธนูเข้าใส่และภาพก็ตัดมาหลังจากนั้นในตอนนี้นะเฟดได้ช่วยน้องโลลิออกมาได้เป็นที่เรียบร้อยแต่ในระหว่างที่กำลังจะเดินทางกลับจู่ๆท้องของน้องก็ได้ร้องขึ้นมาเป็นอะไรไปหรอหิวอย่างนั้นนะสิงั้นเราไปหาอะไรกินกันเถอะซึ่งเฟดก็ยังไม่ลืมถามชื่อว่าน้องน่ะชื่ออะไรซึ่งน้องก็ยังมีชื่อว่าซาฮาระอย่างนั้นเองเหรอฉันเฟดนะดีละเราไปหาอะไรกินกันเถอะพี่ชายคนนี้จะเลี้ยงเองแล้วพวกเขาก็ได้ไปซื้อไม้เสียบเนื้อแล้วมานั่งกินกันซึ่งทางน้องซาฮาระน่ะน้องก็จะดีใจสุดๆไปเลยนะพอดูเหมือนน้องก็ไม่ค่อยได้กินของดีๆแบบนี้สักเท่าไหร่แถมนี่น่ะยังเป็นครั้งแรกของน้องอีกด้วยทำให้น้องถึงกับน้ำตาไหลซึ่งเฟดเตียนอย่างนั้นจึงได้เอาเนื้อเสียบไม้ให้กับทางน้องซาฮาระไปอีกไม้นี่พี่ชายให้นะแล้วภาพก็ตัดไปหลังจากนั้นซึ่งทางเฟดได้พาน้องมาส่งซึ่งแม่ชีหรือซิสเตอร์ที่เห็นทางซาฮาระน่ะเธอจึงได้รีบวิ่งเข้าไปสวมกอดซาฮาระปลอดภัยดีใช่ไหมแล้วก่อนที่พวกเขาจะจากลากันนั้นทางแม่ชีแล้วก็ทางน้องซาฮาระน่ะได้หันมาพูดขอบคุณทางเฟดไปเฟดนั้นถึงกับยืนอึ้งทางซิสเตอร์จึงได้ถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่าคะอ๋อเปล่าหรอกครับพอดีเพิ่งเคยถูกชมเป็นครั้งแรกน่ะปกติแล้วเป็นคนที่ได้สกิลไม่ดีมาเลยไม่เคยจะถูกชมน่ะซาฮาระจึงได้ถามไปว่าพี่เองก็มีสกิลที่อ่อนแออย่างนั้นเหรอคะใช่แล้วล่ะเป็นสกิลที่ทำให้ท้องหิวน่ะมันได้ประโยชน์มากๆเลยนะซาฮาระไม่ว่าจะเจอเรื่องแย่สักขนาดไหนถ้ายิ้มและฝ่าฟันมันไปได้สักวันความสุขก็จะมาหาเองนะซึ่งนี่นะก็จะเป็นคำพูดที่พ่อของเฟดเคยพูดด้วยกับเขาในตอนที่เขานั้นยังเด็กแล้วเฟดก็ได้เอามือไปลูบที่หัวของทางน้องซาฮาระเบาๆก่อนที่ทั้งคู่จะแยกย้ายจากกันและดูเหมือนว่าในตอนนี้นะเฟดเขาจะมีสกิลดาบเดียวเพิ่มขึ้นมาแล้วแถมยังมีสกิลจำนวนทักษะเพิ่มขึ้นมาอีกด้วยเท่านี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยล่ะแต่ทางกรีดหรือดาบก็ได้พูดต่อมาว่าแต่นั่นนะสำหรับสกิลจำพวกทักษะน่ะจะมีอาร์ตซึ่งเป็นท่าไม่ตายอยู่แต่ถ้าเป็นเฟดแล้วก็ในตอนนี้น่ะสามารถโจมตี2ครั้งได้ภายในครั้งเดียวซึ่งมันก็เหมือนเป็นการชาร์จนะงั้นทำให้ทางเฟดนึกย้อนกลับไปในตอนที่โจนั้นชาร์จพลังถ้าหากเจ้านั้นชาร์จพลังเสร็จก่อนเราละก็เราคงจะเป็นคนที่ถูกเล่นงานซะเองสินะแล้วเฟดก็ได้ถามกับทางกรีดหรือดาบไปว่าแล้วทำไมไม่บอกเรื่องนี้กันก่อนล่ะก็ฉันห้ามนายแล้วไงว่าอย่าไปช่วยเด็กคนนั้นแต่นายกลับไม่ฟังฉันแต่ถึงรู้ไปนายก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีและหลังจากที่เขาเดินไปสักพักทางเฟดก็ได้คิดว่าดีจริงๆเลยนะนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีแต่ครั้งหน้าไม่อยากให้โชคช่วยเลยนะแล้วทางกรีดก็ได้ถามทางเฟดไปอย่างหนึ่งว่าวันพรุ่งนี้นะเจ้าจะต้องไปทำงานที่ตระกูลฮาร์ดเป็นวันแรกสินะแล้วเจ้าน่ะคิดจะไปได้ชุดแบบนี้จริงๆอย่างนั้นหรอซึ่งสารรูปของเฟดในตอนนี้น่ะโคตรจะโสมมไปเลยล่ะเขานั่นถึงกับร้องลั่นเฮ้ยเดี๋ยวก่อนลืมซื้อชุดได้จนได้ทำมาผู้คนแถวนั้นถึงกับตกใจและตะโกนด่ามาเลยล่ะแล้วภาพก็ได้ตัดมาที่บาร์แห่งหนึ่งซึ่งเป็นบาร์ที่ทางเฟดนั้นชอบมาใช้บริการอยู่บ่อยๆได้มีตาลุงคนหนึ่งมาพูดเกี่ยวกับตระกูลฮาร์ดหลังจากนี้ท่านร็อกซี่จะได้ขึ้นเป็นเจ้าบ้านถ้าหากท่านเมสันที่เคยเป็นคนหยุดยั้งความรุนแรงของอัศวินศักดิ์สิทธิ์ไว้ไม่อยู่แล้วก็ท่านร็อกซี่นะคงจะต้านพวกนั้นไว้ไม่ไหวซึ่งทางเจ้าของบาร์
ถึงกับทำหน้าตาที่เหนื่อยหน่ายพี่น้องเบริกสินะชิเป็นเรื่องที่แย่จริงๆเลยล่ะและทางตาแกยังได้ถามเรื่องของเฟดมาอีกว่าตอนนี้เฟดสบายดีไหมล่ะทุกเวลาที่เขาเลิกงานน่ะเขามักจะมาที่นี่ครับแล้วภาพก็ได้ตัดมาที่คฤหาสน์ของทางตระกูลฮาร์ดซึ่งเฟดก็ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าพร้อมกับแบกดาบใหญ่มาด้วยที่นี่น่ะคือที่ของอัศวินศักดิ์สิทธิ์ตระกูลฮาร์ดหลังจากที่เฟดได้มาถึงเขาถึงกับตกใจเพราะคฤหาสน์หลังนี้น่ะมันโคตรจะใหญ่ไปเลยล่ะแล้วทางร็อกซี่ก็ได้เดินเข้ามาเรียกแล้วเฟดที่เห็นทางร็อกซี่ที่ไม่ได้ใส่ชุดอัศวินแล้วทำให้เขานั้นรักษาตาไม่ได้เลยล่ะกำลังรออยู่เลยนะค่ะซึ่งร็อกซี่ก็ได้ถามมาว่าเป็นอะไรหรือเปล่าคะซึ่งเฟดในตอนนี้นะเขาก็ได้หน้าแดงไปแล้วเพราะเขานะคิดว่าทางร็อกซี่นะสวยมากๆเลยล่ะในวันนี้ไม่เป็นอะไรหรอกครับแต่บังเอิญคุณร็อกซี่นะน่ารักเกินไปผมจึงเผลอมองเขาแล้วล่ะครับร็อกซี่ก็ถึงกับเขินอย่างนั้นเหรอคะก็นานๆทีอยากจะลองใส่ชุดเดรสบ้างเหมือนกันค่ะทางเฟดเองต่างหากนะก็ดูแปลกหูแปลกตาขึ้นเยอะเลยนะคะเอาละเชิญมาทางนี้ได้เลยค่ะแล้วทางร็อกซี่ก็ได้พาทางเฟดมาที่หลุมศพหลุมหนึ่งซึ่งนี่นะเป็นหลุมศพของทางท่านพ่อแล้วทางร็อกซี่ก็ได้พูดกับหลุมศพทางพ่อไปว่าท่านพ่อคะนี่เฟดจะมาทำงานที่นี่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะเท่านี้ตระกูลฮาร์ดของเราก็จะกลับมาคลึกคลื้นอีกครั้งเลยนะคะซึ่งดูเหมือนพ่อของทางร็อกซี่นะเขาเพิ่งจะเสียชีวิตไปเมื่อ5 วันก่อนเองซึ่ง5 วันก่อนเขาได้ออกเดินทางไปที่กาเรียแล้วพบกับเทนริวเข้าแล้วจากนั้นเขาก็ได้จากไปซึ่งกาเรียเป็นทวีปที่ใหญ่โตแล้วปกครองด้วยเหล่ามอนสเตอร์และหนึ่งในหน้าที่สำคัญของอัศวินศักดิ์สิทธิ์คือการยับยั้งพวกมันเอาไว้ซึ่งปีนี้ก็จะครบรอบที่ทางตระกูลฮาร์ดน่ะจะต้องเป็นคนจัดการซึ่งมันเป็นอันตรายถึงชีวิตแต่ทว่าเทนริวหลายพันปีมานี้ไม่ออกมาจากรังแต่ตอนนี้กลับออกมาซะอย่างนั้นแถมกองกำลังของท่านพ่อที่ส่งไปนั้นก็กลับถูกฆ่าตายไปจนหมดเกลี้ยงซึ่งร็อกซี่ก็ได้เจ็บใจและไม่สามารถทำอะไรได้เฟดที่เห็นอย่างนั้นเขาถึงกับกำหมัดตัวเขานั้นไม่รู้ตัวและไม่รู้เรื่องอะไรเลยสักนิดแต่กลับคิดจะร็อกซี่จะได้หันมาพูดว่าอย่าทำหน้าแบบนั้นสิเฟดต่อจากนี้ไปเจ้าบ้านตระกูลฮาร์ดก็คือฉันเรามาทำให้ตระกูลฮาร์ดคลึกคลื้นกันเถอะค่ะขอรบกวนด้วยนะคะยินดีเลยนะครับและทั้งคู่ก็ได้จับมือกันแต่ก่อนที่เฟดจะสัมผัสถึงตัวร็อกซี่นั้นขอได้นึกย้อนกลับไปกับคำพูดของทางร็อกซี่ก่อนหน้านี้เป็นห่วงจังสกิลอ่านใจกำลังทำงานอยู่ซึ่งเฟดก็ได้แถเพราะไม่อยากจับมือของทางร็อกซี่เดี๋ยวสกิลอ่านใจจะทำงานเข้านะสิแล้วหลังจากนั้นเฮาก็ได้เดินเข้ามาซึ่งเธอน่ะเป็นหัวหน้าเมดของตระกูลฮาร์ดซึ่งหลังจากที่เฮาเดินเข้ามานั้นร็อกซี่จึงได้ทำการแนะนำทางเฟดน่ะให้กับทางฮาร์ดได้รู้จักซึ่งฮาร์ดที่เห็นทางเฟดนั้นเขาถึงกับทำหน้าตาที่น่ากลัวออกมาหลังจากนี้ไปกรุณาทำตัวให้คู่ควรกับการรับใช้ตระกูลฮาร์ดด้วยนะคะเฟดนั้นถึงกับทำหน้าหยือครับและหลังจากนั้นก่อนอื่นน่ะทางเฮาก็ต้องพาทางเฟดนั้นมากินเนื้อชุ่มฉ่ำสุดแสนอร่อยก่อนเพราะนี่น่ะก็เป็นคำสั่งของทางร็อกซี่ซึ่งเฟดได้กินไปอย่างอร่อยส่วนคนอื่นนั้นก็ทำได้เพียงแค่มองเท่านั้นซึ่งในตอนนี้น่ะเฟดก็ไม่ได้ทำตัวให้คู่ควรกับการเป็นข้ารับใช้ของตระกูลฮาร์ดเลยราวกับว่าเขามาเป็นเจ้าของตระกูลฮาร์ดต่างหากล่ะซึ่งทำให้เมดหลายคนถึงก็ไม่ค่อยชอบใจแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้แล้วหลังจากนั้นเฟดก็ได้เริ่มงานโดยการไปตัดแต่งต้นไม้ในสวนซึ่งเขาก็จะทำงานอย่างหนักหน่วงแล้วทางพ่อบ้านของตระกูลฮาร์ดก็ได้มาชวนทางเฟดน่ะให้รีบไปพักเที่ยงกันก่อนเถอะครับคุณโอลิเวอร์เดี๋ยวเสร็จตรงนี้ผมก็จะพักนะครับซึ่งตอนนี้นะเฟดก็ได้ทำงานที่นี่มาถึง1 สัปดาห์แล้วซึ่งทางพ่อบ้านโอลิเวอร์กับทางมินเนอร์น่ะก็ได้พูดคุยกันถึงเรื่องของเฟดก่อนหน้านี้ที่เขาเข้ามาน่ะถือดาบใหญ่แถมยังพูดคุยกับดาบอีกตอนแรกคนอื่นก็คิดว่าทางเฟดน่ะเป็นคนที่สติสตังค์ไม่เต็มซะแล้วสิทำเอาเฟดนั้นถึงกับเขินเลยอย่าแซวกันอย่างนี้สิครับผมไม่ได้บ้านะซึ่งทั้งคู่ก็ได้หัวเราะออกมาพร้อมกับบอกเฟดไปว่าอีกเดี๋ยวก็จะหมดเวลาพักแล้วนะไปกินข้าวกินปลาบ้างหรือยังล่ะซึ่งเฟดก็ได้พูดมาว่ากินแล้วล่ะครับแต่ท้องเขาก็ดันร้องขึ้นมาซะอย่างนั้นทำเอาพ่อบ้านนั้นถึงกับงงเลยอ๋อพอดีผมอยู่ในวัยกำลังโตนะครับแล้วทางหัวหน้าเมดเฮาก็ได้เข้ามาตามทางเฟดคุณหนูเรียกตัวค่ะไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะซึ่งเฟดก็ได้รีบวิ่งตามไปพร้อมกับคิดถึงสกิลจอมตะกร้าที่อยู่ในตัวเขาน่ะแปลกจังเลยแฮะทั้งที่เพิ่งกินไปแต่ทำไมถึงได้หิวว่าอย่างนี้ล่ะแล้วภาพก็ได้ตัดมาที่ทางร็อกซี่ซึ่งในตอนนี้นะเธอก็กำลังนั่งรอทางเฟดอยู่แล้วหลังจากที่เฟดมาถึงเธอก็ได้รีบรินน้ำชาให้กับทางเฟดได้ดื่มแถมเธอยังเรียกทางเฟดว่าเฟอีกด้วยซึ่งเฟดนะเขากำลังมือรออยู่เกี่ยวกับความรู้สึกที่มันหิวที่อยู่ในใจซึ่งมันไม่น่าจะหิวไวถึงขนาดนี้เลยขืนอยู่แบบนี้ต่อไปเขาคงจะทนไม่ไหวแน่ๆ
ซึ่งทางร็อกซี่ก็ได้เรียกเฟดไปถึงกับหลายครั้งเลยล่ะเฟย์ได้ยินหรือเปล่าคะซึ่งเฟดก็ถึงกับตกใจพร้อมกับนึกถึงพ่อของเขาพ่อขอโทษนะครับพอดีคนที่เรียกผมแบบนั้นน่ะมีเพียงแค่พ่อคนเดียวงั้นเหรอคะแต่พอดีว่าพ่อของผมก็เสียไปแล้วล่ะครับเขาออกไปต่อสู้กับมอนสเตอร์แล้วก็พลาดท่ามาน่ะซึ่งนั่นเหมือนกับพ่อของทางร็อกซี่ไม่มีผิดจะว่าไปแล้วทำไมท่านร็อกซี่ถึงเรียกผมว่าเฟย์เหรอครับเรียกเป็นชื่อเล่นยังไงล่ะบอกแล้วไงว่าจะช่วยกันทำให้ตระกูลฮาร์ดคึกคืนขึ้นมานี่เราเองก็เหมือนครอบครัวเดียวกันแล้วนะเฟดนั้นถึงกับเขินหน้าแดงครอบครัวร็อกซี่กับเราเป็นซึ่งเฟดก็ได้ขอร้องให้ทางร็อกซี่นั้นโปรดเรียกเขาว่าเฟดอย่างเดิมเถอะแต่ร็อกซี่ก็ขอคัดค้านค่ะเรื่องนี้และทันใดนั้นจู่ๆเฟดก็ได้มีอาการหน้ามืดได้ล้มลงและภาพก็ตัดมาในห้องของทางเฟดซึ่งตอนนี้นะเขาได้กลับมานอนที่ห้องแล้วพร้อมกับมีจดหมายของทางร็อกซี่ได้ทิ้งเอาไว้พรุ่งนี้หยุดงานเลยนะคะพักผ่อนให้เต็มที่แล้วเดี๋ยวค่อยเริ่มงานใหม่ท่านร็อกซี่แล้วเฟดก็ได้เข้ามาคุยกับทางกรีดหรือว่าดาบของเขานี่กรีดมันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของฉันอย่างนั้นหรอเมื่อก่อนมันไม่ได้เป็นขนาดนี้นะแต่ตอนนี้ฉันทนไม่ไหวแล้วล่ะซึ่งกรีดก็ได้ตอบมาว่าลูกเต๋าได้ทอยไปแล้วถ้าสกิลตะกระได้ลิ้มลองรสชาติของวิญญาณมันไม่สามารถเลิกได้แล้วล่ะยิ่งกินเท่าไหร่เจ้ายิ่งแข็งแกร่งเท่านั้นยิ่งแข็งแกร่งเท่าไหร่เจ้ายิ่งต้องการมากขึ้นเท่านั้นเจ้าจะต้องแบกรับกรรมที่ต้องโหยหาวิญญาณไปจนตายซึ่งเฟดก็ได้ถามไปว่าแล้วถ้าหากเลิกทำล่ะถ้าหากเจ้าเลิกทำเจ้าก็จะไม่อดตายแต่จะเสียตัวตนไปและจู่โจมไม่เลิกหน้าซึ่งเฟดนั้นถึงกับเศร้าใจแบบนั้นก็ไม่ต่างกับสัตว์ประหลาดเลยนะสิซึ่งทางกรีดยังได้บอกเรื่องดีๆให้กับทางเฟดได้รู้ไว้ก่อนว่าถ้าถึงเวลาที่ใกล้ถึงขีดจำกัดแล้วอาการมันจะออกมาทางตาน่ะเฟดจึงได้รีบเข้าไปดูกระจกซึ่งอาการมันก็เริ่มออกแล้วในตอนนี้น่ะดวงตาของเขาได้กลายเป็นสีแดงก่ำซึ่งมันก็ไม่สามารถถอยหลังกลับไปได้แล้วล่ะและภาพก็ตัดมาหลังจากนั้นในตอนนี้เฟดได้ปลอมตัวแล้วก็กำลังจะออกไปนอกเมืองซึ่งด้านหน้าน่ะได้มีเหล่าอัศวินมากมายที่กำลังจะออกไปจู่โจมกับมอนสเตอร์อยู่ซึ่งเฟดก็ได้แต่หลบหน้าหลบตาเพราะถ้าหากมีคนเห็นเข้าละก็คงได้มีปัญหาแน่ๆกับสีของดวงตาแบบนี้น่ะซึ่งบูสต์ความหิวโหยก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆซึ่งมันเป็นประสิทธิภาพของสกิลตะกระชั่วคราวทำให้ออกกลืนกินวิญญาณได้ง่ายซึ่งจมูกก็จะไวต่อเหยื่อยิ่งทำให้พวกระดับต่ำน่ะกลัวจนไม่สามารถขยับได้เลยล่ะอย่างนี้นี่เองซึ่งหลังจากที่เฟรดมาถึงฝูงกอบบินเขาก็ไม่รีรอพร้อมกับบุกเข้าไปจัดการกับฝูงกอบบินทีละตัวซึ่งพวกมันก็ไม่อาจขยับตัวได้เลยแม้แต่น้อยทำให้เฟรดนะจัดการมันได้อย่างง่ายดายแต่เหมือนว่าเพียงแค่นี้นะมันจะยังไม่พอหรอกนะเขาจึงได้เข้าไปในป่าที่ลึกขึ้นเพื่อที่จะตามหาเหล่ามอนสเตอร์ที่แข็งแกร่งมากมายเขาได้เข้าไปจัดการมอนสเตอร์ตัวแล้วตัวเล่าแต่มันก็ยังไม่พออยู่ดีเขานั้นถึงกับพูดว่าเดี๋ยวก่อนสิแล้วเมื่อไหร่มันถึงจะพอกันล่ะเมื่อไหร่ฉันถึงจะถูกปลดจากอาการที่หิวโหยนี่ล่ะแล้วเฟรดก็ได้จัดการมอนสเตอร์ที่อยู่ในป่าไปจนเกลี้ยงจนในที่สุดสกิลจอมตะกระก็ได้อิ่มสักทีและเขาก็ได้กลับขึ้นมาเป็นปกติแบบนี้ฉันคงต้องออกล่ามอนสเตอร์เป็นประจำแล้วสิเพื่อสกิลจอมตะกระน่ะได้กินวิญญาณแต่ทันใดนั้นก็ได้มีเสียงสั่นสะเทือนดังเข้ามาจากในป่าซึ่งมันได้มีมอนสเตอร์ขนาดยักษ์เดินผ่านมาทางนี้แถมในมือของมันนั้นยังมีมนุษย์ถือมาด้วยซึ่งทางเฟรดดี้เห็นอย่างนั้นจึงได้รีบใช้สกิลตรวจสอบซึ่งมันก็มีชื่อว่า Goblin Kingสเตตัสของมันนั้นก็ไม่แตกต่างจากกอบบินทั่วไปสักเท่าไหร่พลังกาย 21,000 พลังโจมตี 24,000 พลังเวท 5,200 จิตใจ 4,500 ความไว 11,000 แถมยังมีสกิลรักษาบาดแผลอัตโนมัติอีกซึ่งกรีดก็ได้พูดมาว่าหากมีสกิลนั้นอยู่ต่อให้รับบาดเจ็บสาหัสสักเพียงใดมันก็ยังสามารถต่อสู้ได้อยู่ซึ่งนั่นแหละทางกรีดจึงอยากให้พระเอกหรือเฟดน่ะไปช่วงชิงมันมาซะเฟดจึงได้รีบวิ่งตามมันไปแล้วก็ถือโอกาสในจังหวะที่มันกำลังเคี้ยวมนุษย์อยู่ซึ่งเฟดนั้นถึงกับมีอาการที่หวาดกลัวแต่กรีก็ได้เตือนสติเอาไว้จะกลัวไปทำไมล่ะมันก็เป็นแค่มอนสเตอร์ตัวหนึ่งเหมือนกันรู้แล้วนะแต่ว่าแล้วเฟดก็ได้ย่องเข้าไปเรื่อยๆจนมาถึงที่ด้านหลังของมันแล้วกรีจึงบอกว่าโอกาสนี้ล่ะจัดการมันซะเฟดก็ได้รีบกระโดดเข้าไปพร้อมกับตัดแขนมันไปหนึ่งข้างดูเหมือนการโจมตีจะสำเร็จไปได้ด้วยดีแต่หลังจากที่เฟดลงมาข้างล่างนั้นเขาก็ได้พบกับศพของอัศวินมากมายทำให้เขาถึงกับมือด้วยความหวาดกลัวแต่ในจังหวะนั้นทางกอบบินคิงก็ได้โจมตีสวนกลับซึ่งทางกรีก็ได้พูดว่ามัวมืออะไรอยู่ล่ะแถมกรีจะได้บอกให้ทางเฟดนะเชื่อใจในตัวข้าสิเข้าใจแล้วกรีดแล้วเฟดก็ได้บุกเข้าไปพร้อมกับโจมตีมัน
และในที่สุดเขาก็สามารถเอาชนะทางก็อบบินคิงมาได้จนสำเร็จแล้วก็เปิดใช้สกิลจอมตะกระทำงานซึ่งตอนนี้มันทำให้สเตตัสทั้งหมดของทางก็อบบินคิงได้ถูกดูดเข้ามาที่ร่างกายของเขาแล้วพลังกาย 41,000 พลังโจมตี 45,000 พลังเวท 12,000 จิตใจ 11,000 ความว่องไว 25,000 แถมยังได้สกิลฟื้นฟูอัตโนมัติมาอีกเขาในตอนนี้นะถึงกับเหนื่อยและนั่งลงไปเลยล่ะในที่สุดสเตตัสก็ถูกปลดปล่อยครั้งแรกได้แล้วสินะซึ่งเฟดที่ได้ยินทางกรีดพูดขึ้นมาเขาถึงกับสงสัยมันหมายถึงอะไรกันนะร่างใหม่ของข้านะสิโดยการมอบสเตตัสของเจ้าให้กับข้าสามารถเพิ่มรูปแบบในการตอบแทนให้ได้นั่นก็คือร่างใหม่ยังไงล่ะซึ่งเฟดก็อยากเห็นแต่สิ่งที่ต้องแลกเปลี่ยนกันก็คือทางเฟดนะจะต้องมอบสเตตัสทั้งหมดที่เขาได้มาตั้งแต่เจอกับทางกรีดเฟดนั้นถึงกับตกใจเพราะมันจะเยอะเกินไปไหมนั่นซึ่งกรีดก็ได้ตอบมาว่านั่นก็เป็นเพราะข้าก็เป็นคนโลภยังไงล่ะซึ่งเฟดก็ไม่อยากจะให้ไปแล้วนะเพราะถ้าเขาให้ไปทั้งหมดแล้วก็เขาคงจะกลับมากากอีกละสิแต่ถ้าเกิดแม้สเตตัสทั้งหมดกับทางกรีดไปเฟดก็จะสูญเสียสิทธิ์ในการใช้งานกรีดไปด้วยซึ่งนั่นนะมันถือว่าไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยล่ะแบบนี้ชีวิตของเขาก็จบกันนะสิซึ่งกรีดก็ได้บอกว่าเจ้าจะแข็งแกร่งไปพร้อมกับข้าหรือจะเลือกที่จะแข็งแกร่งเพียงคนเดียวจงเลือกมาเดี๋ยวนี้ซึ่งเฟดที่ได้ฟังอย่างนั้นเขาจึงได้ตัดสินใจเลือกโดยที่ไม่คิดหน้าคิดหลังเลยคู่หูฉันมีแค่นายเท่านั้นพูดได้ดีมากเจ้าจะไม่เสียใจแน่นอนและทันใดนั้นทางกรีดก็ได้เริ่มดูสเตตัสทั้งหมดของเฟดเข้าไปสู่ร่างกายของเขาแล้วก็ได้แปลเปลี่ยนร่างกลายเป็นธนูเวทมนต์ซึ่งมันคือธนูเวทที่แสนแข็งแกร่งเฟดนั้นถึงกับดีใจมาเลยสุดยอดมากเลยนะซึ่งกรีก็ได้บอกให้ทางเฟดนะลองใช้มันดูสิเพราะที่นี่ยังเหลือมอนสเตอร์อีกตัวหนึ่งที่มาสะกดรอยตามเรามาตั้งนานแล้วล่ะซึ่งเฟดก็ได้ถามไปว่าและลูกธนูล่ะเอามาจากไหนเจ้าเพียงแค่ดึงคันธนูขึ้นมามันก็จะออกมาเองล่ะแล้วเฟดก็ได้เริ่มใช้ธนูนั้นออกมาซึ่งมันก็ได้กลายเป็นลูกธนูเวทมนต์ซึ่งกรีก็ได้บอกเฟดไปว่าเจ้าน่ะจะยิงมั่วยังไงมันก็เข้าเป้าอยู่ดีล่ะแม้แต่คนที่เป็นมือใหม่ยังสามารถใช้งานฆ่าได้สบายเลยนะซึ่งมันจะมีความสามารถในการติดตามเป้าหมายด้วยและหลังจากนั้นเฟดก็ได้ตัดหูของกอบบินทั้งหมดแล้วก็เอามาตั้งที่หน้าประตูโบสถ์ของบ้านเด็กกำพร้าหูกอบบินคิงเท่านี้ทุกคนคงจะอิ่มท้องไปได้อีกนานเลยนะและเขาก็ได้เดินจากไปแล้วก็ได้จบตอนที่2ตอนที่3เปิดมาในตอนนี้ดูเหมือนว่าทางร็อกซี่เธอจะออกไปข้างนอกเพื่อไปทำอะไรบางอย่างแต่ทางเฟดหรือว่าพระเอกของเรานั้นกลับเห็นเธอซะก่อนจึงได้เดินเข้ามาทักเดี๋ยวก่อนสิครับคุณร็อกซี่จะออกไปไหนอย่างนั้นเหรอครับซึ่งร็อกซี่นั้นถึงกับทำหน้าบูดแถมทางร็อกซี่ยังออกจากปราสาทโดยที่ไม่ใส่ชุดของอัศวินอีกยิ่งทำให้ทางเฟดนั้นสงสัยความแตกก็คงจะช่วยไม่ได้ล่ะนะซึ่งเหตุผลที่เธอจะออกไปน่ะเธอจึงได้เล่าให้กับทางเฟดได้รับรู้ว่าเธอต้องการจะออกไปตรวจสอบดารับในเมืองค่ะอย่างนั้นเองเหรอครับถึงเป็นเหตุผลที่ต้องปลอมตัวไปน่ะซึ่งทางร็อกซี่ก็ได้สั่งห้ามว่าห้ามบอกคนอื่นไปอย่างเด็ดขาดโดยเฉพาะคุณเฮาที่เป็นหัวหน้าเมดแหละนะหากเธอรู้เรื่องนี้เข้าละก็เธอคงจะต้องดุด่าทางร็อกซี่อย่างแน่นอนซึ่งทางเฟดก็ได้ขอสัญญาและร็อกซี่จึงได้พูดมาว่าหากเข้าใจแล้วถ้าอย่างนั้นวันนี้นะฉันนึกเรื่องดีๆออกแล้วล่ะเฟดฉันจะขอมอบหมายภารกิจลับให้กับเฟดแล้วกันนะนั่นก็คือร่วมเดินทางออกไปตรวจสอบตราและนำทางฉันหน่อยนะคะซึ่งเฟดก็ได้ตอบตกลงไปแล้วก็ได้เดินออกไปนอกเมืองกับทางร็อกซี่ซึ่งทางกรีกก็ได้พูดมาว่าถ้าเรื่องของร็อกซี่นะความแตกเข้าละก็คงได้มีปัญหาอย่างแน่นอนร็อกซี่ก็ได้เดินเข้ามาห้ามเอาไว้ห้ามเรียกร็อกซี่หรือคะเดี๋ยวก็ความแตกเอาหรอกซึ่งทางกรีกก็ได้พูดมาว่าเห็นไหมล่ะเฟดนั้นถึงกับต่อว่ากรีดไปหนวกหูน่ะร็อกซี่นั้นถึงกับสงสัยเพราะคิดว่าเฟดพูดกับเธอละนะแต่เฟดก็ได้ขอปฏิเสธไปเปล่าไม่มีอะไรหรอกครับนั่นสินะคะเอาอย่างนี้แล้วกันหลังจากนี้ให้เรียกฉันว่าร็อกนะคะซึ่งกรีดก็ได้พูดต่อมาว่ามันก็ไม่เห็นจะแตกต่างจากเดิมเลยนี่ฉันบอกไปแล้วไงว่าหนวกหูน่ะยิ่งทำให้ทางร็อกซี่นั้นถึงกับทำหน้าเจือนแล้วก็พูดมาว่าขอโทษนะคะที่ทำให้หนวกหูน่ะเฟดจึงได้รีบขอโทษไม่ใช่แบบนั้นนะคะแต่คุณพูดว่าหนวกหูนี่คะไม่หนวกหูเลยแม้แต่นิดเดียวครับอย่างนั้นเหรอคะงั้นค่อยโล่งอกไปหน่อยงั้นวันนี้พอคิดว่าจะได้อยู่กับเฟดแล้วก็รู้สึกสนุกขึ้นมาเลยล่ะค่ะและทั้งคู่ก็ได้เขินหน้าแดงกันซึ่งทางกรีกก็ได้พูดว่าพวกนายนะช่างเป็นวัยรุ่นเหลือเกินนะเฟดนั้นถึงอยากจะปาดาบทิ้งแต่ก็ได้ทางร็อกซี่เข้ามาห้ามเอาไว้ซะก่อนฉันไม่อนุญาตให้ปฏิบัติไม่ดีต่อดาบแบบนี้นะคะสมแล้วล่ะนะที่เป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์เข้าใจได้ง่ายนี่นะเฟ
ดก็ได้รีบขอโทษไปแล้วทางร็อกซี่จึงได้อยากขอดูดาบของทางเฟดสักครั้งหนึ่งนะเพราะเธอเองก็ยังไม่เคยเห็นดาบของทางเฟดเลยเฟดนั้นถึงกับทำหน้ากริ้วเพราะเขาไม่อยากให้ทางร็อกซี่นั้นได้รู้สกิลจอมตะกร้าที่อยู่ในตัวเลยและในระหว่างที่เขากำลังคิดถึงเรื่องราวของสกิลจอมตะกร้าอยู่ว่าสักวันหนึ่งเขาอาจจะบ้าคลั่งและทำร้ายไม่เลิกหน้าก็ได้และทันใดนั้นเขาก็ได้ทำดาบมันหลุดมือซึ่งร็อกซี่ก็ได้เข้ามารับเอาไว้พร้อมกับชักดาบออกมาดูแล้วก็บอกให้ทางเฟดช่วยปรับปรุงดูแลดาบหน่อยก็ดีนะคะเดี๋ยวเอาไว้ฉันจะแนะนำร้านตีเหล็กของตระกูลฮาร์ดให้นะคะและทั้งคู่ก็ได้ออกเดินทางกันต่อซึ่งกรีดเองก็ถือว่าดีใจเลยไม่ใช่น้อยในที่สุดก็จะได้ดื่มด่ำกับการทำความสะอาดสักทีแถมทางกรีดยังพูดถึงกลิ่นของทางร็อกซี่อีกว่าเธอมีกลิ่นที่หอมเย้ายวนซะเหลือเกินนะเฟดนั้นถึงก็กริ้วแล้วพยายามที่จะทำลายทางกรีดซะเดี๋ยวนี้แล้วทางร็อกซี่ก็ได้เรียกเขาให้รีบวิ่งออกไปดูข้างนอกที่เมืองในตอนนี้แถมยังมีร้านผลไม้มากมายอีกไหนจะร้านเนื้อแล้วก็ผู้คนต่างๆนานาแล้วร็อกซี่ก็ได้เดินไปเจอกับร้านแห่งหนึ่งที่ขายองุ่นอยู่เธอจึงได้ขอเจ้าของร้านว่าขอชิมหน่อยจะได้ไหมคะซึ่งทางเจ้าของร้านก็อนุญาตแต่โดยดีและหลังจากที่ทางร็อกซี่กับเฟดได้ชิมมานั้นเหมือนกับว่ามันจะอร่อยหรือไม่ใช่น้อยล่ะร็อกซี่จึงได้เผลอพูดถึงองุ่นจากตระกูลของเราเนี่ยนะทำเอาทางเจ้าของร้านนั้นถึงกับงงเฮ้ตระกูลของเราอย่างนั้นหรอกรีดจึงได้พูดว่าก็ให้บอกไปว่ามีญาติที่ทำงานอยู่ที่ตระกูลฮาร์ดซะสิหลังจากที่กรีดพูดเสร็จเฟดจะได้รีบเข้าไปช่วยพอดีว่าญาติของเธอทำงานอยู่ในตระกูลฮาร์ดนะครับเธอจึงได้เผลอพูดเรียกแบบนั้นออกไปแบบนี้นี่เองอย่างนั้นหรอและทั้งคู่จะได้รอดพ้นสถานการณ์มาได้ทางร็อกซี่นั้นถึงกับชมทางเฟดไปเลยล่ะโดยเฉพาะกรีดแล้วนะเจ้าติดหนี้บุญคุณค่าครั้งหนึ่งแล้วนะและทันใดนั้นดูเหมือนว่าจะมีอัศวินศักดิ์สิทธิ์เดินผ่านมาทางนี้ซึ่งนั่นก็ไม่ใช่ใครแต่เป็นทางไอฮาร์โดนั่นเองมันได้เดินมาเหล่าประชาชีทั้งหลายถึงก็รีบหลีกทางให้มันเพราะว่ามันล้วนแต่มีคนเกลียดชังแต่ก็ทำอะไรมันไม่ได้แล้วในระหว่างที่มันกำลังจะเดินผ่านนั้นจู่ๆมันก็ได้ยินเสียงท้องร้องของทางเฟดเพจของเรามันจึงได้หยุดและหันมามองมันช่างเป็นจังหวะที่ดีจริงเลยนะดันมาท้องร้องตอนนี้ได้หลังจากที่ฮาโดได้หันไปมองว่าใครกันที่มาส่งเสียงดังต่อหน้าฉันแบบนี้สถานการณ์ถือว่าเลวร้ายที่สุดเลยล่ะแล้วเฟดก็ได้รีบขอร้องและก้มหัวไปขอประทานโทษด้วยครับแต่เหมือนมันจะยังไม่พอใจเสียงเบาไปเลยเฟ้ยซึ่งมันจึงพยายามที่จะทำร้ายทางเฟดให้ได้ในตอนนี้แต่ทางร็อกซี่ก็ได้ห้ามไว้ซะก่อนหยุดเดี๋ยวนี้นะคะเขาก็บอกขอโทษไปแล้วยังไงคะแกเป็นใครถึงไม่ได้รักชีวิตแล้วได้มาขัดขืนอัศวินศักดิ์สิทธิ์แบบนี้หลังจากที่ทางฮาโดมันได้เห็นหน้าของทางร็อกซี่มันก็ถึงกับคลับคล้ายคลับคลาแต่มันก็ยังจำไม่ได้อยู่ดีว่าเธอคนนี้เป็นใครกันแน่ซึ่งตอนนี้เหล่าชาวบ้านทุกคนนั้นก็เริ่มซุบซิบกันแล้วว่าหรือว่านั่นจะเป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์ร็อกซี่อย่างนั้นหรอแบบนี้ความแตกก็แย่ละสิแล้วทางกรีกก็ได้พูดว่าให้แกล้งทำเป็นจู่จีและเป็นแฟนก็ไม่มีใครคิดเลยว่านั่นเป็นท่านร็อกซี่แล้วไอ้เจ้าเบื้อกแกล้งเป็นแฟนกันเนี่ยนะแล้วทางร็อกซี่ก็ได้หันมาพูดกับเฟดว่าเฟดดีละแล้วเธอก็ได้เข้ามากอดแขนทางเฟดพร้อมกับพูดว่าอุตส่าห์ทำอาหารเช้าให้กินแล้วแท้ๆนะแต่ยังไม่ยอมกินซะได้เนี่ยสิทั้งคู่จึงได้รีบแทไปส่วนทางเฟดจะเขินอย่างสุดๆไปเลยนะแล้วร็อกซี่ก็ได้ทำตีเนียนและงอนทางเฟดเชื่อข่าวหน้าจะไม่ยอมทำให้กินแล้วนะคะซึ่งสถานการณ์ในตอนนี้มันจึงทำให้ทุกคนเข้าใจว่านี่คงไม่ใช่ท่านร็อกซี่หรอกคงจะเป็นวัยรุ่นแถวๆนี้ที่มาพลอดรักกันแหละนะและทั้งคู่ก็ได้รอดพ้นจากสถานการณ์นี้มาจนได้แล้วหลังจากนั้นร็อกซี่ก็พูดกับทางเฟดมาว่านี่เธอเพิ่งจะกอดแขนผู้ชายเป็นครั้งแรกเลยนะคะตื่นเต้นอย่างสุดๆไปเลยล่ะซึ่งทางเฟดก็ยิ่งตื่นเต้นเข้าไปใหญ่จึงได้รีบชักแขนออกมาแต่ทางร็อกซี่ก็จะไม่ได้คิดอะไรมันไม่ใช่เรื่องแย่ได้ขนาดนั้นหรอกนะคะดีละเราไปกันต่อดีกว่าแล้วหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้มาอยู่ที่ณร้านแห่งหนึ่งซึ่งมันจะเป็นร้านขายอัญมณีทางร็อกซี่เหมือนเธอจะอยากได้ไปอย่างมากแต่ราคามันก็แอบสูงเกินไปแถมข้างๆนั้นยังมีหินประหลาดอยู่อีกเหมือนนี่มันจะเป็นหินแร่ดีบซึ่งข้างในนั้นอาจจะมีอัญมณีอยู่ก็ได้แต่ก็ต้องเสี่ยงดวงเอาล่ะนะหากผ่ามันออกอาจจะมีหรือไม่มีแต่ราคาของมันถือว่าถูกมากๆเลยก้อนหนึ่งขายเพียงแค่10 เหรียญทองแดงเท่านั้น
ไงล่ะคุณหนูจะลองวัดดวงดูไหมล่ะซึ่งทางเฟสจึงได้รีบใช้สกิลตรวจสอบเพราะถ้าหากใช้สกิลตรวจสอบแล้วก็ของแค่นี้นะดูได้ไม่ยากเย็นหรอกนะแต่ทางกรีกก็ได้เตือนเอาไว้เพราะสกิลการตรวจสอบนะพวกพ่อค้ามักจะไม่ชอบมากหรอกนะเพราะฉะนั้นระวังตัวไว้ดีกว่านะซึ่งในตอนนี้ทางเฟสก็ได้หันมามองหน้าทางร็อกซี่ซึ่งเธอนั้นจะมีรอยยิ้มและใบหน้าที่สดใสไปอย่างมากพอเห็นแบบนี้แล้วก็ไม่เหมือนกับอัศวินศักดิ์สิทธิ์เลยนะซึ่งพ่อค้าก็ได้ขอลดราคาให้ในฐานะวัยรุ่นนายซื้อให้แฟนหน่อยสิจะลดเหลือเพียงแค่1 เหรียญทองแดงเท่านั้นแต่ทางร็อกซี่นะก็ได้พูดมาว่าขอบคุณนะคะแต่ไม่ซื้อหรอกค่ะและทั้งคู่ก็ได้เดินออกไปซึ่งทางร็อกซี่นะในตอนนี้เธออยากจะไปหาพวกทหารรับจ้างมากกว่าเธอได้ถามกับทางเฟดไปว่าเขานะรู้จักทหารพวกนั้นบ้างหรือเปล่าซึ่งเธอนั้นอยากจะเจอกับทหารรุ่นปัจจุบันไม่ใช่ทหารในอดีตนะคะและทันใดนั้นในระหว่างที่เดินอยู่เธอก็ได้ยินชาวบ้านพูดถึงเรื่องกอบลินที่ตายเป็นจำนวนมากแถมยังมีข่าวลือว่าเป็นฝีมือของมอนสเตอร์ที่หลงทางนอกจากนั้นยังมีข่าวลือเรื่องหูของกอบลินที่ถูกตัดแล้วเอาไปไว้ที่สถานีเด็กกำพร้าซึ่งในตอนนี้ซิสเตอร์ก็กำลังออกตามหาคนคนนั้นอยู่เพื่อที่จะขอขอบคุณล่ะนะแล้วทางร็อกซี่ก็ได้เดินมาขอข้อมูลแต่คนพวกนี้กลับไม่ได้บอกอะไรแถมยังไล่เธอให้ไปถามกับทหารเอาเองเถอะแล้วร็อกซี่ก็ได้หันมาพูดกับเฟดไปว่าช่วยพาฉันไปที่พวกทหารอยู่หน่อยได้ไหมคะถึงแม้ว่าเฟดจะสงสัยว่าจะไปที่อย่างนั้นทำไมสิ่งทางร็อกซี่นะเธออยากจะตรวจสอบเกี่ยวกับมอนสเตอร์หลงถิ่นที่ปรากฏตัวออกมาแถวเมืองนี้นะคะแล้วหลังจากนั้นเฟดก็ได้พาทางร็อกซี่มาที่ร้านประจำที่เขานั้นเคยนั่งซึ่งเจ้าของร้านก็ได้รีบทำความต้อนรับพร้อมกับพูดไปว่าตรงนั้นน่ะนั่งไม่ได้นะครับพอดีมันเป็นที่ประจำของลูกค้าคนหนึ่งน่ะหลังจากที่เจ้าของร้านได้หันมาเห็นถึงหน้าลูกค้าคนนี้เขาถึงกับตกใจไปเลยยังมีชีวิตอยู่ด้วยเหรอเฟดใช่แล้วครับผมขอนั่งตรงนี้ได้ไหมแน่นอนอยู่แล้วล่ะมาสเตอร์นี่คือคุณร็อกครับเป็นรุ่นพี่ของที่ทำงานใหม่น่ะและทางมาสเตอร์หรือเจ้าของร้านก็ได้รีบนำชามาเสิร์ฟให้พร้อมกับพูดขึ้นว่าไม่ได้เห็นหน้ากันนานพอกลับมาก็พาแฟนกลับมาด้วยอย่างนั้นหรอทางเฟดนั้นถึงก็ตกใจไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแฟนบ้าบออะไรกันล่ะถ้าหากคุณร็อกซี่ไม่ชอบใจขึ้นมาแล้วก็ผมจะทำยังไงกันล่ะแถมกรีดจะได้พูดเยอะแยะไม่กว่านายนะอาจจะโดนประหารข้อหาหมิ่นเบื้องสูงก็ได้นะและจู่ๆทางร็อกซี่เธอก็ได้เขินจนกำแก้วแตกคามือไปเลยล่ะแต่มาสเตอร์ก็บอกว่าไม่เป็นอะไรหรอกครับทหารที่คุมสเตตัสไม่อยู่น่ะเธอทำแก้วแตกมาหลายใบอยู่แล้วล่ะแต่มันจะไม่พอแค่นั้นเพราะทางเฟดเองก็จะเขินเหมือนกันแล้วเขาก็ได้เผลอกำแก้วแตกไปเหมือนกับทางร็อกซี่ซะอย่างนั้นแต่ทางเจ้าของร้านก็ได้รีบแก้ตัวให้อันนั้นมันคงจะใกล้พังตั้งแต่แรกแล้วแหละและหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้มาทานข้าวกันและร็อกซี่ก็ได้ถามเกี่ยวกับเรื่องกอบบินก่อนหน้านี้ซึ่งทางเจ้าของร้านก็จะรู้อยู่เหมือนกันนะเห็นว่าพอออกไปล่ากอบบินแล้วก็เจอศพที่ยังเหลือหูอยู่ทั้งสองข้างพวกทหารจึงได้ทำการชำแหละแล้วเอากลับมาซึ่งมันเป็นสิ่งที่น่าสงสัยเพราะหูของกอบบินน่าจะเอามาแลกเงินได้นี่คะแต่ทำไมถึงไม่เลือกที่จะตัดมันมาล่ะหรือว่ามันจะเป็นมอนสเตอร์ที่ลงถิ่นมาจริงๆก็ได้ซึ่งทางเจ้าของร้านก็กลับคิดว่าถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็มันน่าคงจะดีแหละนะเพราะการเดินทางค้าขายระหว่างเมืองหลวงน่ะมันจะต้องผ่านทุ่งราบที่มีกอบบินอาศัยอยู่ถ้าหากมีมอนสเตอร์เข้ามาจากการกอบบินให้แล้วก็การผ่านทางคงจะเป็นไปได้โดยง่ายแต่ถึงยังไงซะเราก็ต้องมาระวังไอ้มอนสเตอร์ที่มาทำลายกอบบินอีกและหลังจากนั้นทางตะแก่ฮาโดคนรู้จักกับทางเฟดก็ได้เดินเข้ามาซึ่งทางเฟดก็รีบแนะนำตัวทำเอาทางฮาโดนั้นถึงกับตกใจไปเลยล่ะแล้วพวกเขาก็ได้มาพูดถึงมอนสเตอร์ที่กำลังอาละวาดอยู่ในตอนนี้หรือแท้ที่จริงแล้วเป็นไปได้สูงเลยล่ะที่ตัวจริงของมันจะคือมอนสเตอร์อลิสน่ะซึ่งถือเป็นมอนสเตอร์ที่รับมือได้ยากเลยล่ะแถมอัศวินศักดิ์สิทธิ์น่ะตอนนี้กำลังจะออกไปรับมือเองแล้วซึ่งข่าวนี้นะทางฮาโดได้มาจากเพื่อนทหารเพราะฉะนั้นไม่มีทางผิดอย่างแน่นอนซึ่งทางกรีกก็ได้พูดว่าเฮ้ยตอนนี้ถ้าจะให้สู้กับอัศวินศักดิ์สิทธิ์น่ะนายไม่ไหวหรอกนะยิ่งไปกว่านั้นทางฮาโดยังสงสัยทางร็อกซี่ไปอีกว่าทำไมถึงได้สนใจเรื่องมอนสเตอร์ลงทินแบบนั้นกันล่ะเธอจึงได้รีบพยายามที่ปฏิเสธไปแต่ทางเฟดนะในตอนนี้เขากลับได้คิดถึงเรื่องถ้าหากว่าตอนที่เขาออกไปล่ามอนสเตอร์แล้วเจอกับร็อกซี่จะทำยังไงนะ
และทันใดนั้นเหล่าทหารก็ได้เดินเข้ามาซึ่งพวกมันก็ได้รีบขอเราแถมยังขอแม่หนูที่นั่งอยู่ตรงนั้นด้วยซึ่งมันก็ได้เดินเข้ามาหาทางร็อกซี่นี่น้องสาวมาร่วมสนุกกับพี่ดีกว่าไหมซึ่งทางเฟดนั้นก็จะไม่ยอมแต่ทางร็อกซี่น่ะกลับลุกขึ้นแล้วก็โจมตีมันจนลอยละลิ้วไปติดกำแพงเลยล่ะซึ่งนี่น่ะยิ่งทำให้ทุกคนสงสัยเพราะคนที่ทำแบบนั้นได้น่ะมีเพียงแค่อัศวินศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นแล้วหลังจากนั้นทางร็อกซี่ก็ได้ยอมรับและเผยตัวจริงของตัวเองออกมาว่าเธอน่ะคืออัศวินศักดิ์สิทธิ์ร็อกซี่ฮาร์ดซึ่งพลทหารกีกีน่ะที่ได้รู้ว่าแท้ที่จริงแล้วหญิงสาวคนนี้น่ะคือร็อกซี่ฮาร์ดคนนั้นมันจึงได้รีบก้มหัวและขอโทษแถมยังจะมอบเงินทั้งหมดให้กับทางร็อกซี่ไปอีกแต่ร็อกซี่น่ะก็ไม่ได้รับพร้อมกับพูดมาว่าตัวตนที่น่าจะปกป้องผู้คนกลายเป็นที่หวาดกลัวของผู้คนไปซะอย่างนั้นฉันน่ะเศร้ามากเลยนะคะแล้วละอายแก่ใจมากด้วยเดิมทีแล้วอัศวินศักดิ์สิทธิ์เป็นสิ่งที่มีไว้เพื่อปกป้องผู้คนซึ่งมันจะเป็นโลกที่หัวเราะไปพร้อมๆกับทุกคนนั่นคือความปรารถนาของท่านพ่อและเป็นความปรารถนาของฉันด้วยซึ่งทางเฟดนั้นเธอก็ยิ้มออกมาสมแล้วนะที่เป็นร็อกซี่จนกว่าความปรารถนานั้นจะเป็นจริงผมจะขออยู่กับคุณตลอดไปและหลังจากนั้นพวกเขาทุกคนก็ได้ไปเล่นสนุกกันแล้วก็หัวเราะด้วยกันซึ่งทำให้เฟดนั้นยิ่งคิดว่าเขาน่าอยากจะอยู่กับทางร็อกซี่ไปตลอดเลยล่ะแล้วภาพก็ตัดมาหลังจากนั้นในตอนนี้ร็อกซี่ได้พาทางเฟดและกระดาบให้มาทำความสะอาดอยู่ที่ร้านตีเหล็กของทางตระกูลฮาร์ดหลังจากที่กรีดได้ถูกดูแลไปอย่างดีทำว่าเขานั้นถึงกับฟินน้ำแตกไปเลยล่ะสุดยอดมากเลยนะแถมในตอนนี้ทางกรีดนะยังแวววับเหมือนใหม่อีกด้วยสุดยอดสุดๆไปเลยล่ะแล้วทางเฟดกับทางร็อกซี่นะก็ได้ออกไปเดินด้วยกันซึ่งทางเฟดก็ได้รีบขอบคุณทางร็อกซี่ที่ช่วยเขาในหลายๆอย่างไม่ต้องขอบคุณหรอกค่ะคนที่ต้องขอบคุณนะคือฉันต่างหากแถมทางเฟดยังทำให้ฉันได้รู้เรื่องมอนสเตอร์หลงถิ่นอีกด้วยซึ่งทางเฟดก็ยิ่งสงสัยว่าทำไมท่านร็อกซี่ถึงไม่รู้เรื่องการลงพื้นที่ปราบปรามหรอกครับซึ่งนั่นน่ะคนที่กุมข้อมูลมันมาจากตระกูลเบลิกน่ะพวกมันกุมข้อมูลเอาไว้แล้วไม่ยอมบอกออกมาทันใดนั้นทางฮาโดก็ได้ปรากฏตัวออกมาแถมมันกำลังที่จะทำร้ายเด็กคนหนึ่งอยู่อีกด้วยซึ่งพวกมันก็คือ3พี่น้องเบลิกซึ่งทางร็อกซี่ก็ได้รีบเข้าไปห้ามแต่ทางเมมิวน่ะก็ได้บอกว่าเรากำลังจะพาเด็กไปหาผู้ปกครองก็เท่านั้นเองอะไรกันนะเมมิวเธอก็เอาด้วยอย่างนั้นหรอแบบนั้นมันเป็นการคุ้มครองตรงไหนกันล่ะซึ่งร็อกซี่ก็ได้สั่งให้เฟดนะเข้าไปเอาตัวเด็กคนนั้นออกมาเฟดก็ได้เข้าไปชากมือของทางฮาโดพร้อมกับช่วยเหลือเด็กคนนั้นออกมาได้ซึ่งทางราฟาก็ได้เข้ามาพูดว่าดูแข็งแรงดีนี่เฟดและร็อกซี่ก็ได้พูดว่าเด็กคนนี้นะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันเองแหละแต่มีอีกอย่างหนึ่งที่ฉันสงสัยทำไมถึงไม่ยอมบอกเรื่องการปราบปรามมอนสเตอร์ลงทินกันล่ะคะซึ่งมันก็ได้แถไปว่าก็ท่านพ่อของเธอเพิ่งจะเสียไปนี่เลยคิดว่าคงกำลังลำบากอยู่จึงไม่บอกไปนาแต่ร็อกซี่ก็บอกไปว่าไม่เป็นอะไรแล้วค่ะงั้นเหรองั้นขอตัวนะครับแล้วพวกมันก็ได้ขอตัวไปก่อนซึ่งทางร็อกซี่นั้นถึงก็ทำหน้าเครียดและเด็กคนนั้นก็ได้รีบขอโทษทางพี่สาวไปแต่จะว่าไปทำไมพี่สาวถึงได้เข้ามาช่วยกันล่ะครับซึ่งทางร็อกซี่นะไม่ได้ใส่ชุดอัศวินคงจะมีใครดูตัวตนที่แท้จริงของเธอไม่ออกหรอกนะและทางเฟดก็ได้เสนอว่าหลงทางอยู่อย่างนั้นหรอเดี๋ยวพี่ชายกับพี่สาวช่วยตามหาครอบครัวให้นะและหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้เริ่มออกเดินทางและตามหาพ่อแม่ของเด็กน้อยแต่เดินไปสักพักแล้วกลับไม่เจออะไรเลยซึ่งในตอนนี้ทำให้ทางเฟดนึกถึงเรื่องราวของเขาในตอนที่เขานั้นยังเป็นเด็กอยู่และได้เข้ามาอยู่ที่เมืองแห่งนี้มันจะกินเวลาผ่านไป5 ปีแล้วล่ะนะเขาได้นึกถึงอัศวินศักดิ์สิทธิ์คนหนึ่งที่เคยช่วยชีวิตเขาเอาไว้ในตอนนี้น่ะเธอจะเป็นยังไงบ้างนะแล้วภาพก็ตัดมาที่ตกเย็นในวันนั้นพวกเขาได้เดินกันจนมืดค่ำแล้วแต่กลับไม่เจอพ่อแม่ของเด็กคนนั้นเลยซึ่งร็อกซี่ก็ได้เสนอมาว่าดีละถ้าอย่างนั้นไปพักอยู่ที่บ้านของพี่ก่อนดีไหมแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเข้ามาหากันใหม่แต่ทันใดนั้นแม่ของเด็กคนนี้ก็ได้ปรากฏตัวออกมาแล้วพวกเขาก็ได้เข้าไปกอดกันแล้วก็บอกลาทางเฟนแล้วก็ทางร็อกซี่ซึ่งทางเฟนนะที่ได้เห็นสีหน้ามีความสุขกับทางร็อกซี่ในตอนนี้ถึงกับใจละลายไปเลยล่ะตอนนี้เพราะเธอน่ะสวยงามไปอย่างมากจนเขานั้นแทบจะละสายตาไม่ได้เลยล่ะทางร็อกซี่จึงได้ถามว่าเป็นอะไรไปอย่างนั้นเหรอคะอ๋อเปล่าไม่มีอะไรหรอกครับเรารีบกลับกันดีกว่านะเดี๋ยวจะโดนดุเอาซึ่งร็อกซี่ก็เพิ่งจะคิดได้นี่มันกี่โมงกี่ยามกันแล้วเรายังไม่ได้กลับถึงบ้านเลยเฟดถ้าหากตอนที่โดนดุน่ะช่วยอยู่ด้วยกันกับฉันได้ไหมคะถึงมันก็ได้นอนอยู่แล้วผมจะอยู่ด้วยตลอดเลยครับดีมากงั้นพวกเรากลับบ้านกันเถอะบ้านของพวกเราน่ะหลังจากที่พวกเขากลับมาที่บ้
บ้านพวกเขาก็ได้โดนทางเฮาน่ะดุด่ากันไปเป็นที่เรียบร้อยทางคู่นั้นถึงก็ทำหน้าเศร้าแต่ก็ยังใช้ชีวิตต่อไปแล้วนะหลังจากนั้นทางเฟดก็ได้เข้ามาคุยกับทางกรีดว่าหลังจากนี้นะจะเอายังไงดีล่ะมีวิธีการล่ามอนสเตอร์โดยไม่ให้ร็อกซี่รู้ตัวบ้างหรือเปล่าซึ่งดูเหมือนมันก็ยังคงมีวิธีหนึ่งอยู่แล้วนะแล้วภาพก็ได้ตัดมาที่ร้านขายของแห่งหนึ่งซึ่งทางกรีดนะจะพาทางเฟดมาซื้อหน้ากากอันหนึ่งซึ่งหน้ากากอันนี้มีเวทมนต์ป้องกันการระบุตัวตนไว้อยู่เพียงเท่านี้ก็จะไม่มีใครรู้เลยว่าคนที่สวมหน้ากากนะเป็นทางเฟดซึ่งเฟดก็ตัดสินใจว่าจะเอาวันนี้แหละมันเหมาะกับฉันดีแล้วเขาก็ได้หันไปเห็นถึงร้านขายอัญมณีก่อนหน้านี้ที่ทางร็อกซี่ได้มายืนมองอยู่สักพักแล้วภาพก็ตัดมาที่คฤหาสน์ในตอนนี้เฟดนะได้ซื้อหินแร่ดิบมาให้กับทางร็อกซี่ด้วยซึ่งร็อกซี่ก็ยังดีใจไปอย่างมากแต่จริงๆแล้วทางเฟดนะตั้งใจอยากจะซื้ออัญมณีที่ทางร็อกซี่ดูไว้แต่เขานะไม่มีตังค์มากหรอกนะแต่ไม่เป็นไรหรอกเพียงแค่นี้ทางร็อกซี่ก็ดีใจมากอยู่แล้วเธอก็ได้หักหินแร่นั้นออกมาทำเอาทางเฟดนั้นถึงก็ทำหน้าเจือนแยงเยอะชะมัดเลยซึ่งข้างในนั้นมันก็จะมีอัญมณีอยู่ด้วยเธอนะถึงก็ชื่นชอบไปอย่างมากและสัญญาว่าจะเก็บรักษาเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะต่อไปจะให้ฉันตอบแทนอะไรดีล่ะคะได้ยินมาว่าเฟดนะชอบกินเนื้อเอาเป็นเนื้อสลับ1 ปีดีไหมคะหรือว่าจะเป็นหินรับมีดสลับดูแลดาบดีซึ่งทางเฟดนะแน่นอนอยู่แล้วว่าเขาไม่ต้องการสิ่งตอบแทนหรอกนะแต่ทางกรีดเนี่ยสิเขาต้องการหินรับมีดอย่างสุดๆไม่สิเจ้าบ้าเอาหินรับมีดมาแกน่ะจะต้องดูแลข้าบ้างแล้วภาพก็ตัดมาที่เหล่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์พวกมันได้รวมตัวกันเพื่อประชุมอะไรบางอย่างซึ่งประเด็นหลักในการประชุมนั่นก็คือการเดินทางสู่กาเรียแล้วก็ได้จบตอนที่ 3 ตอนที่ 4 เปิดมาในตอนนี้เรื่องราวของทางมอนสเตอร์หลงทางได้ดังไปทั่วแล้วแถมยังถูกขนานนามมันอีกว่ามูคุโรลิสหรือทางพระเอกของเรานั่นเองหรืออีกชื่อนึงก็คือทหารซากศพซึ่งทางเฟดเองดูเหมือนจะชอบใจเลยไม่ใช่น้อยฟังดูเข้าท่าดีนี่ทางกรีกจึงได้บอกให้เฟดนะเรากลับมันก่อนเลยดีไหมไม่หรอกอยากจะเก็บสเตตัสเพิ่มอีกสักหน่อยนะก่อนที่พวกอัศวินศักดิ์สิทธิ์จะออกมาปราบปรามเราแล้วภาพก็ได้ตัดกลับมาที่บ้านของตระกูลฮาร์ดในระหว่างที่เฟดนั้นกำลังทำสวนอยู่ทางร็อกซี่ก็ได้เดินมาหาพร้อมกับมอบหมายภารกิจลับให้กับทางเฟดนั้นได้ทำซึ่งเฟดเองก็จะงงเหมือนกันออกตรวจตาอีกแล้วเหรอครับแต่เหมือนว่ามันจะไม่ใช่อย่างนั้นแล้วภาพก็ได้ตัดมาในระหว่างเดินทางทางเฟดกับร็อกซี่ได้ออกเดินทางมาณที่ไหนสักแห่งแล้วร็อกซี่ก็ได้ชี้ให้เฟดได้ดูเกี่ยวกับพื้นที่ของตระกูลฮาร์ดที่ในตอนนี้นะมีไว้ใช้ปลูกองุ่นอยู่ซึ่งเขายังได้พูดมาอีกว่าก่อนหน้านี้ทางเฟย์เคยเห็นแล้วใช่ไหมล่ะร้านขายผลไม้ในเมืองหลวงน่ะเขามีขายองุ่นของตระกูลฮาร์ดอยู่ด้วยใช่ไหมล่ะเพราะอย่างนั้นแหละฉันจึงอยากให้ทางเฟย์ได้เห็นของจริงที่นี่คือสวนองุ่นจากตระกูลฮาร์ดแล้วหลังจากที่พวกเขามาถึงท่านแม่ของทางร็อกซี่ก็ได้ออกมาต้อนรับยินดีต้อนรับกลับนะจ๊ะร็อกซี่ท่านแม่หนูบอกไปแล้วไงคะว่าไม่ต้องออกมารับก็ได้นะท่านแม่ยังป่วยอยู่นะไม่เป็นไรหรอกลูกวันนี้อากาศดีจะตายไปแล้วท่านนั้นคือใครอย่างนั้นหรอเขาเป็นข้ารับใช้ที่หนูเพิ่งว่าจ้างมาค่ะหนูพามาเพราะอยากจะแนะนำให้ท่านแม่ได้รู้จักและทางเฟดจะได้แนะนำตัวไปว่ายินดีที่ได้รู้จักครับผมเฟดเกรย์ไฟท์ครับซึ่งเฟดก็จะเขินๆให้อายอยู่ซึ่งท่านแม่ของทางร็อกซี่ก็ได้ตอบไปว่าฉันมีชื่อว่าไอชาฮาร์ดค่ะยินดีต้อนรับนะคะคุณเฟดโชคดีจริงๆเลยที่ลูกสาวของฉันได้เจอคนดีๆด้วยว่าแต่คุณเฟดมานี่หน่อยสิจ๊ะอะไรอย่างนั้นเหรอครับเฟดนะชอบร็อกซี่หรอซึ่งสิ่งคำพูดของทางไอชาทำเอาทางร็อกซี่นั้นถึงกับเขินหน้าแดงไปเลยล่ะท่านแม่จู่ๆมาถามอะไรอย่างนี้ล่ะคะก็เปล่าสักหน่อยนี่แม่แค่ถามว่าชอบลูกในฐานะผู้ว่าจ้างไหมเท่านั้นเองนะซึ่งทางเฟดกับทางร็อกซี่นั้นถึงกับหน้าแตกไปเลยเพราะเขาต้องคู่ต่างเข้าใจผิดว่าท่านแม่คิดว่าชอบทางร็อกซี่แบบเป็นแฟนในจริงอ่ะนะถ้าหมายความแบบนั้นท่านแม่ก็ดีบอกตั้งแต่แรกสิคะทำมาพวกหนูตกใจหมดเลยแล้วเฟดก็ได้พูดว่าท่านไอชาผมเคารพรักในตัวของทางท่านร็อกซี่มากเลยครับพร้อมกับคุกเข่าลงไปถ้าหากเป็นไปได้ผมก็อยากรับใช้ไปตลอดจนกว่าชีวิตนี้จะหาไม่ซึ่งคำพูดของทางเฟดนั้นช่างสวยหรูเสียเหลือเกินทำเอาทางร็อกซี่ถึงกับเขินตัวละลายไปเลยเธอจึงได้รีบขอท่านแม่ว่าหนูขอเข้าไปพักข้างในห้องก่อนนะคะแล้วก็ได้รีบวิ่งกลับไปซึ่งท่านแม่หรือว่าทางไอชาน่ะเธอจะรู้ดีเป็นแบบ
แบบนี้มาตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วนะพอเจอสถานการณ์แบบนี้ก็ชอบวิ่งหนีไปทุกทีเลยซึ่งทางเฟดในตอนแรกเขาจะคิดว่าตัวเขานั้นพูดอะไรผิดไปหรือเปล่าอ๋อเป็นอย่างนั้นเองเหรอครับท่านไอชาใช่แล้วล่ะแถมตอนเด็กๆน่ะเธอยังขี้แงมากอีกด้วยขนาดเจอแมลงก็ร้องแล้วล่ะแต่ตอนที่เธออยู่ในเมืองผมไม่เห็นว่ามันจะเป็นอย่างนั้นเลยนะครับอย่างนั้นเหรอไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเด็กคนนั้นจะกลายเป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์จริงๆได้น่ะหวังว่าเด็กคนนั้นจะไม่ฝืนตัวเองอยู่นะพอก็จากไปแล้วเลยต้องขึ้นมาเป็นเจ้าตระกูลอย่างกระทันหันซึ่งทางเฟดก็ได้พูดปลอบใจทางไอชาไปว่าท่านร็อกซี่น่ะเป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์ที่ดีมากเลยล่ะได้รับความเชื่อถือไว้ใจจากประชาชนมากมายแถมในฐานะเจ้าตระกูลเองก็ทำได้ดีเหมือนกันครับงั้นเหรอแล้วภาพก็จะตัดมาที่ทางร็อกซี่เธอได้เข้ามาอยู่ในห้องของเธอพร้อมกับดูรูปภาพแล้วก็ย้อนนึกถึงทางพ่อของเธอได้นึกถึงในตอนที่เธอนั้นได้มาเป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์ในตอนแรกๆท่านพ่อได้สอนวิชาต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นการใช้ดาบหรือทวงท่าหรือการวางตัวก็ดีซึ่งท่านพ่อของเธอเองก็ไม่คิดเลยว่าลูกสาวของเขานั้นจะได้กลายเป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์จริงๆแล้วภาพก็ตัดมาที่สวนองุ่นของทางตระกูลฮาร์ดในตอนนี้นะทางเฟดเขาได้เข้ามาเก็บองุ่นกับพนักงานคนอื่นๆซึ่งทางเฟดนะเหมือนจะมีความสุขและไม่ใช่น้อยแล้วทางพนักงานคนหนึ่งก็ได้เอาน้ำองุ่นที่เพิ่งคั้นสดๆมาจากสวนให้ทางเฟดนั้นได้ลองดื่มนี่อาจจะช่วยกระดับหายน้ำได้นะอย่างนั้นเหรอครับแล้วเฟดก็ได้ดื่มมันเข้าไปซึ่งมันก็จะอร่อยมากๆเลยล่ะซึ่งทางชายแซมมัวก็ได้พูดว่าใช่ไหมล่ะไม่ว่าจะกี่รุ่นต่อกี่รุ่นท่านเจ้าตระกูลน่ะมักจะมาปรับปรุงดิงอยู่เสมอเลยทำให้องุ่นที่นี่น่ะอร่อยและมีรสชาติที่ล้ำเลิศกว่าที่อื่นซึ่งท่านก็มักจะมาคั้นน้ำองุ่นแล้วมาดื่มกับทุกคนในชาวบ้านเฟดจึงได้พูดว่าท่านเมสันเองก็เป็นเหมือนกันเหรอครับซึ่งท่านเมสันก็คือพ่อของทางร็อกซี่ใช่แล้วล่ะท่านเมสันเองก็ด้วยแต่เหมือนท่านจะเสียชีวิตไปที่กาเรียท่านร็อกซี่เองก็น่าจะเจ็บปวดอยู่แท้ๆจึงทำให้ทุกคนนะคิดว่าปีนี้ท่านร็อกซี่คงไม่กลับมาที่นี่แล้วซะอีกซึ่งดูเหมือนทางร็อกซี่นั้นน้องจะชอบมาที่นี่กับทางพ่อของเธอแถมยังมาช่วยเก็บเกี่ยวทุกปีเลยด้วยแต่ในครั้งนี้นะทางร็อกซี่นั้นแตกต่างออกไปเพราะเธอไม่ได้มาเพื่อช่วยเก็บองุ่นเพียงเท่านั้นแต่เธอมาช่วยจัดการมอนสเตอร์ด้วยนะมอนสเตอร์เหรอครับฤดูนี้ไม่ใช่ฤดูเก็บเกี่ยวเพียงแค่องุ่นแต่ยังรวมไปถึงพืชผลอื่นๆอีกด้วยและพวกมอนสเตอร์ก็มาตาสิ่งเหล่านั้นไว้มันจะปรากฏตัวออกมาอีกไม่นานแล้วล่ะพวกโคโบจะมาจากหุบเขาทางเหนือน่ะโคโบอย่างนั้นเหรอแล้วจู่ๆทางเฟดเขาก็ได้ท้องร้องออกมาทางลุงใส่หมวกจึงได้พูดว่าก็ทำงานหนักขนาดนี้นี่การที่จะหิวก็คงเป็นเรื่องธรรมดาแหละนะซึ่งทางกรีกจะได้พูดว่าดูเหมือนว่าวิญญาณของกอบลินจะไม่เพียงพอแล้วนะสกิลจอมตะกระเริ่มโหยหาวิญญาณแบบอื่นอยู่แบบนี้นายต้องรีบหาทางจัดการกับตัวเองแล้วล่ะแล้วตกเย็นในวันนั้นทางร็อกซี่ก็ได้เข้ามาหาทางเฟดแล้วก็บอกกับเฟดว่าเย็นนี้กลับไปก่อนได้เลยนะฉันมีเรื่องที่เราทำต่อนะและในระหว่างที่เฟดกำลังเดินกลับอยู่นั้นเขาก็ได้เจอกับหญิงสาวประหลาดเธอได้เดินมาพร้อมกับถือเขี้ยวอันใหญ่เป้งซึ่งเหมือนกับว่าทางกรีกก็จะสัมผัสได้เหมือนกันถึงพลังแข็งแกร่งของเธอคนนี้แล้วในระหว่างที่พวกเขาเดินสวนกันทางแม่หัวขาวก็ได้พูดบอกว่านี่นายนะสิ่งเฟดก็ได้หันไปมองถึงดวงตาของเธอเหมือนกับว่าดวงตาของเธอเองก็จะมีสกิลจอมตะกระที่กำลังคลุ้มคลั่งอยู่เหมือนกันตาแบบนี้เหมือนกับเราเลยนี่นายฟังอยู่หรือเปล่านะฉันมีธุระกับนายนะดูเหมือนจะยังเร็วเกินไปนี่ฉันตามได้ล่าโคโบมาแต่ฉันจะยกให้นายนะนายเป็นหนี้ฉันแล้วเหมือนกับว่าทางแม่หัวขาวเธอจะรู้ด้วยว่าในตอนนี้น่ะสกิลจอมตะกร้าในตัวของทางเฟดนั้นกำลังเดินคลุ้มคลั่งและต้องการอาหารอย่างโดยด่วนเธอจึงได้เดินออกไปโดยที่ไม่พูดอะไรต่ออีกจากนั้นแล้วทางร็อกซี่ก็ได้เดินผ่านมาพอดีเธอได้เข้ามาพูดกับทางเฟดแล้วก็เอาถังองุ่นให้เฟดนั้นช่วยถืออันนึงพร้อมกับพูดว่านั่นคือชาวกาเรียสินะคะกาเรียได้ล่มสลายไปนานแล้วเห็นว่ากันว่าเป็นแบบนั้นเมื่อ 4,000 ปีก่อนกาเรียซึ่งเป็นอาณาจักรที่รุ่งเรืองไปด้วยการทหารล่มสลายจากการเพิ่มจำนวนของเหล่ามอนสเตอร์ประชาชนเกือบหมดได้ตายจากไปแต่ไม่คิดเลยว่าจะยังเหลือประชาชนสายเลือดบริสุทธิ์ของกาเรียซึ่งทางร็อกซี่เองก็จะเพิ่งเคยเห็นชาวกาเรียสายเลือดบริสุทธิ์เป็นครั้งแรกแล้วพวกเขาก็ได้ออกเดินทางกันต่อและในระหว่างที่เดินกันอยู่นั้น
ทางเฟดได้ถามกับร็อกซี่ว่าเราออกมาได้อย่างนี้จะไม่เป็นอะไรอย่างนั้นเหรอครับไม่เป็นอะไรหรอกนะอีกอย่างหนึ่งฉันเองก็เป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์นะเรื่องแค่นี้น่ะจิ๊บแล้วเธอก็ได้เลินเล่อและพลาดทำองุ่นนั้นตกลงไปกับพื้นสิ่งทั้งคู่ก็ได้รีบช่วยกันเก็บอย่างโอลหม่านแล้วภาพก็ตัดมาณเช้าวันต่อมาในตอนนี้น่ะเหมือนกับว่าพวกโคโบก็ได้บุกมาโจมตีสวนองุ่นของทางตระกูลฮาร์ดเป็นที่เรียบร้อยทุกคนนั้นถึงกับตกใจแต่ก็ทำอะไรมันอีกไม่ได้แล้วในตอนนี้แล้วภาพก็ได้ตัดมาที่เหล่าตระกูลฮาร์ดร็อกซี่กับเฟร็ดน่ะเขาได้ออกมาสำรวจเกี่ยวกับพวกโคโบที่ได้บุกมาโจมตีสวนองุ่นของเธอเมื่อคืนนี้แถมมันยังไม่มีแค่นั้นดูเหมือนว่าจะมีหัวหน้าพวกโคโบอยู่ด้วยซึ่งมันก็ไม่ใช่ขนาดปกติมันมีขนาดที่ใหญ่มากทุกคนเองก็เพิ่งจะเห็นมันเป็นครั้งแรกทางเฟร็ดนั้นถึงกับรู้สึกอยากกินไปเลยล่ะจู่ๆสภาพกึ่งโหยหิวของสกิลจอมตะกร้าก็ได้ทำงานตาของเขาข้างหนึ่งได้กลายเป็นสีแดงฉานสภาพแบบนี้ถ้าหากท่านร็อกซี่เห็นแล้วก็ไม่ได้เป็นอันขาดซึ่งเขาก็ได้รีบส่งสเตตัสทางโคโบตัวใหญ่นี้มันมีเลเวลมากกว่า50เลยแถมยังมีฉายาว่าผู้เรียกหาเสียงกรีดร้องเจ้านี่เป็นมอนสเตอร์ที่มีนามซึ่งถือว่าเป็นมอนสเตอร์หายากแล้วมักจะแข็งแกร่งมากเลยทีเดียวซึ่งมันเกิดจากความเกลียดชังที่สะสมมานานหลายวันหลายเดือนจึงทำให้มันได้กลับกลายเป็นมอนสเตอร์ที่เหนือยิ่งกว่านั้นมันได้คำรามออกมาอย่างโหยหาแล้วภาพก็ตัดกลับมาที่ทางหมู่บ้านในตอนนี้น่ะร็อกซี่ได้มาบอกกับทุกคนว่าเรื่องโคโบที่บุกมาที่นี่น่ะทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงหรอกค่ะเดี๋ยวทางเราและอัศวินศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายน่ะจะเป็นคนจัดการให้เองทุกคนนั้นถึงกับชื่นชมในความเป็นผู้นำของทางร็อกซี่รวมถึงเฟร็ดด้วยล่ะนะแต่ทางร็อกซี่น่ะอยากจะขอให้ทุกคนในหมู่บ้านช่วยกันอพยพออกไปก่อนส่วนเหล่าทหารน่ะให้ช่วยเตรียมการต่อสู้เพราะว่าจะให้สู้ลำพังเฉพาะอัศวินศักดิ์สิทธิ์น่ะเหมือนจะยังไม่เพียงพอซึ่งทางชาวบ้านคนหนึ่งก็ได้พูดว่าถ้าหากจะให้เราเตรียมตัวแล้วก็อย่างไวสุดก็คือพรุ่งนี้เลยนะครับแบบนั้นคงจะยังไม่ทันการเอาละสิซึ่งทางร็อกซี่ก็ได้บอกว่าอย่างนั้นก็ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพวกเราอัศวินศักดิ์สิทธิ์น่ะจะช่วยต้านเอาไว้เองซึ่งเฟร็ดก็ได้พูดว่ามอนสเตอร์เลเวล50เลยนะตัวฉันในตอนนี้ก็ยังไม่สามารถเอาชนะได้เลยแต่ว่าถ้าเป็นอย่างนั้นทุกคนเราจะทอดทิ้งดินแดนของตระกูลฮาร์ดไม่ได้อย่างเด็ดขาดแถมยังจะปล่อยให้ท่านร็อกซี่ตายอีกไม่ได้เหมือนกันเอาละกรีดคืนนี้เราจะลุยกันตามกระตัดมาที่ตกดึกในคืนนั้นเฟร็ดนะเขาได้ออกมาข้างนอกเพียงลำพังหมายมันจะจัดการกับพวกโคโบให้สิ้นซากภายในตัวคนเดียวแหละนะเขาจะทวงความยุติธรรมกลับคืนมาซึ่งกรีดก็ได้พูดว่าทำตัวมันผู้พยุงความยุติธรรมเลยนะเงียบปากไว้เลยนะซึ่งเหล่ามอนสเตอร์และหัวหน้าโคโบมันก็เริ่มเดินทัพแล้วกำลังจะมุ่งหน้าไปหาหมู่บ้านเฟร็ดจึงได้ถามกรีดว่ามีไอเดียดีๆบ้างไหมนายแค่ต่อสู้ให้สมกับความตะกร้าเท่านั้นแหละไม่มีอะไรมากมายแล้วทางเฟร็ดก็ได้เริ่มการโจมตีอันดับแรกเขาได้เปลี่ยนอาวุธของเขากลายเป็นธนูซะก่อนแล้วก็เริ่มจัดการกับลูกกระจอกไปทีละตัวแล้วสกิลจอมตะกร้าก็เริ่มทำงานเขาเริ่มมีสเตตัสเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆจากการจัดการกับลูกกระจอกไปเลยนะแล้วเขาก็ได้ยิงนัดหนึ่งใส่ไปทางหัวหน้าของมันพร้อมกับเปลี่ยนอาวุธกลับกลายเป็นดาบแล้วก็พุ่งโจมตีไปแต่ทางโคโบตัวหัวหน้าน่ะมันได้จับลูกกระจอกของมันเข้ามาขวางและรับกระสุนนั่นเอาไว้แถมยังสั่งให้ลูกน้องที่เหลือน่ะรีบเข้าไปจัดการกับทางเฟดซาแต่พวกลูกกระจอกคนนี้น่ะมันก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเฟดหรอกนะเฟดได้จัดการมันได้อย่างง่ายดายแล้วสกิลจอมตะกร้าก็ได้ทำงานเรื่อยๆสเตตัสของเขาได้พุ่งเป็นหลักแสนอีกแล้วถึงแม้จะอยู่เลเวล1เลยนะแต่มันยังไม่เพียงพอหรอกเขาจะไม่ยอมมาจบแค่นี้เขาเลยเริ่มเปิดใช้ธนูอีกครั้งแล้วก็เริ่มที่จะโจมตีปิดฉากไปซะเขาได้โจมตีไปเรื่อยๆและจัดการกับผู้ลูกกระจอกเป็นโจรไม่เหลือซากแต่ทันใดนั้นหัวหน้าของมันก็ได้มาคว้าลูกธนูและหยุดมันเอาไว้เฟดเองนั้นถึงกับตกใจเฟดจึงได้พูดว่าแบบนี้คงได้เข้าไปต่อสู้ระยะประชิดเท่านั้นเลยล่ะแล้วเฟดก็ได้เริ่มเปลี่ยนอาวุธและเข้าไปจู่โจมแต่ทางหัวหน้าของโคโบนั้นมันได้ใช้ชุนเคเป็นอาร์ตของวิชาต่อสู้หากทางเฟดโดนเข้าแล้วก็กระดูกและเครื่องในได้แหลกไปพร้อมกับเกราะแน่ๆแบบนี้ระวังให้ดีล่ะเฟดซึ่งเฟดก็ได้ถอยกลับมาแล้วก็เริ่มบุกโจมตีไปใหม่แต่เขาก็กลับถูกโจมตีที่แขนแต่นั่นน่ะมันก็ไม่เป็นอะไรเพราะทางเฟดน่ะมีสกิลรักษาอยู่ด้วยแล้วทางหัวหน้าโคโบก็ได้โจมตีใส่เฟดอีกครั้งเฟดนั้นถึงก็ลอยกระเด็นเล่นละลิว
และนอนจมอยู่ที่ทานน้ำซึ่งทางโคโบลูกกระจอกก็ได้เดินเข้ามาแล้วกำลังจะจัดการกับทางเฟดไปซะแต่เฟดก็ได้ฟื้นขึ้นมาและฟันแขนมันทิ้งซึ่งทางกรีก็ได้พูดเชยชมไปว่าแกล้งทำไปหมดสติอย่างนั้นหรอเริ่มทำอะไรที่มันดูอวดดีขึ้นได้แล้วนี่แล้วทางหัวหน้าของโคโบก็ได้เริ่มกระหน่ำยิงไปทางเฟดเรื่อยๆซึ่งเฟดนะเหมือนจะไม่สามารถต่อกรกับมันได้เลยเขาจึงได้เริ่มจัดการกับลูกกระจอกไปให้หมดก่อนเหลือไว้เพียงแต่หัวหน้าต่อไปเขาจะเริ่มใช้ท่าไม่ตายลำดับที่1ได้แล้วทางกรีจึงได้บอกให้เฟดนะเอาสเตตัส 10% จากทั้งหมดมาให้กับเขาซะเดี๋ยวเขาจะเริ่มจัดการภายในรวดเดียวเองเข้าใจละเอาไปเลยแล้วทางกรีก็ได้เริ่มเปลี่ยนร่างของตัวเองอีกครั้งกลายเป็นธนูขนาดใหญ่แล้วกำลังรวบรวมพลังเวทโจมตีในการปิดฉากส่วนทางหัวหน้าโคโบเองมันก็จะโจมตีเข้ามาเหมือนกันแล้วเฟดก็ได้เริ่มยิงออกไปบลัดดี้ทามิกันซึ่งพลังทำลายล้างของมันนั้นจะมหาศาลอย่างสุดๆทำเอาหัวหน้าโคโบนั้นถึงกับลอยละลิ้วด้วยตัวแตกสลายแล้วทำให้ภูมิทัศน์แถวนั้นกลายเป็นรูโบไปเลยล่ะเพียงเท่านี้ก็จัดการมันได้แล้วสินะแล้วทันใดนั้นร่างกายของเฟดเขาก็รู้สึกแปลกไปจู่ๆอารมณ์ก็พุ่งปรี๊ดขึ้นนี่มันอะไรกันน่ะซึ่งดูเหมือนนี่จะเป็นการตอบสนองที่ได้ลิ้มรสวิญญาณชั้นดีเป็นครั้งแรกแบบนี้นะมันแยกว่าการคลั่งซะอีกเฟดยับยั้งเอาไว้แล้วภาพก็ได้ตัดมาที่เช้าวันต่อมาในตอนนี้พวกอัศวินศักดิ์สิทธิ์และพวกของตระกูลฮาร์ดได้มาถึงที่นี่แล้วแต่กลับพบกับซากของพวกโคโบแล้วนี่เป็นการโจมตีจากดาบและธนูแถมยังมีการโจมตีที่อันตรายแบบนี้อีกใครกันนะที่เป็นคนจัดการและภาพก็ตัดมาที่บ้านของตระกูลฮาร์ดในตอนนี้ร็อกซี่กับเฟดได้เข้ามาปรึกษากับทางไอชาเกี่ยวกับเรื่องที่มีใครบางคนเข้าไปจัดการกับพวกโคโบให้แล้ววิวทิวทัศน์ที่สวยงามก็ได้หายไปด้วยค่ะซึ่งทุกคนก็จะสงสัยวันนี้นะเป็นใครกันแน่แต่ทางเฟดนั้นเขาก็ได้แต่ทำหน้าเจือนแบบว่าตูไม่รู้เรื่องด้วยนะเฟยแต่ทางร็อกซี่ก็ได้นึกอะไรออกก่อนหน้านี้หนูเคยเจอเด็กสาวชาวกาเรียอยู่ด้วยค่ะซึ่งเธอนั้นดูเหมือนจะแข็งแกร่งเป็นอย่างมากแถมยังมีข่าวลือเกี่ยวกับความสามารถในการต่อสู้ของชาวคาเรียว่าสูงกว่าเราอัศวินศักดิ์สิทธิ์ซะอีกนะคะอาจจะเป็นเธอก็ได้ที่เป็นคนจัดการทางเฟดนั้นถึงกับโล่งใจทางร็อกซี่ก็ด้วยแหละนะเท่านี้ก็สบายใจได้แล้วล่ะค่ะตอนนี้เรากลับเมืองกันเถอะแล้วภาพก็ตัดมาหลังจากนั้นทางไอชาได้เรียกให้ทางเฟดนะให้เข้าไปคุยเป็นการส่วนตัวเฟดฉันมีเรื่องอยากจะขอร้องหน่อยนะช่วยสนับสนุนเด็กคนนั้นและอยู่ข้างๆเธอไปตลอดเลยได้ไหมแต่คนแบบผมคงจะสนับสนุนอะไรไม่ได้มากหรอกนะครับไม่จำเป็นต้องมีฐานะบรรดาศักดิ์หรอกไม่จำเป็นต้องมีพลังแบบอัศวินศักดิ์สิทธิ์ด้วยแต่สิ่งที่สำคัญคือตรงนี้ต่างหากหัวใจยังไงล่ะหัวใจที่อยากจะทำแบบนั้นยังไงล่ะหัวใจเหรอครับใช่แล้วล่ะฉันเองก็เป็นแบบนั้นมาเสมอฉันเป็นประชาชนทั่วไปที่ไม่ได้มีสกิลอะไรเลยแต่ก็ยังสามารถสนับสนุนสามีที่เป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์ได้เนื่องจากมีสายเลือดของอัศวินศักดิ์สิทธิ์ไหลเวียนอยู่เพียงแค่ครึ่งเดียวจึงทำให้เด็กคนนั้นร็อกซี่นะต้องเดือดร้อนแล้วไอชาก็ได้ไอออกมาเหมือนกับว่าเวลาของเธอนะเหลืออีกไม่มากแล้วฉันคงอยู่ได้อีกไม่นานแล้วล่ะเพราะฉะนั้นขอร้องล่ะเฟดช่วยสนับสนุนเด็กคนนั้นทีช่วยเป็นกำลังให้กับร็อกซี่ทีจะได้ไหมขอร้องเลยนะเธอคงจะตอบไม่ได้ทันทีสินะถ้าอย่างนั้นก็ช่วยเก็บไปคิดหน่อยก็แล้วกันแล้วภาพก็ตัดมาในระหว่างที่ทางเฟดนั้นกำลังเดินทางกลับซึ่งเฟดก็ได้คิดเรื่องที่ทางไอชาแม่ของทางร็อกซี่พูดกับเขาเอาไว้ตัวเรามีสิทธิ์จะทำแบบนั้นหรือเปล่านะตัวเราที่หลอกลวงผู้คนอยู่เราที่แบกรับความลับที่เรียกว่าสกิลจอมตะกร้าแล้วภาพก็ตัดมาในตอนที่เฟดกำลังออกไล่ล่ามอนสเตอร์อยู่ทางกรีจึงได้พูดกับเฟดไปว่าก็บอกไปแล้วไงว่ามอนสเตอร์แถวนี้น่ะมันไม่เพียงพอหรอกเราต้องไปหามอนสเตอร์ที่เหนือกับพวกกอบบินพวกนี้ถึงเวลาแล้วเหรอเฟดคงได้คิดวิธีที่จะจัดการตัวเองไว้แล้วสินะซึ่งเฟดในตอนนี้นะสภาพของเขาเริ่มที่จะไม่ปกติแล้วเพราะไม่ว่าเขาจะทำยังไงสกิลจอมตะกร้ามันก็ไม่ยอมอิ่มสักทีเขาจึงได้กลับไปนั่งร้านประจำของเขาพร้อมกับผ้าคาตามันปิดดวงตาสีแดงข้างขวาไว้ด้วยว่าและเชียวเรานะไม่มีสิทธิ์จะสนับสนุนท่านร็อกซี่หรอกและลุงคนหนึ่งก็ได้เดินเข้ามาแล้วก็พูดถึงฮาโดที่จะเป็นคนนำทัพและไปจัดการกับมุคุโระซึ่งมุคุโระก็คือทางเฟดหรือว่าทางพระเอกนั่นเองฮาโดอย่างนั้นหรอวางแผนจะเก็บเกี่ยวประสบ
การณ์จากการต่อสู้ง่ายๆสินะทุกคนจึงได้พูดว่าเพราะถ้าหากเขาไปที่กาเรียล่ะก็คงจะโดนมอนสเตอร์จับกินแล้วแท้ๆแต่ก็ว่าแล้วนะไอ้คนแบบนั้นน่ะมักจะอยู่ในที่ที่ปลอดภัยอยู่เสมอแหละคนที่จะเดินทางไปกาเรียคงจะส่งคนอื่นไปแทนแน่ๆซึ่งเฟดเองก็เพิ่งจะรู้ว่าอัศวินน่ะจะถูกส่งไปที่เมืองกาเรียซึ่งเป็นเมืองที่เมสันเพิ่งจะเสียชีวิตไปซึ่งเฟดก็เริ่มเป็นห่วงทางร็อกซี่ไปอย่างมากเพราะเมืองนั้นน่ะเหมือนอันตรายเกินไปเมสันเพิ่งจะตายไปเองแท้ๆซึ่งตะลุงหัวขาวก็ได้แต่ขอภาวนาว่าอย่าให้เกิดผลลัพธ์ที่เลวร้ายที่สุดเลยนะแต่เขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้หรอกแล้วภาพกระตัดมาที่เหล่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในตอนนี้ทุกคนได้ถูกเรียกตัวมาพร้อมกันแล้วซึ่งทางร็อกซี่เองเธอก็ด้วยเธอได้ถูกมอบหมายคำสั่งให้ออกเดินทางไปณเมืองกาเรียพร้อมกับทุกคนซึ่งเธอก็ได้กลับมาและบอกลากับท่านพ่อของเธอท่านพ่อหนูจะออกเดินทางไปที่เมืองกาเรียค่ะได้โปรดคุ้มครองหนูด้วยนะคะเฟดก็ได้เดินเข้ามาอย่าไปเลยนะอย่าไปที่กาเรียเลยนะครับกาเรียในตอนนี้น่ะหากไปแล้วล่ะก็ไม่มีการันตีว่าจะได้กลับมาด้วยนะครับไม่หรอกฉันตัดสินใจไปแล้วค่ะว่าจะไปซึ่งก่อนที่เธอจะเดินจากไปนั้นเธอได้พูดขึ้นมาว่าสำหรับตระกูลเบลิกและเหล่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนั้นตระกูลฮาร์ดก็เหมือนก้างขวางคอเดินทางไปกาเรียในครั้งนี้คงชักใยกันอยู่เบื้องหลังจากนั้นแหละและภาพก็ตัดมาที่3พี่น้องเบลิกพวกมันได้มาดื่มไวน์อย่างสบายใจเฉิบกับการที่จัดการกับโตเกะกะไปได้ซึ่งนั่นก็คือทางร็อกซี่หากเธอไปถึงเมืองกาเรียเมื่อไหร่คงจะถูกจัดการเหมือนพ่อของเธอนั่นแหละและพวกมันก็ได้หัวเราะชอบใจอย่างมีความสุขแล้วภาพก็ได้ตัดมาหลังจากนั้นทางเฟดนะเขาได้เจ็บใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นและโกรธแค้นพวกตระกูลเบลิกที่อยู่เบื้องหลังทั้งทำร้ายผู้คนที่บริสุทธิ์แถมยังเคยกดขี่เขาและในครั้งนี้ยังจะมาจัดการกับทางร็อกซี่อีกคนที่ปฏิบัติกับคนอื่นเหมือนกับนอนแมลงน่ะฉันจะไม่มีวันยกโทษให้อย่างเด็ดขาดแล้วเฟดก็ได้เข้ามายืนต่อหน้าพวกของฮาโดที่ได้รับมอบหมายให้มาจัดการกับทางมุคุโระมันได้ยืนสลอนหน้าแล้วก็มั่นใจในฝีมือของตัวเองมากว่าทางมุคุโระหรือทางเฟดของเราน่ะจะต้องกากอย่างแน่นอนมันคงจัดการได้อย่างสบายแล้วก็ได้แบกหน้ากลับไปรับรางวัลชมเชยที่ยิ่งใหญ่ส่วนทางเฟดน่ะเขาก็อยากจะทำลายและบกยีพวกของตระกูลเบริกให้สิ้นซากแล้วก็ได้จบตอนที่4ตอนที่5เปิดมาในตอนนี้ทางเฟดเขากำลังจะต่อสู้กับทางฮาโดแล้วก็พลลูกน้องของมันซึ่งทางฮาโดนะมันจะดีใจไปอย่างมากเพราะในครั้งนี้นะมันจะได้นาอย่างเต็มที่เลยล่ะถ้าหากจัดการกับเจ้านี่ได้นะมันจึงได้สั่งลูกน้องของมันทั้งหมดนะบุกเข้าไปจัดการกับทางเฟดซาซึ่งทางเฟดนะเขาก็จะรับมือได้อย่างง่ายดายซึ่งเขาก็ได้เริ่มใช้ซุยเคจัดการกับมันซาซึ่งภายในพริบตานั้นลูกน้องของทางฮาโดนะก็ถูกจัดการไปจนเกลี้ยงที่เหลือก็มีเพียงแต่ฮาโดแล้วนะพร้อมกับลูกน้องอีก2คนแต่ลูกน้องอีก2คนที่เห็นทางดวงตาของทางเฟดนั้นพวกมันก็ถึงก็ตกใจแล้วก็รีบวิ่งหนีออกไปอย่างไวที่เหลือก็มีเพียงฮาโดเท่านั้นแหละฮาโดนั้นถึงก็เจ็บใจไปอย่างมากแต่ไม่คิดเลยว่าไอ้หมอนี่นะมันจะแข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้แกกล้าดีนักเป็นแค่มอนสเตอร์สวัสดิ์แท้ๆข้าจะไม่ยกโทษให้แกแน่แต่ทางฮาโดในตอนนี้นะเขากลับสั่นไปทั้งตัวซึ่งทางเฟดก็ได้เริ่มเปิดผ้าคลุมแล้วก็ถอดหน้ากากของเขาออกซึ่งฮาโดที่เห็นว่าชายคนนี้นะแท้จริงแล้วมันไม่ใช่มอนสเตอร์แต่มันคือทางเฟดนี่เองทำไมขยะอย่างแกถึงมีพลังขนาดนี้ได้ล่ะซึ่งเฟดก็ได้ตอบไปว่าเรื่องนั้นนะไม่มีเหตุผลที่จะต้องบอกแกหรอกนะอวดดีนักนะคิดอยู่ว่าทำแบบนี้แล้วจะรอดไปได้นะรู้หรือเปล่าว่าฉันเป็นใครกันนะฉันเป็นหนึ่งในตระกูลเบริกฉันคืออัศวินฮาโดเบริกเลยนะแต่เฟดนั้นก็ไม่สนใจงั้นก็แสดงให้ฉันเห็นหน่อยสิอัศวินที่ภาคภูมิใจนักนั้นน่ะและทางเฟดกับฮาโดก่อนที่จะเริ่มต่อสู้กันนั้นเฟดได้เริ่มตรวจสอบสเตตัสของทางฮาโดก่อนซึ่งเขาจะมีวิชาดาบศักดิ์สิทธิ์ติดตัวแถมยังอยู่ในระดับเลเวล30อีกซึ่งเขามีคุณสมบัติมากพอที่จะเรียกตัวเองว่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์ได้เลยล่ะแต่นี่นะทำไมคนแบบนี้ถึงมีสกิลแบบนี้ได้ล่ะแล้วทางเฟดก็ได้ถามกรีดดาบคู่ใจขอไปว่ากรีดสามารถทำลายดาบศักดิ์สิทธิ์นั่นได้หรือเปล่ามันก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะข้าไม่ได้อ่อนด้อยกว่าดาบศักดิ์สิทธิ์ที่ผสมโอริฮารุกอนที่ทำจากน้ำมือของมนุษย์หรอกนะเพราะฉะนั้นฟาดฟันได้ตามสบายเลยล่ะค่อยอุ่นใจขึ้นมาหน่อยและทั้งคู่ก็ได้เริ่มการต่อสู้กันซึ่งทางฮาโดนะมันจะเหยียดยานทางเฟดไปอย่างมากเป็นแค่ขยะไร้สมองนะอย่ามาอวดดีนักนะแล้วมันก็ได้เริ่มการโจมตีมหาศาลออกไปซึ่งนี่นะมันจะเป็นเวทแสงแห่งการชำระล้างสลายกลายเป็นผุยผงไปซะเถอะแต่ดูเหมือนว่ามันจะช้าเกินไปเฟดได้ว้าไปอยู่ที่ข้างหลังของมันกว่าจะใช้พลังได้นี่แกนี่มันช้าเหลือเกินนะแล้วเฟดก็ได้ตัดดาบศักดิ์สิทธิ์ของมันที่ภาคภูมิใจหักจนกลายเป็น2ท่อนทำเอามันนั้นถึงกับตกใจแถมเฟดยังได้พูดมาอีกว่ามารับไปสิของสำคัญของแกไม่ใช่อย่างนั้นหรอหาดูที่งานเขาถึงตกใจและคิดที่จะหนีออกไปก่อนแต่ทางเฟดนะไม่ยอมให้หนีไปหรอกนะ
สภาพของแกดูไม่ได้เลยนะน่าสมเพชชะมัดลุกขึ้นมาแล้วเฟดก็ได้เข้าไปกระชากคอเสื้อเดี๋ยวฉันจะเดินทำการชี้นำสั่งสอนให้เองสุนัขที่คิดจะขัดขืนต้องสั่งสอนให้ดีไม่ใช่อย่างนั้นหรอซึ่งนี่นะก็เป็นคำพูดของทางฮาโดที่เขาเคยพูดกับเฟดทั้งหมดอย่าเลยนะปล่อยฉันไปเถอะแล้วเฟดก็ได้เริ่มจับทางฮาโดนะครูไปกับกำแพงกับปูนแล้วก็ต้นไม้แถวๆนั้นจนหน้าตาของฮาโดในตอนนี้นะยับเยินไม่เหลือชิ้นดีเลยล่ะฮาโดได้แต่ขอร้องอ้อนวอนขอสักทีเถอะนะช่วยปล่อยฉันไปเถอะยังกล้าพูดอีกเหรอคนที่กล้าทำเหมือนคนอื่นเป็นหนอนแมลงน่ะแถมยังทำให้ท่านร็อกซี่ต้องเสียท่านพ่อไปคิดหรือว่าฉันจะเห็นใจคนอย่างแกน่ะในตอนนั้นพวกแกทำอะไรไว้บ้างฉันจะขอคืนให้เป็น10 เท่าไปเลยล่ะบัดดี้ทำมิกันแล้วเฟดก็ได้โยนทางฮาโดนั้นให้ลอยขึ้นไปบนฟ้าพร้อมกับเปลี่ยนอาวุธกรีดของตัวเองให้กลายเป็นธนูแล้วก็มอบสเตตัส 10% ให้กับทางกรีดในการโจมตีในนัดนี้เฟดได้ยิงโจมตีใส่ไปที่ฮาโดจนนับไม่ถ้วนไปเลยล่ะแล้วหลังจากที่โจมตีเสร็จเหมือนเขาจะตั้งใจไม่ได้ทำให้ทางฮาโดต้องเสียชีวิตเขาเพียงแค่ยิงแขนขาของมันเท่านั้นฮาโดจึงได้ถามว่าจงใจจะยิงพลาดสินะทำไมล่ะรีบฆ่าฉันสักทีเปล่าหรอกเหตุผลที่ฉันไม่ฆ่าแกนั่นก็เพราะมีบางอย่างที่แกถามอยู่เรื่องร็อกซี่ฮัทนะใหญ่นั่นนะซึ่งภาคไปย้อนกลับไปดูเหมือนว่าเหตุผลที่ทางร็อกซี่ต้องไปที่กาเดียนั้นมันก็เป็นเจตจำนงของเธอเองนั่นแหละเพราะเธอต้องการที่จะเข้าไปช่วยประชาชนถึงแม้ว่าต้องสละชีวิตตัวเองเพียงคนเดียวแต่ถ้าหากช่วยประชาชนได้เพิ่มไปสักคนละก็เธอก็จะขอแลกชีวิตนี้ให้เธอจึงยินดีที่จะเดินทางมาที่กาเดียค่ะซึ่งเรื่องนี้ทำเอาทางเฟดนั้นถึงกับยิ้มออกมานั่นก็สมเป็นร็อกซี่ดีนะซึ่งทางฮาโดที่รู้ว่าทางเฟดน่ะต้องการอยากจะช่วยเหลือทางร็อกซี่มาให้ไปที่ทางกาเดียเขาจึงได้เสนอว่าปล่อยฉันไปเถอะเดี๋ยวฉันจะช่วยพูดให้รับรองว่าร็อกซี่ฮาร์ดจะไม่ต้องไปกาเดียแน่นอนเพราะงั้นช่วยฉันเถอะอย่างนั้นเลยแต่เฟดนั้นกลับพูดไปว่านี่นะมันไม่ใช่การแก้แค้นของร็อกซี่หรอกแต่มันเป็นการแก้แค้นของฉันแล้วก็หุบปากไปซะนี่คือบทลงโทษสำหรับแกแล้วทางเฟดก็ได้แทงดาบทะลุหัวใจของมันจนมันนั้นได้เสียชีวิตไปในที่สุดแล้วสกิลจอมตะกร้าก็ได้ทำงานในตอนนี้เขาสามารถเป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์ได้แล้วเพราะได้ดูสเตตัสทั้งหมดของทางฮาโดนั้นมาอยู่ในตัวซึ่งปีจึงได้ถามว่าจะเอาไงดีล่ะในตอนนี้นายนะสามารถเปลี่ยนอาวุธกลายเป็นเวอร์ชันที่2ได้แล้วจะเปลี่ยนเลยไหมล่ะซึ่งเฟดก็ได้รีบตอบตกลงเพราะถ้าจะให้เก็บสเตตัสและความสามารถของทางฮาโดน่ะแค่คิดก็รู้สึกแย่แล้วล่ะแล้วหลังจากนั้นเขาก็ได้เริ่มมอบสเตตัสทั้งหมดให้กับทางกรีดไปแล้วนี่ก็คือร่างที่2ของทางกรีดมันคือเคียวยักษ์ซึ่งความสามารถของมันคือมีคำสาปฝังอยู่ในใบมีดซึ่งมันสามารถตัดสิ่งของและปรากฏการณ์ได้ทุกอย่างเป็นอาวุธที่สามารถตัดให้ขาดสะบั้นได้ทุกสิ่งอย่างไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแล้วภาพก็ได้ตัดกลับมาที่ทางร็อกซี่ในระหว่างที่ร็อกซี่กำลังเตรียมตัวจะออกเดินทางอยู่นั้นทุกคนก็ได้มาส่งเธอแหละนะทุกคนได้ทำหน้าเศร้าส้อยเพราะทางร็อกซี่นะต้องจากไปดินแดนที่ห่างไกลแถมยังเป็นดินแดนที่ทางพ่อของเธอนั้นได้เสียชีวิตอีกซึ่งก็มีข่าวลือมาหนาหูว่าที่นั่นน่ะมันอันตรายมากๆเลยนะแต่ร็อกซี่บอกว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวฉันจะกลับมาแค่3 ปีเองนะฝากทางคุณเฮาช่วยเฝ้าบ้านแทนด้วยล่ะและร็อกซี่ก็ได้เข้ามาบอกลาทุกคนแล้วก็ได้มาบอกลากับทางเฟดอีกด้วยแล้วเจอกันนะเฟดแล้วเธอก็ได้เริ่มออกเดินทางและหลังจากนั้นทางเฮาก็ได้เอาจดหมายที่ทางร็อกซี่นั้นมอบให้กับทางเฟดซึ่งเหมือนมันจะเป็นจดหมายแนะนำอะไรบางอย่างซึ่งเป็นดินแดนที่ห่างไกลและอีกอย่างหนึ่งตระกูลเบริกนะไม่สามารถทำอะไรได้อย่างแน่นอนซึ่งถึงแม้ว่าร็อกซี่จะจากไปแล้วแต่เธอก็ยังคงเป็นห่วงทางเฟดอยู่ไม่เลิกเพราะกลัวว่าเฟดนั้นจะมีอันตรายแหละนะซึ่งเฟดก็ไม่ได้ตอบรับคำทาบเชิญนี้แต่เขาก็บอกไปว่าเขาหลังจากนี้นะจะมีชีวิตในฐานะทหารครับซึ่งถ้าหากไม่สามารถห้ามไม่ให้ท่านร็อกซี่ไปที่กาเดียได้แล้วก็เขาก็จะเป็นคนติดตามท่านร็อกซี่ไปเองแล้วทางเฟดก็ได้เริ่มเตรียมตัวและเก็บข้าวของซึ่งก่อนที่จะแยกย้ายกันนั้นทุกคนก็ได้มาส่งเขาพร้อมกับมอบเงินมหาศาลในการลาออกให้กับทางเฟดด้วยซึ่งทางหัวหน้าเฮานั้นเขาก็จะรู้ดีว่าเฟดนะคงจะตามท่านร็อกซี่ไปอย่างแน่นอนเขาจึงได้มอบเงินก้อนนี้ไว้ให้ตั้งตัวแหละนะซึ่งในฐานะความภาคภูมิใจของคนใช้ตระกูลฮาร์ดตั้งใจทำให้ดีล่ะเฟดและสามารถกลับมาได้ตลอดเลยนะแล้วเฟดก็ได้เดินทางออกไปซึ่งสิ่งที่เขาต้องการนั่นก็คือทำยังไงก็ได้ที่จะสามารถปกป้องท่านร็อกซี่ด้วยพลังของเขาให้ได้แล้วภาพก็ได้ตัดมาที่ทางร็อกซี่ในตอนนี้เธอได้มาถึงเมืองกาเดียแล้วเธอได้ขึ้นมาพูดปราศัยแทนท่านพ่อของเธอทางเมสันฮาร์ดหน้าที่ของบิดาเมสันฮาร์ดนั้นหลังจากนี้ฉันจะเป็นคนรับช่วงต่อเองค่ะจะขับไล่เทนริลที่ตื่นจากความสงบนับพันปีและเดินเข้าไปใกล้ชายแดนของอาณาจักรเราเพื่อปกป้องเมืองหลวงเซฟาร์ดกับประชาชนของเราฉันขอยืมแรงทุกคนด้วยนะคะแล้วหลังจากที่ทางฮาร์ดนั้นได้ปราศัยเสร็จเธอก็ได้เดินลงมาพร้อม
มาพูดคุยกับหญิงสาวผมสั้นอีกคนนึงซึ่งเหมือนจะรู้จักกันดีด้วยแหละนะและชายคนนึงก็ได้เดินเข้ามาแล้วก็บอกว่าฉันขอร่วมมือด้วยสิซึ่งทั้งคู่ก็อย่าทะเลาะกันยกใหญ่เหมือนจะไม่ค่อยถูกกันละนะซึ่งชายหน้าบากเขาจะมีชื่อว่ามุกเกนส่วนทางหญิงผมสั้นนั้นเธอมีชื่อว่าลิเลียซึ่งทั้งคู่ก็จะขอร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหลกับทางร็อกซี่ละนะเพราะฉะนั้นขอฝากตัวด้วยล่ะแล้วภาพก็ได้ตัดมาที่ทีมวิจัยซึ่งในตอนนี้นะพวกเขากำลังวิจัยเกี่ยวกับอาวุธมากมายต่างๆและยังวิจัยถึงมอนสเตอร์ที่ผิดปกติในช่วงนี้ซึ่งมีข่าวลือเกี่ยวกับมอนสเตอร์ที่ได้ตายในช่วงหลังนี้มาดูเหมือนว่าจะมีร่องรอยของลูกธนูที่ไม่ธรรมดาโจมตีก็ใส่ฝูงมอนสเตอร์พวกนี้ซึ่งมันจะเป็นร่องรอยที่น่าสนใจและไม่ใช่น้อยซึ่งนั่นนะก็คือการโจมตีของเฟดนั่นเองพวกเธอได้เก็บรวบรวมสัตว์มอนสเตอร์พวกนั้นออกมาวิจัยแล้วทางหัวชมพูจึงได้คิดว่าร่องรอยการโจมตีแบบนี้บางทีแล้วเธอก็ได้เปิดสมุดอะไรบางอย่างเธอก็ได้ชี้ไปที่ธนูอันหนึ่งซึ่งนี่แหละอาจจะเป็นสิ่งนี้ที่โจมตีพวกเหล่ากอบบินพวกนี้ก็ได้ซึ่งมันเป็นธนูเวทมนต์และเป็นหนึ่งในความสามารถที่อยู่ในดาบทมิฬซึ่งเป็นอาวุธมหาบาปเลยล่ะซึ่งทางหัวชมพูนั้นก็อยากจะเห็นเลยสักครั้งในชีวิตเพราะเป็นอาวุธที่หาได้ยากเลยแถมสามารถควบคุมพลังเวทได้สูงมากๆซึ่งอาวุธนี้มันก็หมายถึงอาวุธที่ทางเฟดนั้นครอบครองอยู่หรือว่าทางกรีนั่นเองซึ่งความสามารถของเขานั้นถือได้ว่าอยู่ระดับต้นๆของโลกใบนี้เลยล่ะอาวุธมหาบาปนะและภาพก็ตัดมาที่ทางเฟดซึ่งในตอนนี้เขาก็เดินทางมาถึงเมืองเทโทราแล้วซึ่งเป็นเมืองที่ใหญ่และไม่ใช่น้อยซึ่งทางเฟดเองดูเหมือนว่าเขาจะเคยมาที่นี่แล้วเหมือนกันทางกรีจึงได้ถามไปว่าเคยมาที่นี่แล้วอย่างนั้นหรอเปล่าหรอกเมื่อ5 ปีที่แล้วน่ะจะเรียกว่าแค่ผ่านทางมาก็ได้ซึ่งทางเฟดก็ได้นึกย้อนกลับไปในอดีตเหมือนกับว่าเมื่อ5 ปีที่แล้วในสมัยที่เขานั้นยังเป็นเด็กอยู่เขาได้เคยมาที่นี่พร้อมกับถูกเหล่าชาวบ้านนั้นขับไล่ขับส่งแล้วทางเฟดก็ได้เดินไปหารถม้าคันหนึ่งซึ่งเขาจะขอติดรถม้าไปที่เมืองกาเรียนะแต่คนขับรถม้านั้นเขาจะไม่ไปนะครับเพราะนี่นะมันใกล้จะมืดค่ำแล้วอาจจะโดนฝูงมอนสเตอร์โจมตีในตอนกลางคืนแน่ๆให้มาพรุ่งนี้ในตอนเช้าเถอะทางกีจึงได้พูดว่าน่าเสียดายนะทางที่อยากจะตามร็อกซี่ไปแท้ๆแต่กลับต้องมาเสียเวลาอยู่ที่เมืองนี้นะและหลังที่ดังเฟดได้เดินมาสักพักท้องเขาก็ได้ร้องขึ้นมาอีกแล้วทางกรีจึงได้บอกว่าดีละงั้นเรามาหาอะไรรองท้องก่อนแล้วมาหาซื้อของกันดีกว่าและอีกอย่างหนึ่งเรามาที่เมืองค้าส่งแห่งนี้เราควรจะหาฝักดาบที่คู่ควรกับข้าได้แล้วนะเพราะทางเฟดนะในตอนนี้มีสกิลวิชาดาบศักดิ์สิทธิ์อยู่เพราะฉะนั้นฝักดาบที่คู่ควรมันก็เป็นสิ่งจำเป็นซึ่งเฟดในตอนนี้อันดับแรกเขาคงจะต้องหาอะไรกินก่อนละนะแถมทางหัวหน้าเมดเฮายังได้มอบเงินให้มากมายอีกคืนนี้ดีละเรามากินเนื้ออิ่มท้องกันเลยดีกว่าแต่หลังจากที่ทางเฟดได้เดินเข้าไปร้านไปนั้นเขาก็ได้เจอกับเด็กหนุ่มคนหนึ่งซึ่งกำลังขอร้องเหล่าทหารรับจ้างอยู่ว่าให้ไปช่วยหมู่บ้านของเขาด้วยเถอะตอนนี้นะฝูงมอนสเตอร์กำลังบุกมาโจมตีอยู่ซึ่งพวกทหารกิกกี้นั้นเหมือนจะไม่ค่อยชอบใจมากนักเพราะว่าเงินที่จะมาจ้างพวกมันดูเหมือนจะน้อยเกินไปไอ้แค่เศษเงินพวกนี้คิดหรือว่าจะมาจ้างพวกฉันได้แถมมันยังได้กระทืบหัวไอ้ชายคนนี้ไปอีกด้วยถ้าอยากให้ช่วยแล้วก็แสดงความจริงใจออกมาหน่อยสิเร็วเข้าแล้วทางเฟตตี้เหตุการณ์จึงได้เข้ามาห้ามเอาไว้พอแค่นั้นละอะไรของแกกันเนี่ยแกเป็นใครและทางเฟตก็ได้จัดการพวกมันจนราบคาบทำว่าพวกมันนั้นร้องมันหมาไปเลยล่ะแกเป็นใครกันแน่ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะแล้วพวกมันก็ได้วิ่งหนีจากไปซึ่งเหมือนว่าชายคนนี้แท้ที่จริงแล้วเขาจะเป็นคนรู้จักของทางเฟดแล้วนะเขามีชื่อว่าเซโตะซึ่งเซโตะเองก็เป็นลูกของผู้ใหญ่หมู่บ้านที่ทางเฟดนั้นเคยอยู่กับพ่อเขาสมัยเด็กๆแล้วนะในสมัยเด็กๆนั้นเฟดชอบโดนทางเซโตะนี่แหละชอบมาแกล้งอยู่บ่อยครั้งและชอบพูดถึงการที่เขานั้นหิวอยู่ตลอดเวลาช่างเป็นคนที่ไร้ประโยชน์ซะจริงๆแถมยังได้พาพวกเพื่อนๆมารุมทำร้ายทางเฟดอยู่บ่อยครั้งซึ่งพ่อของเฟดนั้นเขาจะเป็นทหารที่กล้าแกร่งและไม่ว่ามอนสเตอร์จะบุกมามากมายสักแค่ไหนเขาก็จะเป็นคนเข้าไปจัดการกับฝูงมอนสเตอร์พวกนั้นถึงแม้ว่าเขาจะได้รับบาดเจ็บมามากก็เถอะซึ่งก็มีทางเฟดในวัยเด็กนั้นคอยปรุงยาและทำการรักษาพ่อของเขาให้เสมอแต่หลังจากที่พ่อของเขาได้เสียชีวิตไปทางหมู่บ้านจึงได้มองว่าในตอนนี้เฟดอยู่ไปก็ได้ประโยชน์เพราะก่อนหน้านี้เหตุผลที่อยู่ที่นี่เป็นเพราะว่าพ่อของเฟดนั้นเขาสามารถปราบมอนสเตอร์ได้ยังไงล่ะแต่เมื่อพ่อของแกตายไปแล้วแกก็จงออกไปจากที่นี่ซะและทุกคนก็ได้รุมขับไล่ทางเฟดนั้นให้ออกไปจากหมู่บ้านและภาพก็ตัดมาณปัจจุบันในตอนนี้เซโตะได้มาก้มหัวขอร้องทางเฟดว่าได้โปรดกลับไปช่วยหมู่บ้านของฉันด้วยเถอะถึงแม้ว่าจะเป็นคำพูดที่เห็นแก่ตัวก็เถอะแต่ได้โปรดเถอะนะ
ฉันรู้ดีว่าพูดเอาแต่ได้แต่ฉันอยากขอยืมแรงเฟดที่กลายเป็นทหารหน่อยนะซึ่งเฟดก็ได้พูดว่าจะให้ฉันกลับไปในหมู่บ้านที่ขับไล่ฉันออกมาอย่างนั้นหรอเซโตะก็ได้แต่ขอร้องถึงแม้ว่าพวกเขาจะผิดก็เถอะแต่ในครั้งนี้นะมันไม่เหมือนกันนะซึ่งกรีก็ได้พูดกับเฟดไปว่าดีเลยไม่ใช่หรอสกิลตะกร้ากำลังหิวอยู่เลยไปจัดการมอนสเตอร์พวกนั้นฆ่าเวลาสักสี่แล้วเฟดก็ได้ตอบตกลงไปดีละไปกันเลยดีกว่าแต่หลังจากที่พวกเขามาถึงหมู่บ้านผู้คนในหมู่บ้านก็ได้ว่าร้ายทั้งเฟดเสียหายแกไปพาขยะที่ถูกขับไล่กลับมาแบบนี้หมายความว่ายังไงกันนะเซโตะแค่ให้ไปหาทหารมาแกยังทำไม่ได้แบบนี้ไร้ประโยชน์ชะมัดเซโตะก็ได้พูดอธิบายให้กับพ่อของเขาไปว่าแต่ทางเฟดนะในตอนนี้เขาเป็นทหารแล้วนะแถมอีกอย่างหนึ่งผมเห็นเขาจัดการทหารต่อหน้าต่อตาเลยล่ะแต่ก็ไม่มีใครเชื่อหรอกนะแค่ทหารรับจ้างคนหนึ่งย่าเอากลับมาไม่ได้ซึ่งเหล่าลูกบ้านก็ได้ถามพ่อของทางเซโตะไปว่าแล้วถ้าหากคืนนี้มอนสเตอร์มันบุกมาแล้วจะทำยังไงพ่อของเซโตะหรือผู้ใหญ่บ้านจึงได้บอกว่าก็เอาไอ้เศษสวะนั้นมาเป็นเหยื่อล่อซะสิซึ่งเฟดที่ได้ฟังอย่างนั้นถือของคืนแต่เซโตะก็ได้เข้ามาห้ามไว้ซะก่อนเฟดตรงนี้ช่วยทนไว้เถอะนะขอโทษด้วยจริงๆซึ่งเฟดก็ได้ยอมทำตามแต่โดยดีและเขาก็ได้เข้ามานั่งอยู่ที่บ้านของทางเซโตะซึ่งเฟดก็ได้บอกว่าไม่เป็นไรหรอกเขาน่ะชินกับเรื่องพวกนี้แล้วล่ะแล้วยังได้ถามถึงภรรยาของทางเซโตะไปอีกว่าภรรยาอยู่ที่ไหนกันล่ะไม่เห็นเลยนะซึ่งดูเหมือนว่าภรรยาของเขานั้นจะเสียชีวิตไปแล้วแถมอีกอย่างหนึ่งสภาพการเงินของหมู่บ้านก็จนอยู่แบบนี้มาตลอดเลยนะคำพูดของหัวหน้าหมู่บ้านก็เลยถือเป็นคำเด็ดขาดนะซึ่งมันก็ทำให้ทางเซโตะนะรู้สึกผิดกับทางเฟดมาโดยตลอดเพราะก่อนหน้านี้เองเขาก็เคยคิดว่าพ่อของเขานะเป็นฝ่ายที่ถูกมาเสมอแต่ว่าหลังจากที่ได้มีลูกความคิดของเขาก็เปลี่ยนไปซึ่งทำให้ทางเฟดนั้นนึกย้อนกลับไปเหมือนในตอนที่พ่อของเขาอยู่ด้วยกันซึ่งมันจะมีความสุขเป็นอย่างมากเซโตะนายเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะช่วยบอกเรื่องมอนสเตอร์แถวนี้หน่อยสิแล้วเซโตะก็ได้เริ่มบอกเรื่องมอนสเตอร์แถวนี้มันปรากฏตัวมาเมื่อ1 เดือนก่อนนะมีข้อมูลคนพบเห็นคาดว่ามันไม่ได้มีเพียงแค่ตัวเดียวแถมมันยังสามารถบินได้อีกด้วยซึ่งมันถือว่าเป็นการรับมือที่ยากเลยล่ะเพราะแบบนี้เองพวกเราจึงตัดสินใจว่าจะไปจ้างทหารมาจัดการนะแต่ก็ไม่เคยรู้ราคาว่าต้องใช้จ่ายเท่าไหร่และในระหว่างคุยกันอยู่จู่ๆทางเฟดเขาก็ได้ท้องร้องออกมาเซโตะจึงได้พูดว่าท้องร้องแบบนี้ตลอดเลยนะงั้นรอเดี๋ยวนะเดี๋ยวฉันจะไปเอาข้าวมาให้เฟดจึงได้ถามกับกรีดไปว่ารู้ข้อมูลของสัตว์ตัวนี้ไหมล่ะซึ่งกรีดก็ได้ตอบไปว่าถ้าหากบอกว่ามันบินได้แล้วก็คงจะเป็นกาก้อยแล้วนะซึ่งมันเป็นมอนสเตอร์ที่ฉลาดน่าดูเลยเริ่มแรกมันจะค่อยๆจู่โจมเพื่อดูท่าทีของมนุษย์แล้วเมื่อเวลาถึงมันจะเข้าจู่โจมกันทั้งฝูงซึ่งมันก็จะคล้ายกับโคโบเลยสินะแล้วทางลูกของทางเซโตะนะเขาก็ได้มาพูดกับทางเฟดว่าคุยอะไรกันอยู่หรอแถมเธอยังได้มอบลูกอมอะไรบางอย่างให้กับทางเฟดด้วยหนูให้อันนี้เอามาและเฟดก็ได้กินมันเข้าไปแล้วก็ได้ชวนทางลูกของเซโตะนะมาเล่นกับเขาก่อนจะดีกว่าไหมและหลังจากที่ทางเซโตะได้เอาข้าวมาให้กับทางเฟดได้กินซึ่งถึงแม้ว่ามันจะมีไม่มากก็เถอะแต่โปรดรับไว้เถอะนะซึ่งเฟดก็ไม่ได้ว่าอะไรและเขาก็ได้เริ่มกินมันแต่ทันใดนั้นเขากลับรู้สึกหน้ามืดและวิงเวียนพอดูเหมือนว่าเขาจะถูกวางยาสลบแล้วนะเซโตะจึงได้พูดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยก่อนหน้านี้กินอะไรแปลกๆเข้าไปหรือเปล่าซึ่งลูกของเซโตะก็ได้บอกว่าเมื่อกี้นี้หนูเอาลูกอมให้พี่ชายกินไปนะคะลูกอมอย่างนั้นหรอคือว่าท่านปู่ให้มานะคะท่านพ่อเหรออย่างนี้นี่เองคิดจะใช้เฟดเป็นเครื่องมือสังเวยจริงๆสินะแล้วทางเซโตะก็ได้พยายามที่จะปลุกเฟดให้ฟื้นสติขึ้นมาและทันใดนั้นฝูงกากอยนะเหมือนก็ได้บุกโจมตีมาที่หมู่บ้านซึ่งเฟดก็ยังนอนหลับไม่รู้สติอยู่เลยแล้วก็ได้จบตอนที่5ตอนที่6เปิดมาดูเหมือนว่าเหล่ากากอยนั้นได้บุกมาโจมตีที่หมู่บ้านแห่งนี้แล้วซึ่งทุกคนก็ตื่นตระหนกไปอย่างมากแต่ทางเฟดนั้นเขายังคงหลับอยู่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยถึงแม้ว่าทางกรีจะพยายามปลุกทางเฟดให้ตื่นขึ้นมาก็เถอะแต่ไม่ว่าจะพูดยังไงดูเหมือนฤทธิ์ของยานแหละจึงทำให้เขานั้นยังไม่ตื่นขึ้นมาสักทีถามว่าทางกรีก็ไม่รู้เลยว่าตัวเขานั้นควรจะทำยังไงดีน่ะซึ่งเซโตะก็ได้พยายามปรุงยาได้บางอย่างเพื่อให้กับทางเฟดนั้นได้ดื่มเพื่อหวังว่าทางเฟดนะเขาจะได้ฟื้นสติกลับมาซึ่งหลังจากนั้นทางเฟดเขาก็ได้ดื่มยาและฟื้นสติกลับมาซึ่งเขาก็ได้รู้ข้อมูลกับทางเซโตะมาว่าตัวเขานั้นถูกแอบวางยานอนหลับอยู่นะเหมือนจะเป็นฝีมือของพ่อของทางเซโตะนี่แหละถึงแม้ว่าเฟดนั้นจะไม่ค่อยชอบใจมากก็เถอะแต่ไงซะพวกกากอยก็ได้บุกมาถึงที่หมู่บ้านนี้แล้วมีแต่จะต้องออกไปสู้เท่านั้นนะแล้วเฟดก็ได้เดินออกไปพร้อมกับพบกับชาวบ้านที่ถูกเผาไหม้ไปตอตะโกและก็มีพวกกากอยจำนวนมากซึ่งมัน
ได้ทำการบุกโจมตีไปที่ทางเฟดแต่เฟดก็สามารถก็โดดหลบออกไปได้อย่างทันท่วงทีซึ่งพวกมันก็ได้วินบอลอยู่เต็มไปหมดเฟดจึงได้เริ่มใช้สกิลตรวจจับดูเหมือนพวกมันจะมีเลเวลมากกว่าเลเวล27อีกถือว่าเป็นการรับมือได้ยากเลยล่ะกรีดจึงได้บอกว่าใช้เคียวสิหากใช้เคียวแล้วก็จะสามารถฟันพวกมันได้นะเฟดจึงได้เริ่มเปลี่ยนอาวุธของเขานั้นให้กลายเป็นเคียวที่มีความสามารถในการตัดทุกสรรพสิ่งซึ่งความสามารถของมันแม้แต่เปลวเพลิงที่ทางกากอยนั้นปล่อยออกมาเขายังสามารถตัดมันออกไปได้เลยตัดได้ทุกอย่างจริงสินะไอ้หมอนีนาซึ่งมันจะเป็นการลบปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นมันก็ไม่อาจลบเปลวเพลิงที่กำลังติดไหม้อยู่ซึ่งหลักกากอยที่เห็นว่ามีคนปรากฏตัวออกมาพวกมันจึงได้เตรียมตัวตั้งรับเฟดก็ได้แต่ยืนเตรียมพร้อมที่จะโจมตีกลับซึ่งพวกกากอยก็ได้ร่วมพลังกันกลายเป็นบอลเพลิงขนาดยักษ์โจมตีมาใส่ที่ทางเฟดจึงได้ฟาดเคียวที่อยู่ในมือรับไปซะแล้วก็ได้ตัดพวกกากอยที่นั่นจะเกลี้ยงรวมถึงบอลเพลิงอันนั้นด้วยแหละนะกากอยหลายตัวนั้นได้แหลกสลายไปในการโจมตีเพียงครั้งเดียวแต่ยังไม่จบเท่านั้นหรอกนะแล้วสกิลจอมตะกร้าของทางเฟดก็ได้เริ่มทำงานซึ่งสกิลที่เขาได้เพิ่มมันก็คือสกิลกระสุนเพลิงที่เหลือก็คือบอสของทางกากอยพวกนี้แหละมันเป็นบอสขนาดใหญ่มันได้มีอะไรบางอย่างอยู่ที่หลังของมันแถมเลเวลของมันยังมากกว่าเลเวล47อีกถือว่าเป็นตัวตึงเลยล่ะในครั้งนี้แถมยังมีสกิลเพลิงและสกิลการต้านทางเพลิงอีกทางกรีจึงได้พูดว่าเฟดเจ้าต้องยิงมันด้วยกระสุนเพลิงในระยะเผาขนนะถึงจะสร้างดาเมจให้มันได้แบบนี้ผมต้องรอจังหวะอย่างเดียวแต่ทางกากอยตัวบอสน่ะมันจะไม่รอให้ทางเฟดได้ทำอะไรหรอกมันได้บุกเข้ามาที่เฟดอย่างความไวสูงพร้อมกับกำลังจะโจมตีใส่ทางเฟดด้วยแต่เฟดก็ได้สวนกลับด้วยการโจมตีเดียวและเขาก็จะเป็นคนที่เอาชนะมันมาจนได้และสกิลการทำงานของเขาก็ได้เพิ่มขึ้นแถมยังได้รับสกิลต้านทานเพลิงขึ้นมาอีกแต่หลังจากที่เขาชนะมันก็จริงดูเหมือนว่าหมู่บ้านที่เขาเคยอยู่น่ะมันจะไม่เหลือสภาพเขาโครงเดิมอีกแล้วตอนนี้จะเหลือเพียงแค่เฟรดเซโตและก็ลูกของเซโตแล้วก็ยังไม่รู้ว่ามีใครรอดมาอีกบ้างไหมแต่ที่นี่คงจะเรียกว่าหมู่บ้านไม่ได้อีกแล้วล่ะซึ่งเฟรดก็ได้เริ่มทำการตรวจสอบอะไรบางอย่างเขาได้หยิบยาแถวนั้นออกมาดูซึ่งทางเซโตก็ได้ถามมาว่าเฟรดนี่นายสามารถใช้สกิลตรวจสอบได้อย่างนั้นหรองั้นถึงไม่ต้องทำงานอันตรายอย่างทหารนายก็ใช้ชีวิตด้วยสกิลตรวจสอบได้นี่นาซึ่งทางเฟรดก็ได้คิดในใจขึ้นมาว่าแต่เขามีสกิลจอมตะกะเนี่ยสิซึ่งเป็นสกิลที่แหกหลักการของพระเจ้าทั้งหมดฉันไม่มีหนทางอื่นนอกจากการต่อสู้หรอกเพราะฉะนั้นมีเดียต้องหางานทำอย่างนี้เนี่ยแหละซึ่งทางเซโตเองก็ไม่ได้ว่าอะไรพร้อมกับบอกขอโทษทั้งเฟรดไปเกี่ยวกับเรื่องที่ผ่านมาทั้งหมดแล้วเขาก็ได้ขอให้เฟรดนะช่วยอะไรเขาสักอย่างสิมีเรื่องในใจที่ทางเซโตนะอยากจะเคลียร์อยู่เขาได้ขอให้ทางเฟรดนะต่อยหน้าเขามาสักทีเถอะซึ่งเซโตก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรไปถ้าอย่างงั้นเซโตกัดฟันไว้ล่ะแล้วเฟรดก็ได้ต่อยเข้าไปเต็มแรงเลยล่ะทำเอาเซโตนั้นถึงกับล้มลงไปเลยขอโทษด้วยนะเฟรดนายไหวหรือเปล่าเนี่ยหลังจากนี้ไปนายก็อยู่กับลูกสาวให้ดีๆล่ะเซโตเฟรดเองก็ดูแลตัวเองด้วยนะและทั้งคู่ก็ได้เริ่มแยกย้ายจากกันซึ่งก่อนที่ทางเฟรดจะกลับนั้นเขาได้มาที่หลุมศพของทางพ่อของเขาพร้อมกับหวนนึกถึงในตอนที่เขานั้นยังอยู่กับพ่อของเขาอยู่ซึ่งตอนนั้นจะมีความสุขเป็นอย่างมากแล้วหลังจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่ทางร็อกซี่ในตอนนี้ฝ่ายของทางร็อกซี่น่ะเขาได้มาพักอยู่ที่ไหนสักแห่งเพื่อที่จะเตรียมเสบียงกันแหละนะแล้วมูเกนก็ได้พูดขึ้นมาว่าระวังตัวไว้ด้วยล่ะที่นี่อาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้หมายความว่ายังไงเหรอคะคุณมูเกนไปถึงแล้วก็จะเข้าใจเองแหละครับซึ่งทางร็อกซี่เขาก็ได้นึกถึงทางพ่อของเขาแล้วภาพก็ได้ตัดมาที่ทางเฟดอีกครั้งในตอนนี้เฟดนะเขากำลังจะเดินทางต่อเพื่อเดินไปหาทางร็อกซี่แหละนะซึ่งเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเขาก็ได้รับคำขอในการคุ้มกันในระหว่างการเดินทางมาด้วยซึ่งคนที่ขอให้เขาคุ้มกันนั้นเห็นทางเฟดนั้นทำตัวสบายใจเกินไปจึงได้ถามว่าทำตัวชิวๆแบบนั้นคุณจะคุ้มกันผมได้จริงเหรอขอโทษทีนะครับแต่ฉันจะจ่ายให้3เหรียญทองหากเกิดอะไรขึ้นก็ฝากด้วยล่ะเข้าใจเลยล่ะครับถึงจะเห็นผมแบบนี้แต่ผมก็สู้เก่งเลยนะครับกล้าพูดมากเลยนะแต่ฟังแล้วอุ่นใจขึ้นเยอะเลยล่ะและทันใดนั้นก็ได้มีใครบางคนเข้ามาขวางหน้าไว้รถม้าตรงนั้นน่ะโทษทีนะแต่ห้ามผ่านไปดูเหมือนว่ามันจะเป็นโจรกีกี้แหละนะจงทิ้งข้าวของทั้งหมดไว้แล้วก็ไปไหนก็ไปซะแต่ทางเฟดน่ะก็ได้ปรากฏตัวออกมาและทางกรีกก็ได้พูดขึ้นมาว่าหากรู้ว่าจะเจอเรื่องแบบนี้เราลองเรียกเงินเพิ่มอีกจะดีไหมนะเฟดจึงได้พูดไปว่าอย่างโลภเหมือนเคยเลยนะกรีกทางพ่อค้าจึงได้รีบร้องขอทางเฟดไปว่าช่วยผมด้วยเถอะช่วยผมด้วยพี่ชายแข็งแกร่งสินะได้โปรดเถอะช่วยทำอะไรสักอย่างทีผมมีลูก6 ขวบและ7 ขวบอยู่ซึ่งเขาน่ะก็จะตื่นตระหนกไปอย่างหนักแต่เฟดก็บอกไปว่าไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวผมจะช่วยเองแล้วพลทหารกีกี้น่ะก็ได้เตรียมตัวที่จะบุกโจมตีมาแต่ทันใดนั้นพวกมันก็ได้ถูกทางแม่หัวขาวโจมตีจนลอยและลิ้วไปเลยล่ะล้างไม่ดีอีกแล้วซึ่งเธอก็ไม่ใช่ใครอื่นเธอคือคนเมื่อตอนนั้นนี่ซึ่งเธอได้มาขอทวงหนี้ที่ติดไว้ตอนล่าโคโบแหละนะเธอได้บอกว่าฉันขอติดรถไปด้วยสิซึ่งทางพ่อค้าก็ไม่ได้ว่าอะไรเชิญขึ้นในตาม
สบายเลยนะครับซึ่งเธอก็ได้ขึ้นไปแต่ดูเหมือนว่าเธอนั้นจะหนักเกินไปทำเอารถม้านั้นไงเองไปเลยล่ะเฟรดเองก็สงสัยแล้วเธอก็ได้บอกกับดาบของเธอว่าสล็อตกลับคืนสู่สภาพเดิมซึ่งดูเหมือนว่าเธอจะสามารถเปลี่ยนน้ำหนักของอาวุธได้แล้วนะและทั้งคู่ก็ได้มาถามชื่อกันซึ่งทางน้องไม้ก็ได้พูดมาว่าเป็ดแห่งจอมตะกร้าสินะทำไมเธอถึงรู้เรื่องจอมตะกร้าได้ล่ะเพราะฉันเองก็เป็นผู้มีสกิลมหาบาปเหมือนกับนายยังไงล่ะก็ต้องรู้แน่นอนอยู่แล้วมหาบาปอย่างนั้นหรอดูเหมือนว่ากรีดจะไม่เคยเล่าเรื่องอะไรแบบนี้ให้กับทางเฟรดนั้นได้รู้เลยซึ่งทางน้องโลลีก็ได้พูดมาว่าฉันคือไม้แห่งโทสะฝากตัวด้วยนะโทสะอย่างนั้นหรอซึ่งเธอก็จะท้องร้องหิวโจ๊กๆเหมือนกับทางเฟรดเลยล่ะทางเฟรดจึงได้เอาเนื้อตากแห้งให้กับเธอได้กินลองชิมนี่หน่อยเป็นไงล่ะเธอก็ได้รีบแดกเข้าไปอย่างโหดเหี้ยมถามว่าทางเฟรดนั้นเธอก็บ่นไปเลยล่ะเดี๋ยวก่อนสิอย่ากินหมดสิเก็บไว้ฉันบ้างสิแต่น้องนั้นก็ไม่ได้สนใจอะไรแล้วพวกเขาก็ได้มาถึงเมืองกันแล้วหลังจากที่กำลังเข้าไปในเมืองนั้นก็ได้มีหญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังวิ่งหนีตัวอะไรบางอย่างอยู่แต่ก็ได้อัศวินหน้าหล่อน่ะเข้ามาปกป้องเอาไว้คุณหนูเดี๋ยวผมจะจัดการให้เองครับซึ่งไอ้ชายหัวเขียวคนนี้เขาจะมีชื่อว่ารูดอฟซึ่งเขาเป็นคนที่โหล่เหลาจนสาวๆนั้นถึงกับกรี๊ดไปเลยล่ะซึ่งดูเหมือนว่าทางรูดอฟเขาก็ได้เตรียมตัวออกมาต้อนรับทางร็อกซี่ที่กำลังจะมาถึงแล้วนะซึ่งทางพ่อค้าที่มากับทางเฟดน่ะเขาก็จะรู้ดีแถมเขายังบอกว่าท่านร็อกซี่กับกองทัพคงจะมาถึงที่นี่หนีไม่นานแล้วล่ะซึ่งเฟดนั้นถึงก็ตกใจทั้งที่คิดว่าตามหลังมาแท้ๆแต่กลับนำหน้ามาซะงั้นแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกนะซึ่งทางพ่อค้าก็ได้มอบเงินรางวัลให้กับทางเฟดในการที่พาเขามาถึงที่นี่ได้แล้วนะนี่ยังไงล่ะเงิน3 เหรียญทองตามที่สัญญาไว้แต่ทางน้องหัวขาวน้องไม้เธอก็ได้เข้ามาแย่งซะก่อนเพราะผลงานในครั้งนี้น่ะน้องเป็นคนชั่วไว้นะเพราะฉะนั้นน้องจะเป็นคนเก็บเงินนี้ไว้เองแต่หลังจากนั้นเฟรดก็ได้คิดกับตัวเองว่าหลังจากนี้เขาจะเอายังไงดีล่ะคงจะต้องไปหาโรงแรมพักสักหน่อยละกันแล้วทันใดนั้นน้องไม้น่ะน้องก็ได้เผลอหลับกลางหลังของทางเฟรดไปเลยแหละนะยืนหลับได้ซะนี่เธอเนี่ยนะแปลกคนจริงๆเลยแล้วเฟรดจึงได้จำยอมแบกน้องและพาน้องไปหาที่นอนสักหน่อยแล้วนะซึ่งเขาก็ได้เดินไปเรื่อยๆแล้วก็เจอกับชาย2 คนที่มาพูดกับเขาว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่แรนด์เซ็นเตอร์นะเจ้าของร้านที่ดินท่านรูดอฟอันยิ่งใหญ่ขอต้อนรับทุกคนนะดูเหมือนว่าพวกนี้จะเป็นคนของทางรูดอฟแหละนะเฟรดนั้นก็ได้สงสัยดูเหมือนว่าทุกคนจะเคารพในตัวอัศวินศักดิ์สิทธิ์มากเลยอย่างนั้นหรอแล้วทางเฟรดก็ได้หันไปถึงสัญลักษณ์ที่หลังต้นคอนั่นมันสัญลักษณ์อะไรกันนะแล้วหลังจากนั้นเขาก็ได้เดินทางมาเรื่อยๆแต่กลับถูกทหารขวางทางเอาไว้วันหลังจากนี้ห้ามผ่านไปเด็ดขาดต้องเป็นพลเมืองของเมืองนี้เท่านั้นถึงจะผ่านไปได้ซึ่งเฟรดก็ได้หันไปเห็นสัญลักษณ์ที่คอของทหารคนนี้อีกแล้วซึ่งมันจะไม่เหมือนกับพวกคนก่อนหน้านี้นะเหมือนจะมีอะไรแปลกๆไปละสิแถมยังมีตราสัญลักษณ์อีกมากมายที่ไม่เหมือนกันอีกหรือว่ามันมีไว้แบ่งชนชั้นกันอย่างนั้นหรอแบบนี้เปิดเผยดีนะเพราะงั้นประชาชนจึงต้องแสดงความเคารพออกมาอยู่แล้วล่ะซึ่งนั่นก็เพราะว่าหากใครไม่แสดงอำนาจและแสดงให้ว่าตระกูลดรอปยิ่งใหญ่กว่าตระกูลฮาร์ดก็จะถูกทางรูดอฟจับสังหารทั้งหมดจึงทำให้ทุกคนหวาดกลัวเพราะรูดอฟจะไม่ยอมเสียหน้าหรอกนะเขาได้สังหารคนที่ไม่ทำตามเขาคนทั้งเมืองจึงยอมทำตามเพราะไม่อย่างนั้นรูดอฟจะโกรธและอาละวาดแล้วก็ไม่รับรองว่าทุกคนจะเหลือชีวิตรอดอย่างแน่นอนหลังจากนั้นทางเฟรดก็ได้พาทางน้องไม้นั้นมานอนที่ไหนสักแห่งซึ่งกรีกก็ได้พูดมาว่าไม่คิดเลยนะว่าเธอจะยังมีชีวิตอยู่นะทางเฟรดจะได้ถามไปว่ารู้จักกับไม้ด้วยอย่างนั้นหรอกรีดเป็นโชคชะตาแห่งสวยตั้งแต่สมัยก่อนแล้วล่ะกับดาบของเธอสล็อตตรงนั้นน่ะหมายถึงควานของไม้งั้นหรอใช่เลยล่ะเขาเป็นพวกพ้องของข้าน่ะเป็นอาวุธแบบเดียวกันทางเฟรดจึงถามไปว่าเมื่อกี้ไม้พูดถึงเรื่องสกิลมหาบาปด้วยมันคืออะไรอย่างนั้นหรออาจจะถึงเวลาอันควรที่จะต้องบอกนายแล้วก็ได้นะเกี่ยวกับสกิลมหาบาปน่ะสกิลจอมตะกร้าโทสะโลภะเกลียดคร้านราคะริษยาและเย่อหยิ่งสกิลพวกนี้กำเนิดจากการแหกหลักการของพระเจ้าเพราะงั้นถึงได้เรียกว่าสกิลมหาบาปและอาวุธมหาบาปยังไงล่ะในบรรดาทั้งหมดจอมตะกร้าถือเป็นบาปมหันต์เนื่องจากเป็นพลังเพียงหนึ่งเดียวที่มีความเป็นไปได้ในการทำลายกฎของเลเวลของพระเจ้าที่ซ่อนเอาไว้อยู่บาปเพราะอย่างนั้นเองงั้นหรอฉันถึงได้ลิ้มรสชาติของวิญญาณเข้าไปจึงไม่สามารถหยุดยั้งจอมตะกร้าไว้ได้เป็นการลงโทษของบาปสินะซึ่งสังเฟรดนั้นก็ได้นึกสงสัยว่าสกิลบ้าๆนี้
มันมีไว้ทำอะไรกันแน่หากความรู้สึกสั่นคลอนสักวันอาจจะทำให้ชีวิตของพวกเจ้าดับสูญก็ได้นะจิตใจไม่ไหวจะถูกจอมตะกละกลืนกินซึ่งเฟดจำเป็นจะต้องหาพลังที่จะต่อต้านมันไว้ให้ได้โดยการที่คงสภาพกึ่งหิวโหยเอาไว้แล้วทางกรีกก็ได้ชวนเฟดนะไปกันเถอะเราไปลุยกันดีกว่าหลังจากนั้นเฟดก็ได้ออกมาข้างนอกเขาได้ออกมาตามหาเหล่ามอนสเตอร์ที่จะทำการทดสอบอะไรบางอย่างแล้วนะอันดับแรกนะเขาได้เริ่มเรียกใช้ธนูออกมาและให้นึกถึงทางสกิลเพลิงหลังจากนั้นก็ได้เปลี่ยนลูกธนูกลายเป็นกระสุนเพลิงเป็นกระสุนเพลิงเวทโจมตีเข้าไปใส่ที่มอนสเตอร์ตัวนี้ซึ่งดูเหมือนว่าหลังจากที่ทางเฟดนั้นได้จัดการและกลืนกินวิญญาณขั้นสูงทำให้อาการของเขานั้นเริ่มจะออกมาอีกแล้วซึ่งพวกนี้ก็ได้อาละวาดและออกมาเรื่อยๆมันมีชื่อว่าเซนต์แมนแหละนะเฟดจึงไม่รอช้ารีบจัดการมันไปเรื่อยๆแล้วภาพก็ได้ตัดมาที่ทางน้องไม้น้องได้ฟื้นสติขึ้นมาแล้วล่ะนะพร้อมกับท้องที่กำลังหิวโหยน้องได้เดินลงมาข้างล่างแล้วก็ได้มาเห็นกับป้ายอันหนึ่งซึ่งเขียนว่าผู้ที่จัดการกับแซนโกเลมได้จะมีรางวัลให้ด้วยนะโกเลมเป็นมอนสเตอร์ที่แม้แต่รูดอฟก็ไม่สามารถจัดการได้ซึ่งเหมือนมันจะมีพลังที่แข็งแกร่งไปอย่างมากชายแก่ที่นั่งข้างๆได้พูดเอาไว้หากไม่จัดการมันความตายก็จะมาเยือนเจ้าและภาพก็ตัดกลับมาที่ทางเฟดกำลังโจมตีมันอย่างเมามันอยู่เลยล่ะและสกิลจอมตะกร้าก็เริ่มทำงานซึ่งการที่ทางเฟดนั้นรู้สึกเหมือนอยู่ที่ทะเลทรายแต่กลับได้ดื่มน้ำเพียงแค่หยดเดียวดูเหมือนว่าถึงเวลาที่จะเติมเต็มสกิลจอมตะกร้าแล้วล่ะหากมันบ้าคลั่งขึ้นมาอีกละคงแย่แล้วเฟรดก็ได้สัมผัสถึงกลิ่นอะไรบางอย่างกลิ่นแบบนี้มอนสเตอร์ที่มีนามอาหารจานหลักของเราอย่างนั้นเหรอแล้วภาพก็ตัดมาที่มอนสเตอร์ตัวใหญ่ยักษ์ในตอนนี้เหล่าทหารกำลังเตรียมรับมือกับมันอยู่แต่ก็ไม่มีใครสามารถจัดการกับมันได้เลยไอตัวแบบนี้น่ะคงจะไม่มีใครจัดการกับมันได้หรอกนะแล้วทันใดนั้นเฟรดก็ได้ปรากฏตัวขึ้นอย่างมาเททุกคนนั้นถึงก็ถามมาเลยว่าไอหมอนี่นะมันเป็นใครกันแน่มอนสเตอร์ตัวนี้น่ะฉันขอรับเอาไว้เองและเฟรดก็ได้เริ่มการโจมตีซึ่งเหล่าประชาชนทั้งหลายก็ได้พูดมาว่าตัวคนเดียวน่ะนายเอาชนะมันไม่ได้หรอกแล้วจะทำยังไงล่ะทางกรีกจึงได้พูดว่านายจะเป็นผู้ประดุงความยุติธรรมอีกแล้วงั้นหรอเปล่าหรอกแล้วเฟรดก็ได้ส่งสเตตัสของมันซึ่งไอสัตว์อสูรตัวนี้น่ะมันจะมีเลเวลมากกว่า60ซึ่งมันถือว่าแข็งแกร่งเป็นอย่างมากมันได้เดินทำการโจมตีไปที่เฟรดซึ่งเฟรดก็ได้ใช้ธนูเพลิงของเขานั้นโจมตีได้ส่วนกลางแต่เหมือนจะยังไม่พอหรอกนะเฟรดได้เริ่มเปลี่ยนอาวุธและเข้าไปโจมตีระยะประชิดแต่กรอกของมันก็จะแข็งแกร่งเกินไปแถมยังมีสกิลพายุอีกซึ่งมันวางแผนตั้งใจจะให้เฟรดนั้นติดอยู่ด้านในแล้วจะถูกหินบดขยี้จากด้านในนั้นเฟรดจึงได้พูดว่าแบบนี้ก็สวยสิเดี๋ยวจะลบไปพร้อมกับปรากฏการณ์เลยแล้วเขาก็ได้เรียกเคียวออกมาแล้วก็ฟันมันไปซะจงหายไปซะแต่แค่ทีเดียวนะมันจะยังไม่พอหรอกเฟรดได้เดินทำการปิดฉากแต่ดูเหมือนว่ามอนสเตอร์มันจะได้ปล่อยแสงอะไรบางอย่างและหลบหนีไปซึ่งเฟรดไม่ยอมให้มันหลบหนีหรอกนะเขาได้เปลี่ยนอาวุธเป็นธนูกรีดใช้บัดดี้ทำให้กันแล้วก็เอา 10% ของฉันไปซะซึ่งทางกรีกก็ได้เริ่มเปิดใช้ท่าใหญ่แถมยังเสริมด้วยพลังเวทมนต์เพลิงอีกด้วยโจมตีใส่ไปที่ลูกแก้ววิญญาณอันนี้จนมันนั้นระเบิดไปเลยล่ะแล้วสกิลจอมตะกร้าก็ได้ทำงานซึ่งในตอนนี้เขาได้เพิ่มสกิลเวทมนต์พายุทะเลทรายมาด้วยหลังจากที่จัดการมันได้เสร็จเราทุกคนที่เห็นว่าเฟรดนั้นสามารถเอาชนะได้ตัวคนเดียวจึงได้มาขอขอบคุณเลยนะไม่เคยเห็นทหารที่ทำแบบนี้ได้มาก่อนเลยนายเนี่ยสุดยอดจังเลยนะถึงหน้าตาจะดูน่าสงสัยสุดๆก็เถอะแต่นายก็ได้ช่วยเราไว้จริงๆเพราะฉะนั้นขอบคุณมากนะหากเดือดร้อนเมื่อไรก็สามารถพึ่งพาได้เลยนะฉันมีชื่อว่าบันและนายน่ะชื่ออะไรล่ะเฟรดจึงได้มโนชื่อไปว่ามุคุโระน่ะทุกคนจะได้เริ่มถามเกี่ยวกับอุปกรณ์ของทางมุคุโระน่ะว่าใช้แค่ดาบเล่มนั้นจริงๆงั้นหรอไม่มีอุปกรณ์เสริมอื่นเลยบ้างหรือไงซึ่งเฟรดน่ะมีเพียงแค่ดาบจอมตะกร้าอย่างกรีดมันก็เกินพอแล้วนะเพราะมันสามารถก้าวข้ามหลักการของเลเวลได้ยังไงล่ะซึ่งทำให้เขานั้นสามารถแข็งแกร่งได้โดยไร้ที่ติแล้วภาพก็ได้ตัดมาที่ทางน้องไม้อีกครั้งซึ่งน้องก็ได้อาบน้ำและแก้ผ้าอยู่กลางบ้านโดยที่ไม่สนใจทางเฟรดเลยนะแถมยังได้พูดมาว่าเห็นเด็กแบบเฟรดเห็นเข้าแล้วก็ไม่เห็นจะต้องอายอะไรเลยนี่แต่ทางเฟรดนั้นก็บอกไปว่าแต่ฉันอายนะหรือนายคิดทะลึ่งกับฉันอยู่งั้นหรอไม่ได้คิดสักหน่อยเฟยกีจึงได้พูดว่าสนิทกันดีจริงๆเลยนะผู้นายน่ะและน้องก็ได้เริ่มแต่งตัวออกไปเฟรดจึงได้ถามว่าจะออกไปไหนอย่างนั้นหรอลาเซนโกเลมน่ะฉันจัดการไปแล้วล่ะทำมอนน้องนั้นถึงก็โกรธไปเลยรางวัลของฉันแกกล้ามากนะใจเย็นก่อนไหมเดี๋ยวจะแบ่งให้ครึ่งนึงแล้วกันนี่เป็นเงินรางวัลที่จัดการกับ
เซนต์โกเลมได้100เหรียญทองน่ะซึ่งทั้งคู่ก็เลยลงมารับเงินรางวัลแล้วทางไมค์ก็ได้ถามเฟดไปว่าไอ้หน้ากากนั้นมันคืออะไรกันน่ะเชื่อมชะมัดเลยนะเฟดจึงได้ตอบมาว่าคนที่ปราบปรามฉันใช้ชื่อในฐานะมุคุโระน่ะเลยต้องกลับมารับรางวัลในฐานะมุคุโระน่ะสิแล้วทางรูดอฟก็ได้ปรากฏตัวออกมาแกคือมุคุโระที่จัดการเซนต์โกเลมได้อย่างนั้นหรอมันพร้อมที่จะหาเรื่องทางเฟดอย่างเต็มที่มาแนวทหารเข้ามาด้วยนายคิดจะทำอะไรกันแน่น่ะแกน่ะไม่มีสิทธิ์จะมาปฏิเสธฉันหรอกนะฉันเป็นถึงอัศวินศักดิ์สิทธิ์สั่งก็ต้องทำตามสิแล้วทางน้องไม้ก็ได้เข้าไปพูดว่าแบบนี้ก็แย่สิฉันจองเขาไว้แล้วนะแกเป็นใครกันล่ะเนี่ยเด็กไม่ซิงกลิ่นน้ำนมแบบแกน่ะกลับบ้านไปเถอะไปซึ่งคำพูดนี้แหละทำเอาทางน้องไม้นั้นจากการฟาดทางรูดอฟก็เด่นลอยไปหลายเมตรเลยล่ะคนนั้นก็ได้ยืนทางเฟดจึงได้ถามไปว่าเธอทำอะไรของเธอกันเนี่ยฉันไม่ใช่เด็กซะหน่อยนะเดี๋ยวก่อนสิทำเรื่องแบบนี้มันคงได้เกิดเรื่องยุ่งยากแน่ทั้งคู่จึงได้ทำการรีบวิ่งหนีกันอย่างด่วนแล้วก็ได้จบตอนที่6ตอนที่7เปิดมาในตอนนี้ทางเฟดและก็ทางไม้น้องพวกเขาก็ยังอยู่บนรถม้าอยู่เลยนะครับซึ่งทางน้องไม้น้องก็ยังกินเมลเลอร์ทำเอาเฟดนั้นถึงก็พูดไปเลยว่าเธอเนี่ยกินไม่รู้จักหยุดจักจริงๆเลยนะทั้งที่กินเยอะแท้แต่กลับไม่โตขึ้นเลยแม้แต่นิดเดียวซึ่งคำนี้แหละทำเอาไม้นั้นถึงก็โกรธจัดเธอได้ระเบิดพลังออกมาแล้วก็ได้เปลี่ยนน้ำหนักคนด่าของเธอน่ะให้เพิ่มขึ้นเป็นหลายเท่าทำเอาล้อของรถม้าน่ะถึงก็แตกหักไปเลยล่ะแล้วหลังจากนั้นการเดินทางก็ต้องหยุดลงแล้วพวกเขาก็ได้หันไปเห็นถึงหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ๆน่ะทางน้องไม้ไม่รอช้ารีบเดินเข้าไปที่นั่นอย่างไวส่วนทางเฟดน่ะก็ต้องมาคุยกับคนขับรถม้าก่อนเกี่ยวกับเรื่องการซ่อมแซมรถม้าแหละนะซึ่งทางคนขับรถม้าก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่หลังจากนี้ก็ต้องขอเก็บเงินเพิ่มแหละนะแล้วเฟดก็ได้รีบตามทางน้องไม้เข้ามาในหมู่บ้านซึ่งที่นี่เหมือนจะได้รับผลกระทบจากมอนสเตอร์เป็นจำนวนมากบางทีผู้ที่แข็งแกร่งคงจะให้ความคุ้มครองหมู่บ้านนี้อยู่และหลังจากที่ทางเฟดได้เดินมาสักพักเขาก็ได้มาเจอกับปราสาทหนึ่งคงจะเป็นปราสาทของเฮาเซนของพวกที่มีฐานะสูงนั่นแหละซึ่งเฟดเองก็ถึงกับตกใจเพราะเขานะนึกว่าจะมีปราสาทเพียงแค่ที่เซฟาสเท่านั้นอีกแต่กลับมีที่นี่ด้วยอย่างนั้นหรอทันใดนั้นเขาก็ได้เดินมาเจอกับชายชราคนหนึ่งทางเฟดจึงได้เดินเข้าไปถามเกี่ยวกับหัวหน้าหมู่บ้านเขาอยู่ที่ไหนนะครับพอดีผมอยากจะขอพักที่นี่สักระยะหนึ่งนะซึ่งชายคนนั้นก็ได้หันมาซึ่งเขานี่แหละคือหัวหน้าของหมู่บ้านนี่ล่ะแถมชายคนนี้ยังเป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์อีกด้วยทางเฟดนั้นก็ตกใจเหมือนกันไม่คิดว่าท่านอัศวินศักดิ์สิทธิ์จะมาปกป้องหมู่บ้านแบบนี้ซึ่งเขาก็เลยพูดกับเฟดมาว่าเจ้าบอกว่าอยากจะพักที่นี่สักระยะหนึ่งสินะงั้นก่อนจะพักลองมาปราบมือกับข้าดูหน่อยไหมล่ะเฟดจึงได้รีบใช้สกิลประเมินแต่ทางตาแกนะเขากลับรู้ตรวจสอบอย่างนั้นหรอเลเวล1แท้ๆแต่มีสเตตัสที่เกินกว่า2ล้านซึ่งมันไม่น่าใช่เรื่องที่ปกติเลยนะดูเหมือนทางเฟดจะถูกตรวจสอบกลับแล้วทางตาแกก็ได้ชักดาบออกมาจะเอาหรือไม่เอาล่ะเฟดจึงไม่มีทางเลือกงั้นก็ได้ครับและทั้งคู่ก็ได้เริ่มการปะทะกันซึ่งดูเหมือนว่าทางตาแกนะเขาจะแข็งแกร่งกว่าทางเฟดอยู่อย่างมากเฟดได้พ่ายแพ้ในที่สุดซึ่งหลังจากที่การประลองได้จบลงทางตาแกได้บอกกับทางเฟดว่าเจ้านี่เยี่ยมจริงๆเลยนะนี่จะลองเป็นโชคชะตาแน่ๆเพราะฉะนั้นเจ้าพักอยู่ที่หมู่บ้านนี้เถอะแล้วข้าก็มีเงื่อนไขอยู่เงื่อนไขอย่างนั้นเหรอครับใช่แล้วล่ะระหว่างที่พักอยู่ที่นี่นะจะต้องมารับการฝึกจากข้าฝึกอย่างนั้นเหรอคุณจะฝึกให้ผมจริงอย่างนั้นเหรอเอาเถอะนะเชื่อว่าตามเอาเถอะนะถือว่าตามใจคนแก่นะแถมตาแกยังได้พูดกับเฟดเรื่องสกิลการตรวจสอบทางที่ไม่รู้การรับมือการตรวจสอบแถมยังใช้สกิลอื่นได้ไม่คล่องแคล่วแล้วยังเห็นได้ว่าร่างกายน่ะไม่ชินกับความแข็งแกร่งของตัวเองวิธีต่อสู้แบบนั้นน่ะอาจจะใช้ได้กับมอนสเตอร์นะแต่หากสู้กับมนุษย์แล้วก็คงลำบากน่าดูข้าคิดว่าเจ้าควรจะรับการฝึกไว้มันไม่เสียหายอะไรหรอกนะซึ่งทางเฟดนั้นเขาก็จะไม่มั่นใจอยู่ดีพอจู่ๆตาแกนี่มายื่นข้อเสนอซึ่งล้วนแต่เป็นข้อเสนอที่ดีต่อตัวเขาและเขาต้องการอะไรตอบแทนกันล่ะซึ่งคิดยังไงก็คิดไม่ออกแต่นี่ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้อัศวินศักดิ์สิทธิ์มาสอนวิชาการต่อสู้ให้คงจะไม่มีบ่อยนักหรอกนะแล้วเฟดก็ได้เริ่มทำการตกลงและก็ได้แนะนำตัวไปว่าผมเฟดเกย์ไฟฝากตัวด้วยนะครับค่ะอารอนบาบาทอสและทันใดนั้นทางไมค์ก็ได้เดินเข้ามาพอดีนั่นเขามากับเจ้าอย่างนั้นหรอดูเหมือนจะแข็งแกร่งเลยไม่ใช่น้อยนี่รู้ถึงขนาดนั้นเลยหรอครับและทางไมค์ก็ได้พูดว่าเฟดตรงนั้นมีที่พักกลางแจ้งอยู่นะเราไปพักที่นั่นกันเถอะไมค์ฉันหาที่พักได้แล้วล่ะเราจะมาพักอยู่ที่บ้านของคนนี้นะอย่างนั้นหรอแล้วภาพก็ตัดมาหลังจากนั้นซึ่งหลังจากที่ไมค์และเฟดนั้นเขาได้ที่พักมาที่เรียบร้อยทางเฟดก็ได้เริ่มรับการฝึกสอนจากทางตาแก่บารอนอันดับแรกจะต้องฝึกควบคุมสเตตัสให้ดีซะก่อนซึ่งการต่อสู้ด้วยมือเปล่านะถือเป็นเรื่องที่ดีที่สุดซึ่งเฟดก็ยังทำตามแต่โดยดีเขาได้เริ่มตั้งท่าแล้วก็ได้ทางอารอนก็มาจัดทรงแต่งเครื่องให้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแขนหรือการวางท่าตำแหน่งที่เหมาะสม
เพียงเท่านี้ก็สามารถออกกำลังได้ถูกต้องแล้วล่ะแล้วเฟสก็เริ่มการออกมาแต่ดูเหมือนเขาจะใส่แรงมากเกินไปทางอารอนจึงได้บอกว่าให้ผ่อนแรงมากกว่านี้หน่อยสิเหมือนแบบนี้ยังไงและเขาก็เลยโชว์เทปให้ดูนะครับซึ่งนั่นนะจะมีความไวที่เหลือเชื่อเลยถามมอตาเขาเฟสนั้นถึงก็มองไม่ทันถ้าเจ้าตึงมากเกินไปการเคลื่อนไหวของเจ้าจะอ่อนแอและช้าลงเคลื่อนไหวให้เหมือนธรรมชาติพลังจะออกมาเพิ่มขึ้นเองนั่นคือสิ่งที่เจ้าจะต้องตั้งเป้าเอาไว้พลังจะออกมาจากจิตใต้สำนึกอย่างนั้นเองเหรอครับซึ่งในระหว่างที่พวกเขากำลังเรียนรู้กันอยู่ทางไมค์เขาก็จะมานั่งดูด้วยแต่จู่ๆน้องก็หิวขึ้นมาซะงั้นและทางเฟสก็ยังคงฝึกวิชากับทางอารอนอย่างดุเดือดและในที่สุดจู่ๆดวงตาข้างหนึ่งของเขาก็ได้กลายเป็นสีแดงซึ่งสกิลกึ่งฮิวโหยของทางเฟสดูเหมือนจะเริ่มทำงานซึ่งทางอารอนก็จะเห็นด้วยแวบหนึ่งแหละนะสีตาของเจ้าเปลี่ยนไปเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นหรอแล้วจู่ๆทางเฟสท่าทีของเขาก็ได้เปลี่ยนไปดูเหมือนหลังจากที่ดวงตาได้กลายเป็นสีแดงนั้นการเคลื่อนไหวก็จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆซึ่งทางอารอนได้เห็นท่าทีของเฟสเปลี่ยนไปเขาจึงจะเริ่มเอาจริงขึ้นมาสักนิดแหละนะและเขาก็ได้บุกเข้าไปแต่ทางเฟสนะกลับสามารถหลบได้และสวนกลับได้ทุกนัดดูเหมือนสกิลกึ่งฮิวโหยของเขานะจะทำให้เขาสามารถควบคุมสเตตัสได้และภาพก็ตัดมาหลังจากนั้นพวกเขาได้ทำการฝึกซ้อมกันจนตกดึกแล้วทางอารอนก็ได้ขอตัวเข้าไปพักสักก่อนแล้วพรุ่งนี้จะสอนวิธีการต่อสู้จริงให้นะโอเคครับและทางเฟสก็ได้หันไปมองที่ปราสาทพร้อมกับได้กลิ่นของมอนสเตอร์อยู่เต็มไปหมดในปราสาทนั้นมันคืออะไรกันแน่นะแล้วหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้กลับเข้ามาในบ้านแต่กลับพบกับทางน้องไม้ที่แดกข้าวของมันจะหมดเกลี้ยงแถมยังมารับหน้าตาเฉยอีกทำเอาทางอารอนนั้นถึงกับอึ้งแต่ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวฉันจะไปขอแบ่งของกินจากชาวบ้านมาก่อนนะซึ่งเฟสที่เห็นว่าทางน้องไม้นั้นกำลังหลับโดยที่ไม่ระวังตัวเลยแม้แต่น้อยเขาจึงได้คิดได้ดีๆออกแล้วนะให้ตายสิไม่รักชีวิตเราซะเลยนะเธอน่ะส่วนทางอารอนหลังจากที่เขาไปขอแบ่งของกินมาจนเสร็จเขาได้เดินและหันไปมองที่ปราสาทพร้อมกับนึกเรื่องอะไรบางอย่างส่วนทางเฟสที่อยู่ในบ้านนั้นเขาได้มองไปที่รูปที่ติดอยู่ข้างผนังเหมือนจะเป็นรูปครอบครัวของทางอารอนแหละนะซึ่งหน้าตาลูกชายของเขาก็จะคล้ายคลึงกับทางเฟสไปอย่างมากซึ่งนี่แหละทำให้เฟสเริ่มเข้าใจแบบนี้เองสินะเขาถึงยอมมาสอนวิชาให้กับฉันนะแต่การที่คนอย่างเขาไม่เป็นหัวหน้าหมู่บ้านแบบนี้คงจะมีเหตุผลอยู่สิท่าและหลังจากที่น้องไม้ได้ตื่นขึ้นมาน้องก็ถึงกับโกรธจัดเพราะดูเหมือนว่าทางเฟสน่ะเขาจะแอบเขียนอะไรบางอย่างบนหน้าที่สุดสวยของเธอแหละนะแล้วภาพก็ตัดมาที่ด้านนอกซึ่งในตอนนี้นะทางอารอนเขาจะเริ่มการฝึกการต่อสู้จริงให้กับทางเฟสแล้วอันดับแรกเขาจะให้ทางเฟสใช้กิ่งไม้อันนั้นปัดป้องดาบของเขาดูเฟสนั้นถึงก็ตกใจนี่มันไม้นะครับยังไงมันก็ต้องหักอยู่แล้วเธอรับการฝึกของฉันไปแล้วนะยังไงต้องทำได้อยู่แล้วซึ่งเฟสก็ยังทำตามแต่โดยดีแล้วทางอารอนก็ได้บุกเข้ามาด้วยความเร็วสูงอันดับแรกนะต้องอ่านวิธีของดาบและขยับตามคมดาบด้วยแรงที่น้อยที่สุดซึ่งดูเหมือนทางเฟสเขาก็จะทำมันได้ด้วยแหละนะทำเอาทางอารอนนั้นถึงก็ยอมรับในที่สุดก็ควบคุมสเตตัสของตัวเองได้แล้วสินะใช่แล้วล่ะครับขอบคุณมากเลยนะครับสิ่งทางน้องไมค์ก็ได้เดินมาพอดีงั้นเดี๋ยวฉันจะให้รางวัลแก่นายนะอะไรอย่างนั้นหรอสิ่งทางน้องไมค์นะเขาก็ได้เอาทานมาเขียนหน้าของทางเฟสแล้วนะเพื่อเป็นการเอาคืนทำมอเฟสนั้นถึงกับพูดอะไรไม่ออกและภาพก็ตัดมาหลังจากนั้นพวกเขาเดี๋ยวมานั่งกินข้าวด้วยกันแล้วนะซึ่งอาหารจะเต็มโต๊ะไปหมดส่วนน้องไม้นั้นน้องก็จะกินโดยไม่สนใจเลยแถมยังไม่ขอบคุณทางอารอนอีกที่เป็นคนจัดหาที่พักแถมยังให้อาหารกับเธอกินด้วยซึ่งทางอารอนก็ไม่ได้แคร์อะไรหรอกนะไม่เป็นไรหรอกทานให้เยอะๆเลยล่ะยังเหลือเนื้อกับผักอยู่อีกมากมายเลยนะซึ่งทางน้องไม้ก็ได้พูดมาว่ายังไงก็เธอมันก็ไม่ต่างกันหรอกเพราะเธอนะไม่สามารถสัมผัสถึงรสชาติได้หรอกนะโดยสกิลโทสะซึ่งดูเหมือนนี่เป็นสิ่งที่ต้องจ่ายสำหรับสกิลโทสะแถมน้องยังได้พูดว่าน้องนะมีสิ่งที่จะต้องทำอยู่สิ่งที่จะต้องทำอย่างนั้นหรอสิ่งนี้ทำให้ทางอารอนนั้นเหมือนจะคิดอะไรได้เขาได้หันไปมองที่ปราสาททางเฟสจึงได้ถามว่าปราสาทนั้นมีอะไรอย่างนั้นเหรอครับนั่นนะเดิมทีแล้วเป็นปราสาทของข้านะทุกคนนั้นถึงกับตกใจมันเป็นเรื่องเมื่อ15 ปีก่อนในตอนที่ข้าออกไปจากเฮาเซนตามราชบัญชาซึ่งในตอนนั้นเองฝูงอันเดดก็ได้บุกเข้ามาที่ปราสาทนี้ซึ่งลูกชายของข้าก็จะเป็นคนรับมือและปกป้องปราสาทแทนข้าแต่พวกเขากลับถูกทำร้ายและจบชีวิตลงโดยถูกมอนสเตอร์ที่มีนามที่เกิดจากการสะสมความเกลียดชังตั้งแต่นั้นมาเฮาเซนก็ถูกปกครองโดยผู้บุกเบิกแห่งความตายลิสลอสตอนนี้ครอบครัวของข้าก็ยังคงถูกขังอยู่ที่นั่นและทันใดนั้นเหมือนเฟสเขาจะรู้สึกถึงอะไรบางอย่างเขาจึงได้เดินออกไปด้านนอกซึ่งทางอารอนก็ได้เดินตามมาด้วยแหละนะคิดจะ
จะไปที่ปราสาทอย่างนั้นหรอดีงั้นข้าขอไปด้วยได้เวลาที่จะตัดขาดกับอดีตสักทีละซึ่งทางน้องไม้น่ะเธอจะเสนอว่าเธอจะเป็นคนดูแลที่นี่ให้เองแต่ต้องจ่ายการเฝ้ายามโดยราคา50เหรียญทองนะแล้วหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้เดินทางเข้ามาในปราสาทซึ่งทางเฟดนะเขาได้ใช้ลูกธนูของเขาในการจัดการกับอันเดชั่นต่ำที่เป็นคนเฝ้ายามเลยนะหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้เริ่มทำการบุกเข้าไปตรงๆเลยล่ะซึ่งถึงแม้ที่นี่จะมีฝูงมอนสเตอร์มากมายก็เธอแต่ล้วนแต่เป็นอันเดชั่นต่ำดีละเราลุยกันแบบนี้เลยเถอะและหลังจากที่ทั้งคู่ได้จากการด้านนอกมาได้นั้นเขาก็ได้ทำการเปิดประตูปราสาทได้เข้ามาด้านในแต่สิ่งที่เกิดขึ้นน่ะทำเอาพวกเขานั้นไม่อยากจะเชื่อเพราะที่นี่กลับดูสงบเงียบราวกับว่าไม่มีใครเคยจากไปไหนแถมลูกชายกับภรรยาของทั้งอารอนนั้นก็จะอยู่ด้วยอารอนนั้นถึงไม่อยากจะเชื่อกับสายตาตัวเองเลยล่ะและทั้งคู่ก็ได้เข้ามาพูดคุยกับทางอารอนคุณคะเรารอมาตลอดเลยนะคะใช่เลยเหรอพ่อรู้เดียนาทั้งสองคนยังปลอดภัยอยู่สินะพูดอะไรของพ่อเนี่ยคุณคงจะเหนื่อยมากสินะคะดีละจากการกับฝูงมอนสเตอร์เรียบร้อยเลยเหรอพ่อใช่เลยล่ะสุดยอดมากเลยช่วยเล่าให้ผมฟังหน่อยสินั่นสินะแล้วทางเฟดที่เห็นสถานการณ์ทั้งหมดน่ะจึงได้ถามกับกรีดดาบตะกร้าของเขาวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ดูเหมือนทุกคนยังมีชีวิตอยู่เลยนะแต่ความจริงแล้วพวกเขานะได้ตายไปจนหมดแล้วนี่คือเวทลวงตาน่ะอย่างนั้นหรอทั้งหมดคือเวทลวงตาทั้งหมดเลยอย่างนั้นหรอใช่แล้วล่ะแล้วเฟดยังพูดไม่ทันขาดคำจู่ๆทางลูกชายของเขาก็ได้ถามหาของฝากและในระหว่างที่ทางอารอนนั้นก็ลองจะหยิบมาให้รู้กับใช้ดาบที่อยู่ในมือน่ะแทงเข้ามาเต็มๆที่ทางอารอนทางเฟดนั้นถึงกับตกใจแต่ดูเหมือนทางอารอนน่ะเขาจะรู้ดีแข็งแกร่งขึ้นแล้วสินะรู้มันก็ต้องแน่อยู่แล้วล่ะก็ผมปกป้องปราสาทแทนพ่อมาตลอดเลยนี่ผมเอาแต่ปกป้องมาตลอดหลายปีแล้วก็ทำแต่งานแทนพ่อมาโดยตลอดแต่พอกลับเอาแต่ทำงานในเมืองหลวงจนปล่อยให้พวกเราถูกมอนสเตอร์จู่โจมป่านนี้เลยยังจะกลับมาฆ่ากันอีกอย่างนั้นหรอโหดร้ายจังเลยนะพ่อซึ่งทางเฟดก็ได้บอกกับทางอารอนว่านี่คือภาพลวงตาทั้งหมดครับเดี๋ยวผมจะจัดการเองดีละกรีดเคียวยักษ์แต่ทางกรีดก็ได้ขอเตือนไปว่าถึงแม้จะตัดปรากฏการณ์จากสกิลนี้ได้แต่เหล่าผู้คนที่นี่น่ะจะถูกกักขังโดยสกิลโหยหาซึ่งจะอยู่ในวังวนนั้นชั่วกับชั่วกันซึ่งเฟดที่รู้อย่างนั้นเขาก็ไม่กล้าที่จะใช้เคียวยักษ์กับผู้คนเหล่านี้หรอกนะแล้วทางอารอนก็ได้ขอกับเฟดมาว่าเฟดโทษทีนะแต่ข้าขอจัดการกับครอบครัวของข้าเองจะได้ไหมได้ถ้าอย่างนั้นผมจะไปตามหาตัวลิสลอสนะครับได้เลยและทั้งคู่ก็ได้แยกกันส่วนทางอารอนนะจะรับมือกับฝั่งนี้เอาไว้ให้และหลังจากนั้นเฟดก็ได้เริ่มตามหามอนสเตอร์ที่ทำให้เกิดเรื่องราวในครั้งนี้และเขาก็ได้เจอกับมันซึ่งที่นี่นะมีกลิ่นอายคลุกกลุ่นไปอย่างมากถึงแม้มอนสเตอร์ตัวนั้นมันจะกลบกลิ่นอายของมันแล้วไม่ให้ใครเห็นมันก็เถอะแต่ไม่อาจรอดสายตาของสกิลจอมประกาศได้หรอกนะการเล่นซ่อนแอบมันจบลงแล้วล่ะแล้วเฟดก็ได้ยิงธนูเข้าไปแล้วมันก็ได้เปิดเผยตัวออกมากลายเป็นอันเดชั่นต่ำลิทลอสซึ่งมันจะน่าเกรงขามไปอย่างมากแถมสเตตัสทั้งหมดนะยังสูงกว่า1ล้านอีกแถมเลเวลมันก็มากกว่า100ซึ่งเฟดจึงได้ใช้วิชาดาบที่ทางอารอนนั้นได้สอนเขามาโดยการที่จะไม่ใช้แรงมากเกินไปใช้เพียงแค่เท่าจำเป็นเท่านั้นและเขาก็ได้ทำการเข้าไปจัดการกับมอนสเตอร์ตัวนี้ซึ่งมันก็ได้เสกเหล่าผู้คนที่อยู่ในวังที่กลายเป็นอันเดดให้ฟื้นสติกลับมาต่อสู้แต่หลังจากนั้นเหล่าผู้คนพวกนี้ก็ได้แต่ร้องขอว่าให้ช่วยด้วยเถอะขอร้องซึ่งเฟดเองเขาก็ไม่กล้าโจมตีพวกมันละนะแล้วทันใดนั้นจู่ๆทางอารอนก็ได้ตามมาสมทบดูเหมือนว่าเขาจะจัดการกับพวกฝั่งนั้นได้แล้วล่ะนะสิ่งทางอารอนได้ทำการตัดแขนตัดขาของลูกและเดียนาเพื่อไม่ให้ขยับตัวได้แล้วก็ตามมาจัดการกับต้นตอมันซะซึ่งทางอารอนได้ขอให้ทางเฟดน่ะหลบมาอยู่ข้างหลังเขาซะเดี๋ยวเขาจะเป็นคนจัดการเองแกรนคลอสทันใดนั้นได้เกิดเป็นแสงศักดิ์สิทธิ์มหาศาลซึ่งนี่เหมือนจะเป็นเวทแสงชำระล้างแหละนะแต่ดูเหมือนพลังมันจะไม่เพียงพอเหมือนจะยังขาดพลังอยู่อีกนิดนึงซึ่งเฟดเตียนอย่างนั้นเขาจึงได้หันไปมองที่ดาบศักดิ์สิทธิ์ของทางลูกชายของทางอารอนเขาได้ไปหยิบดาบเล่มนั้นออกมาแล้วก็ถามกรีดว่าฉันใช้มันได้ไหมสบายอยู่แล้วล่ะแล้วเฟดก็ได้เดินเข้าไปหาทางอารอนเดี๋ยวผมช่วยเองครับเรามาร่วมมือกันเถอะนั่นสินะและทางครูก็ได้เอาดาบมาประสานกันแกรนครอสซึ่งนี่ทำให้พลังชำระล้างนั้นเพิ่มไป2 เท่าและในที่สุดพวกเขาก็ได้ทำการชำระล้างและจัดการกับอันเดชั่นตามลิลอสไปจนได้สำเร็จแล้วลูกเมียของทางอารอนน่ะเขาก็ได้กลับคืนสู่สภาพเดิมซึ่งถึงแม้ว่าจะรอมานานแหละนะแต่ลูกเมียของเขานั้นกลับไม่โกรธอะไรเลยขอบคุณมากนะท่านพ่อในที่สุดท่านก็กลับมาปลดปล่อยเพื่อเราสักทีแล้วพวกเขาก็ได้เข้ามากอดกันซึ่งทางอารอนก็ได้แต่ขอโทษแต่ลูกเมียก็ไม่ได้ถือโทษโกรธอะไรวันนี้เราต้องขอตัวก่อนนะครับ
แล้วในระหว่างที่พวกเขากำลังกอดกันอยู่นั้นจู่ๆดวงตาของทางลีลอสน่ะมันก็ได้ลอยมาเหมือนมันกำลังคิดจะสิงร่างของทางอารอนนะซึ่งเฟดไม่ยอมให้เป็นอย่างนั้นหรอกเขาได้ใช้ธนูของเขานั้นยิงเข้าไปและทำลายมันซะซึ่งเขาจะไม่ยอมให้มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาอีกเป็นอันขาดฉันจะไม่ยอมให้ใครมาขวางหรอกนะแต่ทันใดนั้นสกิลจอมตะกร้าก็ได้ทำงานซึ่งนี่มันเป็นมอนสเตอร์ที่มีน้ำและเลเวลสูงทำให้ทางเฟดหนักเหมือนแทบจะควบคุมตัวเองไม่ได้แต่เขาก็ยังควบคุมมันได้แหละนะและหลังจากที่จัดการทุกอย่างเสร็จทางอารอนได้บอกลาลูกเมียของเขาว่าหลังจากที่พ่อเสร็จธุระและพ่อจะตามไปนะซึ่งเหมือนในตอนนี้ทางอารอนนะเขาจะข้ามขีดจำกัดเลเวลของเขาได้แล้วซึ่งนั่นก็เพราะทั้งเฟรดนะที่ได้เข้ามาร่วมมือสู้กันทำให้เลเวลของเขานะเกินขีดจำกัดไปเป็นที่เรียบร้อยซึ่งมันจะมีความเป็นไปได้สูงเลยล่ะซึ่งทางกรีก็ได้บอกว่าแต่จะต้องเป็นคนที่ถือครองสกิลให้การยอมรับจากใจเท่านั้นนะซึ่งเฟรดนะได้ยอมรับทางอารอนจากใจจริงจึงทำให้เขานั้นข้ามขีดจำกัดของมนุษย์ไปได้เอาละหลังจากนี้เรามาทำการกวาดล้างมอนสเตอร์กันต่อเถอะงั้นหรอซึ่งฝูงมอนสเตอร์อันเดชชั้นต่ำนะหรือสเกเลตันมันก็ยังอยู่ยุ่ยแย่เต็มไปหมดทางเฟรดจึงได้คิดอะไรสนุกออกดีละงั้นเรามาแข่งกันไหมครับว่าใครจะจัดการได้มากที่สุดนะและทั้งคู่ก็ได้เข้าไปจัดการกับมอนสเตอร์พวกนั้นแล้วภาพก็ตัดมาหลังจากนั้นนะทางไม้ได้ไปยืนรอทั้งคู่อยู่พร้อมกับถามว่าทำไมถึงช้าจังล่ะใจเย็นๆก่อนนะไม้คือว่าแล้วทางอารอนก็ได้มอบถุงเงินให้กับทางไม้ซึ่งเป็นค่าตอบแทนที่ให้เฝ้ายามนะน่าเงินจริงๆเลยนะไม้ซึ่งนี่นะมันจำเป็นสำหรับการฟื้นฟูหมู่บ้านของเธอจึงอยากได้เงินแหละนะหมู่บ้านอย่างนั้นหรอใช่แล้วล่ะเงินมันไม่โกหกหรอกนะถึงแม้จะอยู่มายาวนานก็เธอและดูเหมือนว่าทางอารอนน่ะในที่สุดเขาก็จะนึกออกแล้วว่าทางไม้นะเธอเป็นใครกันแน่มีหน้าล่ะถึงรู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตาเมื่อ50 ปีก่อนนะฉันก็เห็นเธอในตอนที่มอนสเตอร์ออกอาละวาดที่นี่นะซึ่งในตอนนั้นกับตอนนี้เธอก็ไม่เปลี่ยนแปลงไปเลยนะ50 ปีเลยอย่างนั้นหรอซึ่งทางไม้นะน้องก็จะสมบูรณ์แบบนี้มาตั้งแต่เมื่อ50 ปีที่แล้วน้องก็เลยบอกกับอารอนว่าถ้าหากอารอนฝึกสัก1,000 ปีก็น่าจะไล่ตามฉันทันเลยล่ะอย่างนั้นหรอ1,000 ปีแบบนั้นมันยากเกินไปมันจะช่วยไม่ได้แล้วนะก็นั่นคือขีดจำกัดของมนุษย์และน้องก็ได้เดินไปซึ่งทางอารอนก็ได้ถามว่าตัวจริงของเธอนะคือใครกันแน่ฉันเป็นวิญญาณที่ไม่ได้รับอนุญาตให้ตายนะวิญญาณหรอใช่แล้วล่ะถึงเวลาใช้หนี้คืนแล้วและหลังจากนั้นก่อนที่ทางเฟดนะเขาจะเดินทางต่อเขาก็ได้มาบอกลากับทางอารอนนะผมมีเรื่องที่จะต้องสะสางต่อกับมอนสเตอร์ไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นผมขอเดินทางก่อนแล้วนะซึ่งทางอารอนก็ได้ถามถึงดวงตาสีแดงนั้นมันคงจะเป็นภาระอันหนักหน่วงต่อจิตใจของเจ้าสินะดีละหากทำสำเร็จเมื่อไหร่ให้เจ้ากลับมาที่นี่นะข้ามีเรื่องสำคัญอยากจะคุยกับเจ้าด้วยแล้วภาพก็ได้ตัดมาที่ตระกูลเบริกซึ่งพวกมันจะได้อัญมาดีอะไรบางอย่างซึ่งมีความสามารถรักษาบาดแผลได้ทุกชนิดซึ่งมันไม่ใช่ของที่จะหาเจอได้ง่ายๆเลยนะซึ่งทางราฟาและทางมิวนั้นเขาเพิ่งจะกลับมาถึงที่เมืองของเขาแต่กลับไม่พบกับทางฮาโดเขาจึงได้สั่งให้พ่อบ้านออกไปตามหาทางฮาโดซะแล้วพ่อบ้านก็ได้กลับมาพร้อมรายงานว่าตอนนี้ท่านฮาโดได้เสียชีวิตไปเป็นที่เรียบร้อยและอีกอย่างหนึ่งมุคุโระเขาไม่ใช่มอนสเตอร์แต่เป็นทหารครับซึ่งหลังจากทางราฟาได้ฟังอย่างนั้นเขาถึงก็โกรธจัดมุคุโระข้าจะฆ่าเจ้าแล้วก็ได้จบตอนที่ 7ตอนที่ 8เปิดมาในระหว่างที่เฟดกับไมค์กำลังเดินทางอยู่นั้นจู่ๆทางไมค์น้องก็ได้เอาอาหารมาแบ่งให้กับเฟดด้วยนะเฟดนั้นถึงก็สงสัยทำไมถึงให้เขาด้วยล่ะแถมเธอได้กินอาหารที่ทางอารอนได้มอบไว้ให้จนหมดเกลี้ยงทางที่ยังไปไม่ถึงไหนเลยแท้ๆเฟดนั้นก็ได้สงสัยเธอเนี่ยมีสกิลโทสะจริงงั้นหรอนึกว่าจะมีสกิลจอมตะกร้าเหมือนกันและแท้ๆนั่นเนี่ยซึ่งน้องก็ได้ให้เหตุผลมาว่ากับสกิลโทสะน่ะมันเผาผลาญแคลอรี่มากเลยนะรู้ไหมและหลังจากนั้นน้องก็ได้เข้ามานอนนุนตักทั้งเฟดนะเดี๋ยวก่อนสิทำไมถึงมานอนนุนตักกันล่ะก็พื้นมันแข็งนี่นอนลำบากอีกด้วยเพราะฉะนั้นขอนอนหน่อยก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่และน้องก็ได้หลับไปเลยโดยไม่สนใจทางเฟดจึงได้ถามทางกีดมาว่าเด็กคนนี้เธอไปเจออะไรมาก่อนนะจึงเฟดได้นึกย้อนกลับไปในตอนที่เธอพูดว่าฉันเป็นวิญญาณที่ไม่ได้รับอนุญาตให้ตายนะเพราะฉะนั้นจึงยังอยู่ต่อไปเรื่อยๆและมีบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องทำอยู่อย่างนี้เองเหรอกรีดใหญ่นี่กำลังต่อสู้กับอะไรกันแน่น่ะแต่กรีดก็ไม่ได้บอกอะไรไปเดี๋ยวอยู่ด้วยกันไปสักพักนายก็จะรู้เองแหละนะแต่อย่าถลำลึกเกินไปนะถามมอร์เฟสนั้นถึงก็กุมขมับรู้สึกเหมือนได้กลิ่นยุ่งยากพึ่งออกมาเลยล่ะแล้วภาพก็ตัดมาหลังจากนั้นภาพเลยตัดไปที่ทางร็อกซี่ซึ่งร็อกซี่จะเดินทางมาถึงเมืองนี้แล้วอีกไม่นานก็จะเข้าใกล้เขตกาเดียได้ด้วยซึ่งที่นี่คือเฮาเซนหรือที่ทางเฟสเพิ่งจะผ่านไปนั่นเองหลังจากที่พวกเขาได้เข้ามาถึงก็ได้เจอกับปราสาทของทางอารอนบาบาทอส
ซึ่งนี่แหละเหมือนมันจะซุกซนเป็นอย่างมากแถมยังมีข่าวลือมาอีกด้วยว่าเมื่อก่อนนะท่านอารอนเคยเป็นผู้ปกครองอยู่นะคะอย่างนั้นเหรอคะเคยอย่างนั้นหรอหมายความว่ายังไงกันคะซึ่งดูเหมือนว่าที่นี่น่ะจะถูกมอนสเตอร์มีรามที่มีชื่อว่าลินลอสจัดการและยึดครองเข้านาซึ่งหลังจากที่เขาเข้าใกล้ทำปราสาทมาเรื่อยๆเขาก็เลยพบว่าปราสาทนี้โทรมหนักเลยทีเดียวนะแต่กลับไม่ได้กลิ่นอายของปีศาจเลยหรือบางทีอาจจะมีใครจัดการไปแล้วก็ได้และทางอารอนก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมายินดีต้อนรับเข้าสู่เฮาส์เซนครับข้ามีนามว่าอารอนบาบาทอสทุกคนนั้นถึงก็ตกใจเพราะเป็นเกียรติมากเลยล่ะที่จะได้พบกับปรมาจารย์แห่งดาบซึ่งถูกขนานนามว่าเป็นดาบศักดิ์สิทธิ์แห่งตระกูลบาบาทอสซึ่งเป็นหนึ่งในตระกูลใหญ่ทั้ง5ทางร็อกซี่จึงได้ขออนุญาตขอประทานอภัยที่ต้องมารบกวนอย่างกระทันหันโตขึ้นเยอะเลยนะร็อกซี่ฮาร์ดเดี๋ยวก่อนสิคะรู้จักชื่อฉันด้วยอย่างนั้นหรอก็ฉันรู้จักพ่อแม่เธอเมื่อนานมาแล้วนะแถมในตอนนั้นที่รู้ว่าพวกเขามีลูกทั้งคู่ก็มาขอฉันตั้งชื่อให้ด้วยนะสิ่งนั้นก็คือชื่อของเธอในตอนนี้ยังไงล่ะร็อกซี่อย่างนั้นเหรอคะท่านพ่อท่านแม่ไม่เห็นจะเคยเล่าให้ฟังเลยนี่ซึ่งมูเกนก็ได้มาพูดว่าน่าอิจฉาจังเลยนะครับท่านร็อกซี่ที่ได้วีรชนตั้งชื่อให้แบบนี้นะและทางร็อกซี่ก็ได้ถามทางอารอนไปว่าในตอนนี้จากการกับลิกลอสได้อย่างนั้นเหรอคะยินดีด้วยนะคะไม่ใช่พลังของข้าคนเดียวหรอกหากไม่ได้เจ้าหนุ่มนั่นคอยเคียงข้างข้าคงทำไม่สำเร็จหรอกทางมูเกนถึงก็ถามไปว่าใครกันนะที่ร่วมด้วยช่วยต่อสู้กับท่านถึงขนาดจากการมอนสเตอร์ที่มีนามได้คงจะเป็นทหารที่มีฝีมือมากเลยทีเดียวแล้วทหารคนนั้นตอนนี้อยู่ที่ไหนล่ะคะตอนนี้เขาออกเดินทางไปแล้วล่ะทางร็อกซี่จึงได้ขอเอ่ยนามชื่อทหารคนนั้นเพราะเธอน่ะจะออกไปรายงานให้กับเมืองหลวงได้ทราบว่าคนที่จัดการกับลิกลอสให้หายไปจากเฮาเซนน่ะคือใครกันแน่แต่ทางอารอนก็ไม่อยากบอกนายเพราะทางเฟดน่ะได้ขอร้องเอาไว้ว่าไม่ให้บอกนามของเขาให้ใครได้รับรู้ขอโทษทีนะแต่เขาบอกว่าห้ามเปิดเผยชื่อของเขาน่ะอย่างนั้นเหรอคะงั้นก็ไม่เป็นไรค่ะขออภัยที่รบกวนนะคะแต่ทางอารอนนั้นก็ได้ห้ามไว้ก่อนอยากจะเรียนวิชาดาบกับฉันไหมล่ะเพราะเหตุผลเดียวที่อัศวินอายุน้อยอย่างเธอมาถึงที่นี่มันก็คงมีเพียงแค่เรื่องเดียวนั่นแหละคงจะถูกตระกูลเบลิกส่งมาสินะซึ่งร็อกซี่ก็ได้ปฏิเสธไปว่าเธอน่ะมาด้วยเจตจำนงของเธอแต่ทางอารอนนั้นก็จะรู้ดีคงจะถูกจัดฉากกันแหละพอสำหรับตระกูลเบลิกแล้วตระกูลฮาร์ดและบาวาทอสน่ะถือเป็นก้างขวางคอชนิดใหญ่เลยทางร็อกซี่จึงได้บอกไปว่าเปล่าเลยค่ะฉันแค่ต้องการมาสานต่อเจตจำนงของท่านพ่อที่ทิ้งเอาไว้เดี๋ยวก่อนนะเมสันเสียแล้วว่างั้นหรอทางอารอนนั้นถึงกับตกใจงั้นสนใจจะมารับการฝึกเข้มข้นจากฉันไหมล่ะหากจะไปที่นั่นแล้วก็เตรียมตัวไว้ก่อนก็ไม่เสียหายนะและหลังจากนั้นทางร็อกซี่ก็ได้รับการฝึกสอนจากทางอารอนทุกคนก็ได้มาพักกันที่เมืองนี้กันก่อนซึ่งทางร็อกซี่นะถือว่ามีฝีมือไปอย่างมากทำเอาทางอารอนนั้นถึงก็ยอมรับไปเลยล่ะทั้งฝีมือและสายตาที่เฉียบคมนั้นคงจะได้เมสันสอนมาสินะใช่แล้วค่ะฉันอยากจะแข็งแกร่งกว่านี้เพื่อปกป้องทุกคนเอาไว้ให้ได้แล้วภาพก็ตัดมาที่ทางเฟดและก็ทางไมค์ทางครูได้เดินทางมาถึงที่ไหนสักแห่งเฟดได้ถามว่านี่คือที่ไหนอย่างนั้นหรอแทนที่จะเรียกว่าเศษซากน่าจะเรียกได้ว่าโบราณสถานมากกว่าแล้วนะแบบนี้นะไมค์จึงได้ตอบมาว่านี่คือบ้านเกิดของฉันนะทันทีที่เกิดมาก็ถูกพาตัวไปที่เมืองหลวงของจักรวรรดิทันทีเลยจำอะไรไม่ค่อยได้หรอกแต่รู้ว่าเป็นที่ที่สำคัญเดี๋ยวก่อนนะกาเรียล่มสลายไปมากกว่า 4,000 ปีก่อนแล้วนี่มันหมายความว่ายังไงกันนะไมค์เธอมีอายุเท่าไหร่กันแน่หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้เดินมาเจออะไรสักอย่างซึ่งทางไมค์ได้บอกว่านี่นะคือดักแด้น่ะทางกรีดเองเหมือนจะรู้ดีพอไม่นึกเลยว่าจะยังมีของแบบนี้อยู่อีกงั้นหรอมันน่าถูกจัดการไปหมดแล้วนี่มันคืออะไรอย่างนั้นเหรอกรีดคิมิราน่ะคิมิราเป็นอาวุธชีวภาพที่ถูกทดลองใช้สำหรับกองทัพในกาเรียสมัยโบราณมันถูกสร้างโดยใช้มอนสเตอร์ประสานกับแกนกลางซึ่งนั่นแหละจึงถูกเรียกว่าคิมิราเป็นความล้มเหลวที่เลวร้ายที่สุดแต่มันน่าจะถูกปิดการใช้งานไปนานแล้วนี่ทำไมถึงยังมีอยู่อีก1ตัวล่ะแล้วทางไมค์ก็ได้ขอให้เฟดน่ะใช้นี่เธอหน่อยละกันจะให้ฉันช่วยจัดการให้หมอนี่อย่างนั้นหรอเฟดจึงได้เริ่มเปิดใช้สกิลตรวจสอบซึ่งมันมีชื่อเรียกว่าคิมิราฮานิเอลสเตตัสถือว่าสูงเลยทีเดียวแต่สกิลน่ะกลับขึ้นว่าเรอนั่นก็เป็นเพราะว่าการประสานสกิลของมอนสเตอร์โดยกระบวนการของมนุษย์น่ะมันไม่เสถียรมากพอจึงทำให้ตัวเลขนั้นโอเวอร์ไปหมดแต่ไงซะในตอนนี้น่ะมันยังเป็นเพียงแค่ตัวอ่อนอยู่เพราะฉะนั้นทางไมค์จะคิดว่าพวกเรา2คนน่ะน่าจัดการกันได้อย่างนี้นี่เองสินะเธอคงอยากจะให้ฉันใช้สกิลเคียวตัดวิญญาณของมันเพราะว่าร่างนี้น่ะถึงร่างเนื้อจะแหลกสลายแต่ถ้าจิตวิญญาณยังอยู่ก็คงจะยังไม่ตายใช่แล้วล่ะในบรรดาสกิลมหาบาปทั้งหมดนายเป็นพลังที่ปฏิเสธพระเจ้าที่สุดและมีความสามารถในการจัดการกับมันได้และทางไมค์ก็ได้กระโดดเข้าไปแล้วก็พาจากแด้นี่ออกมาแล้วก็ได้ปรากฏเป็นหญิงสาวในตาสีแดงที่อยู่ด้านในเฟดที่ได้หันไปมองนั้นถึงกับตกใจไปเลยล่ะนี่มันคิดไม่ได้งั้นหรอแล้วทันใดนั้นเฟดเหมือนเขาจะตกอยู่ในมนต์สะกดของนางซึ่งทางไมค์ก็ได้รีบเตือนสติของเฟดไว้ว่าอย่ามองนะรีบหลบสายตา
เร็วเดี๋ยวกระสันจนต่อสู้ไม่ไหวหรอกเฟรดจึงได้รีบหลบตาดูไม่ได้เลยนะนายนะไม่เด็กคนนั้นเป็นใครอย่างนั้นหรอเป็นแกนกลางของคิเมรานะเฟรดนายจะต้องจัดการกับแกนกลางของมันแต่เฟรดที่เห็นแกนกลางเป็นเด็กสาวนั้นเขาถึงจะทำไม่ลงเพราะสกิลมันจะกลืนกินวิญญาณของเด็กคนนั้นให้อยู่ในนรกชั่วกับชั่วกันและรับความทรมานไปตลอดกาลเรื่องแบบนั้นนะฉันทำไม่ได้หรอกแต่ไมค์ก็ได้เตือนมาว่าอย่าถูกหน้าตาหลอกเอาสิมันคือสัตว์ประหลาดในคราบมนุษย์มีเพียงแค่วิธีนี้เท่านั้นที่จะจัดการกับมันหากโลกสวยเดี๋ยวก็ได้ตายกันพอดีและทันใดนั้นทางคิเมรามันก็ได้ระเบิดพลังออกมาซึ่งทั้งคู่จึงได้รีบหลบหนีมันได้เรียกลาวาขนาดยักษ์ออกมาโจมตีโดยรอบทางเฟดจึงคิดจะใช้เคียวนั้นจัดการมันแต่ทางตีจะได้เตือนมาว่านี่นะเป็นการโจมตีทางอ้อมซึ่งไม่สามารถตัดขาได้หรอกนะและทางไมค์เธอก็จะเป็นคนที่จัดการเองเธอได้ฟาดไปเพียงแค่1 ทีทำเอาลาวาพวกนี้นะหายเกลี้ยงไปเลยล่ะแล้วไมค์ก็ได้บอกให้เฟดไว้ว่าเราแยกกันต่อสู้เถอะเข้าใจแล้วล่ะไมค์จึงได้กระโดดเข้าไปตัดแขนขวาของมันก่อนเลยนะเอานี่ไป1 ข้างซะก่อนส่วนทางเฟดก็ได้เรียกธนูออกมาและยิงสกัดกั้นขามันเอาไว้ซึ่งมันคือลูกธนูหินแล้วนะเหมือนจะได้ผลดีเลยทีเดียวแต่กรีก็ได้เตือนเอาไว้ว่าอย่าดีใจเร็วเกินไปมันยังไม่จบหรอกนะซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าทางคิเมราตัวนี้นะสกิลการฟื้นฟูของมันถือว่าเยี่ยมยอดเลยทีเดียวภายในพริบตามันก็สามารถฟื้นฟูแขนและขาที่เสียหายได้ซึ่งก็เป็นเพราะอย่างนี้แหละคิเมราตัวนี้ถึงกลายเป็นอาวุธสังหารที่สามารถต่อสู้ชั่วกับชั่วกันได้งั้นเหรอแล้วทางไมค์น้องก็ได้โจมตีเข้าไปเรื่อยๆซึ่งทางเฟดนั้นก็สงสัยดูเหมือนการโจมตีของไมค์นั้นจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่านั่นจะเป็นเพราะเคี้ยวในมือของเธออาลอสยิ่งกวัดแกว่งมันมากเท่าไหร่พลังทำลายก็ยิ่งรุนแรงขึ้นตามแต่ก็ต้องสูญเสียความว่องไวไปด้วยและทางคิเมรามันก็ได้แผดเสียงคำรามออกมาแล้วนะซึ่งกลายเป็นแรงกดดันมหาศาลเลยทีเดียวทางไมค์จึงได้บอกว่าเตรียมตัวมันจะกลายร่างแล้วทันใดนั้นมันก็ได้งอกปีกออกมาพร้อมกับแขนขาที่เสียหายอีกแล้วเฟดนั้นถึงกับอึ้งและไมค์ก็ได้บอกเฟดว่ายืนอยู่ข้างหลังของฉันเอาไว้นะเดี๋ยวฉันจะเป็นคนปกป้องนายเองซึ่งนี่แหละทำให้เฟดนึกถึงทางร็อกซี่ที่คอยเข้ามาปกป้องเขาตลอดโดยที่เขาไม่สามารถทำอะไรได้เลยเฟดได้เจ็บใจฉันอยากจะมีพลังมากกว่านี้และอยากจะปกป้องท่านร็อกซี่อีกครั้งไม่อยากให้ใครจะต้องมาปกป้องเลยด้วยถึงแม้จะเป็นไมค์ก็เถอะซึ่งหลังจากที่เฟดคิดอย่างนั้นได้เฟดจะได้บอกทางไมค์ไปว่าไม่เดี๋ยวฉันจะดึงสภาพกึ่งหิวโหยออกมาจะดีอย่างนั้นหรอหากพลาดและถลำลึกมากเกินไปนายจะตายเอานะรู้อยู่แล้วล่ะฉันจะไม่ปล่อยให้เป็นแบบนั้นหรอกแล้วหลังจากนั้นเฟดก็ได้เปลี่ยนสภาพดึงสกิลกึ่งหิวโหยออกมาซึ่งทำให้เฟดนั้นรู้สึกเจ็บปวดเลยล่ะหากพลาดจะจบเฮเราจะต้องไม่พลาดแล้วในระหว่างนั้นเองคิเมราก็ได้บุกโจมตีเข้ามาเรื่อยๆทางไมค์จึงได้รับหน้าที่ปกป้องทางเฟดเอาไว้และทันใดนั้นเฟดก็ได้เปลี่ยนร่างเป็นกึ่งหิวโหยสำเร็จทำเอาไมค์นั้นถึงกับตกใจไปเลยทำไมอย่างนั้นเหรอไมค์เกินคาดขนาดนั้นเลยเหรอสกิลกึ่งหิวโหยของฉันน่ะได้เวลาสวนกลับแล้วล่ะและในระหว่างนั้นเองทางคิเมรามันก็ได้สะบัดขนของมันเข้ามาอีกแล้วไมค์จึงได้บอกว่าห้ามสัมผัสมันนะทันใดที่เราสัมผัสมันจะระเบิดอย่างนี้เองงั้นขอใช้ประโยชน์จากมันหน่อยแล้วกันแล้วหลังจากที่คนลบการโจมตีดอกแรกมาได้การโจมตีดอกที่2ก็กำลังตามมาแล้วนะเฟดจึงได้เปลี่ยนร่างของตีกลายเป็นธนูและจะเพิ่มเวทมนต์พายุทรายเข้าไปด้วยซึ่งจะมอบสเตตัสให้ 10% เลยล่ะรับไปซะบัดดี้ทำอีกกันซึ่งการโจมตีนี้เหมือนจะได้ผลอีกด้วยทำเอาทางคิเมรานะถึงก็แข็งโป๊กไปทั้งตัวเลยล่ะต่อไปก็ถึงตาน้องไมค์แล้วนะน้องไมค์ได้เปลี่ยนสภาพดาบของเธอบ้างอาลอสเปลี่ยนร่างซึ่งอาลอสจะได้กลายร่างเป็นดาบที่ใหญ่มากกว่าเดิมทางไมค์ได้สะบัดกลายเป็นพายุขนาดใหญ่โจมตีและทำลายตัวมันซะต่อไปก็ต้องรีบปิดชีวิตมันก่อนที่มันจะฟื้นตัวซึ่งทางคิเมรานะมันไม่ยอมให้เป็นแบบนั้นหรอกมันได้ใช้สกิลอะไรบางอย่างสร้างเป็นโดมขนาดใหญ่ขึ้นมาเปิดกีดกันไม่ให้ใครเข้าไปวุ่นวายกับมันในระหว่างที่มันกำลังจะฟื้นตัวทางเฟดจึงได้บอกว่าอย่างนั้นเองเหรอดีได้เวลาเคียวดำออกโรงแล้วสิแล้วเฟดก็ได้พุ่งเข้าไปจัดการมันซะแต่เหมือนกับว่าเคียวน่ะยังไม่สามารถตัดโดมนี้เข้าเลยทางตีจึงได้บอกว่ามันไม่สามารถทำลายได้ง่ายหรอกนะอันดับแรกลองมองไปตามการไหลเวียนของพลังเวทแล้วหาจุดที่บอบบางที่สุดซะการไหลเวียนของพลังเวทอย่างนั้นหรอซึ่งหลังจากนั้นเฟดก็ได้หาจุดที่บอบบางที่สุดเจอเขาจึงไม่รอช้ารีบฟาดเคียวเข้าไปเต็มแรงเลยล่ะทำให้โดมนั้นแตกออกพร้อมกับเคียวที่ปักเข้าไปกลางหัวใจของทางคิเมราทางหญิงสาวที่เป็นแกนกลางของคิเมรานั้นถึงกับร้องลั่นออกมาเลยล่ะแล้วคิเมราก็ได้รีบบินหนีออกไปซึ่งทางเฟดนั้นถึงกับตกใจทางที่โจมตีไปแดงขนาดนั้นแต่กลับยังไม่ตายอย่างนั้นหรอซึ่งสภาพร่างกายของเฟดในตอนนี้น่ะเหมือนจะมีเลือดไหลออกมาแล้วเพราะการใช้กึ่งหิวโหยน่ะเหมือนจะเข้าใกล้ขีดจำกัดเข้ามาทุกทีทางไมค์ที่ได้งานจึงไม่มีทางเลือกบอกให้เฟดน่ะ
ขึ้นมาอยู่บนเคียวของเธอซะเดี๋ยวเธอใช้เจ้านี่ส่งเฟดตามมันขึ้นไปบนฟ้าเองและหลังจากนั้นก็จะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเฟดในการจัดการกับมันซะเฟดจึงได้ยอมทำตามแล้วกระโดดขึ้นไปบนเคียวส่วนทางไม้นะน้องก็ได้โฮมรันออกไปเฟดก็ได้พุ่งขึ้นไปยังกับจรวดแถมในตอนนี้นะเฟดยังได้รับข่าวดีจากทางกรีดอีกด้วยว่าตอนนี้นะสามารถใช้ท่าไม่ตายขั้นที่ 2 ได้แล้วแต่ว่าต้องมอเซตัส 20% เข้าใจแล้วล่ะเอาไปเลยกรีดทันใดนั้นเคียวที่อยู่ในมือของเฟรดก็ได้เปลี่ยนร่างกลายเป็นเคียว2แฉกซึ่งนี่แหละอันดับแรกเฟรดจะต้องมองให้ดีมองถึงการไหลเวียนพลังเวทของมันและหาจุดที่เปราะบางที่สุดในการปิดฉากมันซะและในที่สุดเขาก็หามันเจอแหละนะเขาได้พุ่งเข้าไปแต่กลับถูกโดนนั้นครอบเอาไว้แถมคิเมราคิดจะย่างสดทางเฟรดอีกด้วยแต่เฟรดน่ะจะไม่ยอมหรอกนะอย่างนั้นต้องรีบจัดการมันก่อนที่จะโดนย่างสดซะสิกล้าพูดดีนี่เฟรดแล้วเฟรดก็ได้พุ่งเข้าไปด้วยความเร็วสูงแล้วก็ใช้ Deadly Inferno ในการปิดฉากในครั้งนี้ซึ่งเคียว2แฉกของเขานะได้แทงเข้าไปที่เต็มอกของทางแกนกลางของคิเมราซึ่งนั้นทำให้เกิดการระเบิดออกแล้วสกิลอ่านใจของเฟรดก็ได้ทำงานเขาได้ถูกพามาในจิตใจของทางแกนกลางซึ่งที่นี่นะเหมือนจะมีเด็กมากมายเต็มไปหมดเหมือนจะเป็นห้องแลบหรือห้องทดลองล่ะนะทุกคนที่อยู่ที่นี่ล้วนเป็นหนูทดลองกันทั้งนั้นซึ่งหลังจากนั้นเหล่าเด็กๆก็เริ่มหายเข้าไปทุกทีแถมในที่แห่งนั้นยังมีทางแกนกลางพร้อมกับทางไมค์อีกด้วยทั้งคู่เหมือนจะเป็นเพื่อนสนิทกันแต่หลังจากที่สกิลจอมตะกร้าได้ทำงานเฟรดกลับไม่รู้สึกยินดีกลับรู้สึกแปลกๆไม่เหมือนครั้งก่อนที่เคยได้ซึ่งมันก็แน่อยู่แล้วล่ะทางกรีดจึงได้บอกว่ามันเป็นเพราะว่านายจัดการกับพวกเดียวกันยังไงล่ะมันเลยไม่รู้สึกสนุกสนานสักเท่าไหร่อย่างนั้นเองหรอแล้วภาพก็ได้ตามมาหลังจากนั้นทางไมค์ได้จัดการทำป้ายหลุมศพให้กับทางน้องหัวขาวที่เป็นแกนกลางของคิเมราเฟรดจึงได้เข้ามาถามรู้จักเด็กคนนั้นด้วยอย่างนั้นหรอมันนานมาแล้วล่ะจนลืมไปหมดแล้วแต่ว่าหากกลายเป็นคิเมราแล้วก็มีเพียงแต่ต้องจัดการเท่านั้นเฟรดจึงได้พูดกับทางไมค์ไปว่าอย่างนั้นหรอหากวันหนึ่งตัวฉันถูกสกิลจอมตะกร้าควบคุมแล้วก็ฉันอยากจะขอร้องไมค์นะถึงตอนนั้นแล้วเธอช่วยจัดการฉันหน่อยจะได้ไหมเพราะมีเพียงแต่ไมค์เท่านั้นแหละที่จะสามารถหยุดฉันได้งั้นหรอแล้วทางไมค์ก็ได้เดินเข้าไปกอดทางเฟรดเดี๋ยวฉันจะเป็นคนปิดชีวิตให้กับนายเองไม่ต้องห่วงนะขอโทษด้วยนะเฟรดขอบคุณมากเลยนะและหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้เริ่มแยกย้ายกันทางเฟรดจะเดินทางไปที่บาบิโลนส่วนทางไมค์นะเขายังมีเรื่องที่ต้องทำอยู่เพราะเขาสัญญากับทุกคนไว้เลยว่าจะฟื้นฟูหมู่บ้านให้สำเร็จนะแถมไมค์ยังได้พูดกับเฟรดมาอีกว่าหากครั้งหน้าเราได้เจอกันเฟรดคงไม่มีชีวิตรอดไปแล้วล่ะไงพูดอย่างนั้นล่ะซึ่งดูเหมือนว่าในตอนนี้เฟรดสามารถเปิดขั้นที่ 3ได้แล้วมันคือโลเวไมค์ยังได้พูดว่ามาปลดขั้นในที่แบบนี้แถมยังถูกรีเซ็ตสเตตัสอีกมีหวังคงได้ถูกสกิลจอมตะกร้ากลืนกินเป็นแน่เฟรดนั้นเพิ่งจะรู้ตัวแล้วก็รีบขอร้องทางไมค์ไปว่าเดี๋ยวก่อนสิไมค์งั้นมาช่วยฉันล่าเพื่อเพิ่มหาสเตตัสหน่อยสิแต่ไมค์นั้นไม่สนใจหากจ้างอะไรก็ฉันก็ไปด้วยกันแล้วกันแต่แน่นอนอยู่แล้วล่ะว่าเฟรดในตอนนี้นะเขาไม่มีเงินหรอกนะและหลังจากนั้นเขาก็ได้เดินทางมาถึงบาบิโลนซึ่งที่นี่นะจะไม่โดมรอบอีกตามเคยแถมตลอดหลายพันปีที่ผ่านมาก็ยังไม่ถูกมอนสเตอร์โจมตีเข้ามาถึงกาเรียเลยนะซึ่งในระหว่างที่เฟรดกำลังเดินทางไปเรื่อยๆนั้นทางกรีดได้บอกเฟรดว่าทางเข้านะมันอยู่อีกทางหนึ่งที่นี่นะมีประตูเพียงแค่ทางทิศเหนือเท่านั้นส่วนทางกาเรียนะอยู่ทางทิศใต้หากทำประตูหลายที่แล้วก็การป้องกันก็จะต่ำลงมีโอกาสที่มอนสเตอร์จะบุกเข้ามาได้ง่ายนะนายรู้ดีจังเลยนะกรีดพอดีว่าเคยมาที่นี่มาก่อนนะมากับผู้ใช้เก่าหมายถึงผู้ใช้สกิลมหาบาคนเก่าสินะใช่แล้วล่ะแต่เขาทิ้งข้าไว้และตายก่อนก็เธออย่างนั้นหรอมนุษย์นะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ชะตากรรมก็ต้องตายในสักวันมันเป็นอายุไขแบบนั้นแหละซึ่งสิ่งที่ฉันทำได้ก็คือบอกลาอย่างสุภาพก็เท่านั้นเองอย่างนั้นเองหรอแถมยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ทางกรีดยังไม่เคยบอกกับเฟรดเลยเกี่ยวกับอาวุธมหาบาปนะจะไม่สามารถถูกทำลายได้เฮ้จริงอย่างนั้นหรอแล้วภาพก็ตัดเข้ามาในเมืองเฟรดได้ออกเชยชมตามตลาดไปเรื่อยๆพร้อมกับพบสินค้ามากมายแถมยังมีราคาที่สูงริวมากกว่าเมืองหลวงมากกว่า5เท่าเลยนะทางกรีดจึงได้อธิบายมาว่าก็ที่นี่นะการขนส่งมันลำบากนี่นะเลยจำเป็นจะต้องขึ้นราคาสินะและทันใดนั้นกองทัพทหารจากเมืองหลวงก็ได้เดินทางมาถึงบาบิโลนเฟรดไม่รอช้ารีบหยิบหน้ากากขึ้นมาสวมอย่างไวเพราะนั่นแหละดูเหมือนทางร็อกซี่จะมาถึงที่นี่แล้วด้วยทุกคนได้โบกไม้โบกมือเพราะทางร็อกซี่นะเหมือนจะเป็นที่ชื่นชอบของเราประชาชนเป็นอย่างมากและทันใดนั้น
ก็เลยมีหญิงสาวปริศนามายืนอยู่ด้านหลังทางเฟรดที่รู้สึกได้แต่พอหันกลับไปกลับไม่เจออะไรแล้วคิดไปเองอย่างนั้นหรอสิ่งดูเหมือนว่าหญิงสาวปริศนาคนนั้นน่ะสิ่งที่เธอต้องการก็คือการปิดชีพของทางร็อกซี่ซาคงจะต้องขอให้เธอตายที่นี่แล้วล่ะแล้วก็ได้จบตอนที่8ตอนที่9เปิดมาผ่านได้เปิดมาณเมืองบาบิโลนซึ่งที่นี่นะมีทหารที่มากฝีมือมากมายซึ่งทุกคนล้วนมีความแค้นต่ออัศวินศักดิ์สิทธิ์และมีอดีตกับอัศวินศักดิ์สิทธิ์กันทั้งนั้นซึ่งที่นี่แหละเหมาะกับการใช้ชีวิตสำหรับเฟดเป็นอย่างมากแล้วภาพก็ตัดมาที่ท่านร็อกซี่ซึ่งในตอนนี้ร็อกซี่ได้มาเจอกับทางโนซันซึ่งเขาเป็นคนรับผิดชอบแทนท่านพ่อของเธอที่เมืองบาบิโลนแห่งนี้ที่นี่ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แถมเขายังเป็นคนที่ได้อยู่กับทางเมสันหรือว่าพ่อของทางร็อกซี่เป็นคนสุดท้ายอีกด้วยทางร็อกซี่ที่รู้อย่างนั้นจึงได้บอกให้ทางโนซันน่ะเงยหน้าขึ้นเถอะและเรามาร่วมมือกันจะดีกว่าหลังจากนี้เราจะกวาดล้างเหล่ามอนสเตอร์ที่นี่สิ้นซากซะซึ่งสายตาของทางโนซันน่ะเหมือนมันจะหืนกระหายไปอย่างมากมันได้มองทางร็อกซี่ด้วยสายตาที่เล่าโลมสิ่งมีเลียสาผมสั้นอย่างนั้นเขาไม่มีทางยอมแพ้ขาดไม่ว่าใครก็ตามกล้ามามองท่านร็อกซี่แบบนี้เดี๋ยวฉันจะจัดการมันซะแต่มูเกนก็ได้ห้ามไว้ก่อนเดี๋ยวเถอะฝั่งนั้นเขาเป็นถึงอัศวินศักดิ์สิทธิ์นะเดี๋ยวก็ได้ตายเปล่าหรอกและท่านร็อกซี่ก็หันมาพูดกับทั้งคู่ว่ามูเกนมิดเลียเราออกไปสำรวจเมืองกันเถอะรับทราบค่ะและภาพก็ตัดมาที่ทางเฟดในตอนนี้เฟดได้เดินเตะอยู่ในเมืองซึ่งที่นี่นะดูเหมือนว่าจะมีค่าครองชีพที่สูงเป็นอย่างมากค่าห้องก็ตกคืนละ10 เหรียญทองในราคาอาหารเช้ามื้อเดียวก็ตั้ง1 เหรียญทองอีกแบบนี้ต่อให้มีเงินมากเท่าไหร่ก็คงไม่พอหรอกและในระหว่างที่เดินอยู่นั้นเขาได้เดินผ่านร้านอาวุธแห่งหนึ่งซึ่งทางตีก็ได้บอกให้เฟดนะหยุดก่อนฉันสัมผัสได้ถึงฝักดาบอันนั้นน่ะเหมือนมันกำลังเรียกร้องหาค่าอยู่แต่เฟดก็ได้พูดว่าแต่มันดูท่าทางน่าจะแพงน่าดูเลยนะอย่าขี้งกไปสิเงินน่ะล่ามอนสเตอร์เมื่อไหร่ก็ได้และทางเจ้าของร้านก็ได้เปิดประตูออกมามีอะไรให้รับใช้หรือเปล่าน่ะซึ่งเขาเราจะเห็นชุดของทางเฟดนั้นเขาก็ตื่นเต้นอย่างสุดๆแล้วเขาไปสัมผัสชุดต่างๆนานานี่มันรอยไหม้แถมไม่ใช่รอยไหม้แบบธรรมดาอีกด้วยนี่มันร่องรอยของเวทกระสุนเพลิงนี่ซึ่งหมอนี่เหมือนมันจะรู้ทะลุปลุกโปร่งทุกอย่างเฟดนั้นก็ถึงกับตกใจเหมือนกันรู้ได้ขนาดนั้นเลยอย่างนั้นหรอไม่น่าเชื่อทางกรีดจึงได้บอกว่าไอ้หมอนี่ถือว่ามีพรสวรรค์ที่ดีเพราะฉะนั้นเจ้านี่นะเชื่อใจได้นะเรามาซื้อฝักดาบจากเจ้านี่กันเถอะเฟดซึ่งเฟดที่ได้ยินกรีดนั้นพูดบั๊มมาถึงขนาดนี้เขาจึงได้ลองถามฝักดาบให้นะว่าแต่ฝักดาบอันนั้นนะราคาเท่าไหร่อย่างนั้นหรอซึ่งดูเหมือนนั้นจะเป็นแค่ของโชว์เท่านั้นนะแต่หากอยากได้จริงๆแล้วก็เขาจะทำฝักดาบให้เหมาะสมกับดาบให้เองซึ่งหลังจากนั้นทางเฟดก็ได้ถูกเชิญเข้าไปในร้านหลังจากที่เจ้าของร้านนะได้ตรวจสอบดาบของทางเฟดนั้นเขาก็รู้ได้เลยว่านี่นะเป็นดาบชั้นเลิศอย่างแน่นอนแถมยังเป็นดาบมือเดียวแบบนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนอีกด้วยนี่นะวิเศษมากเลยนะทางกรีดนั้นถึงก็ดีใจไปเลยล่ะเห็นไหมล่ะเฟดในที่สุดก็เจอคนที่เข้าใจในตัวข้าสักทีและทางเจ้าของร้านก็ได้พูดว่าดาบที่เลอค่าแบบนี้ต้องคู่ควรกับฝักดาบที่เลอค่าเช่นกันเพราะฉะนั้นราคาอยู่ประมาณ500 เหรียญทองเป็นไงล่ะเฟดที่ได้ยินราคานั้นถึงกับสะดุ้งเลย500 เหรียญทองเลยอย่างนั้นหรองั้นไม่ดีกว่าและเขาก็ได้วิ่งหนีออกมาเพราะดูเหมือนว่ามันจะเป็นเงินที่มหาศาลเกินไปแหละนะก่อนอื่นเขาจะต้องเก็บเงินกันก่อนแต่ให้ตายเถอะ500 เหรียญทองนี่มันดีไถกันชัดๆอีกอย่างหนึ่งที่บาบิโลนแห่งนี้กับค่าของชีพสูงอยู่แล้วจะฟุ่มเฟือยขนาดนั้นไม่ได้หรอกนะก่อนอื่นเราต้องหาเงินสำหรับค่าใช้จ่ายรายวันก่อนแล้วเฟดก็ได้เดินออกมาข้างนอกซึ่งพลทหารกีที่เห็นทางเฟดนั้นเขาจึงได้เรียกเอาไว้คุณทหารสวมหน้ากากหัวกะโหลกตรงนั้นน่ะมาร่วมมือกับพวกเราไหมล่ะคงจะมีเป้าหมายเป็นการออกร่วมกองทัพเมืองหลวงในฐานะทหารอาสาหลังจากรับหน้าที่กำจัดมอนสเตอร์แล้วสินะซึ่งเฟดก็ได้รีบขอปฏิเสธไปอย่างโดยด่วนฉันไม่คิดจะร่วมมือกับใครหรอกนะซึ่งทางไอ้หมอนี่ที่เห็นทางเฟดนั้นมันก็ถึงกับสะดุ้งพร้อมกับได้พูดขอโทษมาขอโทษด้วยนะโซโลแสดงว่าเป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์สินะหรือเมื่อก่อนเคยเป็นหรอแต่สภาพดูโซมมากเกินไปเลยไม่รู้นะขอโทษจริงๆนะแล้วพวกมันก็ได้รีบขอตัวไปก่อนเฟดนั้นก็ได้จะพูดว่าเสื้อผ้าฉันโซมแล้วมันผิดตรงไหนกันล่ะมันไม่เกี่ยวอะไรกันสักหน่อยนะทางกรีจึงได้พูดว่าเห็นไหมล่ะถ้าหากนายแต่งตัวให้ดีกว่านี้หน่อยพวกมันก็คงไม่ยุ่งกับนายแล้วล่ะอย่างนั้นหรอเพื่อป้องกันตัวเองเราจำเป็นจะต้องแต่งตัวบ้างสินะถ้าคิดจะสร้างทันทีก็ขอให้สร้างออกมาแบบเท่ๆหน่อยก็แล้วกันงั้นก่อนอื่นเราออกไปล่าหาเงินกันก่อนดีกว่าแล้วเฟดก็ได้เดินออกมาเรื่อยๆซึ่งเขาได้เดินมาถึงชายแดนของกาเรียแล้วที่นี่นะมีกลิ่นที่โคตรจะหมิ่นไปเลยล่ะเพราะที่นี่เป็นดงสนามรบมันมีมอนสเตอร์ที่เสียชีวิตที่นี่มากมายแถมที่นี่ยังมีมอสมากมายอีกด้วยหากสูดโดนเข้าไปมากๆแล้วก็มันจะกลายเป็นพิษแล้วมันจะเข้าไปเติบโตในร่างกายเพราะฉะนั้นกรีจึงได้ขอเตือนไว้ว่าอย่าสูดดมมันไปมากกว่านี้เลยดีกว่าเฟดนั้นถึงกับพูดว่าหากนายรู้ตั้งแต่แรกแล้วทำไมไม่บอกให้ไวกว่านี้เลยล่ะมาบอกตอนนี้ทำเพื่อแล้วทางกรีก็ได้บอกว่าเรื่องนั้นเอาไว้ก่อนเถอะดูเหมือนจะมีฝูงมอนสเตอร์ขนาดยอมออกมากันแล้วนะซึ่งเฟดก็ได้รีบหาดูแต่ดูเหมือนจะไม่เห็นอะไรทั้งนั้น
แล้วหลังจากนั้นฝูงออกมากมายก็ได้พุ่งเข้ามาซึ่งมันได้ร่วมมือกันอย่างขบวนการเรนเจอร์ไหนจะมีอาวุธและความเฉลียวฉลาดซึ่งจำนวนของมันประมาณ50ตัวได้ละมั้งพวกมันหัวดีมากเลยล่ะประสานงานก็ยอดเยี่ยมซึ่งกรีก็ได้ขอเตือนเฟดไว้ว่าอย่าคิดจะลองดีสู้คนเดียวเลยดีกว่านะแต่เฟดเนี่ยก็ไม่สนใจเดี๋ยวจะโชว์วิธีการต่อสู้ที่ได้ฝึกกับอารอนให้เห็นเองและเฟดจะทำการพุ่งเข้าไปหามันแต่ทันใดนั้นไอ้พวกทหารกีก่อนหน้านี้นะมันก็ได้บุกเข้ามาแย่งซะก่อนอะไรของพวกนี้กันเนี่ยบางอาจมาแย่งกันได้นะกรีจึงได้บอกว่ารีบเข้าไปสินายจะยืนบื้ออยู่อย่างนี้เลยรอให้มันแย่งหมดเลยเรียกกันล่ะสิ่งนั้นถือว่าเป็นการเสียมารยาทสำหรับเฟดมากๆกรีจึงได้ตอบมาว่าการล่ามอนสเตอร์มันมีมารยาทหรือกฎที่ไหนกันล่ะอย่าไปสนใจเรื่องหลุมยิมสิและทันใดนั้นกลุ่มออกอีกฝูงหนึ่งมันก็ได้บุกเข้ามามีอีกฝูงหนึ่งงั้นหรอมันคงคิดจะล้อมเราทหารพวกนี้สินะสิ่งนี้แหละจะถือว่าเป็นความยุติธรรมที่เฟดถนัดเลยพอมันเป็นฝูงใหม่จึงไม่ได้แย่งใครทั้งนั้นเฟดจึงไม่รอช้ารีบเข้าไปประมืออย่างไวเขาเลยพุ่งไปด้วยความเร็วสูงส่วนออกคนนี้นะมันก็ได้ยิงธนูไฟมาเฟดจะจัดการอย่างง่ายดายซึ่งเขานั้นได้เรียกโล่ออกมาซึ่งนี่ก็คือขั้นที่3ของกรีดเป็นโล่ที่ป้องกันการโจมตีทางกายภาพและก็ทางเวทมนต์ได้อย่างสมบูรณ์แบบนี่นะเรียกว่าเป็นป้องปราการได้เลยล่ะซึ่งเฟดก็ได้คิดว่าถึงจะป้องกันได้และจากนี้เจ้ายังไงต่อดีล่ะกรีดจึงได้บอกมาว่าไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นวิ่งเข้าไปทำแบบนี้เลยเฟดเดี๋ยวฉันจะสอนให้รู้เองว่าทำไมถึงต้องเป็นโล่ที่ใหญ่ขนาดนี้เข้าใจแล้วล่ะงั้นฉันไปเลยนะแล้วเฟดก็ได้วิ่งบุกทะลวงเข้าไปเรื่อยๆเหล่าออกที่พุ่งเข้ามานั้นพวกมันหลังจากได้สัมผัสกับตัวโล่มันก็แหลกสลายไปไม่เหลือชิ้นดีซึ่งดูเหมือนว่าโล่นี้น่ะมันจะสามารถสะท้อนการโจมตีได้อีกด้วยแต่ถ้าหากเป็นการโจมตีของพวกนี้แล้วก็แบบนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรบุกทะลวงไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆแหละเดี๋ยวพวกมันก็จะพ่ายแพ้เป็นหมูสับของเราเองเฟดจึงได้พูดว่าอย่าพูดให้มันน่าขยะแขยงขนาดนั้นสิและสกิลจอตะกร้าของเขานั้นก็ได้ทำงานซึ่งพลังเวทพลังจิตและค่าความว่องไวก็ได้เพิ่มขึ้นพูนมหาศาลหลังจากที่เขาจัดการกับออกคนนี้จนเสร็จทางเฟดนั้นกลับรู้สึกแปลกไปเพราะสกิลจอมตะกร้าน่ะทั้งที่ดูซับมามากขนาดนี้แล้วแต่กลับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยคงจะเป็นผลที่ได้สู้มากับอารอนแหละนะจึงทำให้ควบคุมผลของมันได้งั้นหรอกรีจึงได้บอกว่างั้นก่อนอื่นรีบตัดหูของออกและกลับไปเมืองกันเถอะแล้วภาพก็ตัดมาที่ในเมืองซึ่งเฟดเขาได้ถือหูของออกเข้ามาในเมืองซึ่งเหล่าพลทหารน่ะถึงก็ตกใจไปเลยหรือว่าจากการคนเดียวเลยอย่างนั้นหรอนั่นมันออกทั้งกองทัพเลยนะไม่อยากจะเชื่อแล้วเฟดก็ได้เดินเข้าไปหาพนักงานเอานี่ไปแลกเงินให้หน่อยสิเข้าใจแล้วล่ะค่ะแต่ขอนับจำนวนหน่อยนะคะรอสักครู่นะคะแล้วพวกทหารกีก่อนหน้านี้นะมันก็ได้เข้ามาหาเรื่องนี่แกกล้าดีนักไม่แย่งเหยื่อของพวกเรานั่นมันของพวกเรานะเอาคืนมาเดี๋ยวนี้ซึ่งกรีก็ได้พูดว่าอะไรของพวกหมอนี่เนี่ยถ้าหากเฟดไม่ช่วยไว้ในตอนนั้นพวกมันนั่นแหละที่ต้องกลายเป็นเนื้อโบดยังไม่สำนึกอีกนะแล้วเฟดก็ได้เอามือไปจับที่มือของพี่เบิ้มคนนี้ถ้าหยุดตอนนี้นะยังทันนะแต่มันก็ไม่สนใจคิดว่าทำได้ก็ลองดูสิเฟดจึงไม่มีทางเลือกหักแขนของมันซะมันนั้นถึงกับร้องมันหมาหงิงและพวกคนที่เหลือน่ะเห็นว่าเพื่อนมันถูกจัดการแล้วไม่มีทางย่อมไม่นันขาดจัดการมันซะมันเป็นเพียงแค่หน้าใหม่แถมยังกล้าอวดเบ่งและใส่หน้ากากอย่างนั้นหรอเหลือเชื่อจริงๆเลยแกเนี่ยไหนขอดูหน้างงๆแกหน่อยสิแล้วพวกมันก็ได้รุมมาที่ทางเฟดก็ได้จัดการคนแล้วคนเล่าไม่มีใครนะที่จะมีความสามารถเพียงพอที่จะสู้กับเฟดได้เลยแต่ทางทหารกีหัวหน้าพวกมันน่ะเหมือนมันจะมีดีอยู่บ้างเหมือนกันมันได้ปามีซันมาโจมตีใส่ทางเฟดแล้วก็พุ่งเข้ามาแต่นั่นน่ะจะยังไม่เพียงพอหรอกเฟดได้เตะลูกป่องแปงมันไปจนมันนั้นถึงกับหน้าเขียวเลยล่ะแล้วเขาก็ได้ทำการแลกเงินจนสำเร็จซึ่งการแลกเงินในครั้งนี้น่ะได้มากถึง100เหรียญทองด้วยอย่างนั้นเหรอแล้วหลังจากนั้นทางร็อกซี่ก็ได้มาถึงร็อกซี่ให้บอกให้เฟดน่ะหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะซึ่งเธอได้เห็นสถานการณ์ทั้งหมดน่ะเธอก็ได้พุ่งปองมาทางเฟดน่ะห้ามก่อเรื่องที่นี่ไปอันขาดแต่หลังจากนั้นเธอก็ได้ฟังความจริงเกี่ยวกับทางเฟดซึ่งหลังจากที่เธอได้รู้นั้นเธอจึงได้จับพลทหารพวกนี้น่ะจับมัดและขังคุกซะต้องขอโทษด้วยจริงๆนะฉันเข้าใจสถานการณ์ทั้งหมดแล้วล่ะดูเหมือนว่าคุณจะถูกโจมตีก่อนสินะและนี่ก็เป็นเพียงแค่การป้องกันโดยชอบธรรมเท่านั้นใช่แล้วล่ะแถมอีกฝ่ายหนึ่งยังใช้อาวุธก่อนด้วยซึ่งทางมิเลียนะก็ได้ไปถามกับเจ้าของกิลด์มาแล้วว่าดูเหมือนสิ่งที่ทางเฟดพูดนะจะเป็นเรื่องจริงทั้งหมดนะคะเขาเพียงแค่ป้องกันตัวเท่านั้นแต่นี่เหมือนจะทำเกินไปหน่อยนะร็อกซี่ได้พูดกับเฟดว่าถึงความสงบสุขของทางบาบิโลนจะต่ำลงแต่เป็นความรับผิดชอบของฉันค่ะเพราะฉะนั้นโปรดอย่าได้ก่อเรื่องวุ่นวายที่นี่เลยค่ะเพราะอัศวินศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลพื้นที่นี้ได้หายไปช่วงระยะเวลาหนึ่งที่นี่จึงได้เกิดความวุ่นวายขึ้นซึ่งนั่นก็หมายถึงทางเมสันพ่อของเธอนั่นแหละหลังจากที่พ่อของเธอได้เสียชีวิตไปท
ที่นี่ก็ได้เกิดการจราจรมากมายแต่หลังจากนี้นะมันจะไม่เป็นอย่างนี้อีกแล้วเพราะทางร็อกซี่นะเธอจะเข้ามาดูแลแทนอย่างนั้นเองเหรอร็อกซี่ได้หันไปพูดกับพวกเราจิกกี้ว่าคราวนี้ฉันจะมองข้ามเรื่องของพวกคุณด้วยนะคะแต่ว่าอย่างน้อยก็ต้องขอให้รับโทษสักคืนนึงแล้วกันไปนอนคุกสักคืนและไตร่ตรองความผิดกับตัวเองซะซึ่งทางเฟดนั้นเหมือนจะชื่นชมในทางร็อกซี่ไม่เลิกว่าเธอนะช่างเป็นคนที่น่านับถือจริงๆแล้วเธอได้หันมาพูดกับทางเฟดแต่เหมือนกับว่าเฟดกำลังละเมออยู่จึงไม่ได้ฟังที่เธอพูดเลยแม้แต่น้อยซึ่งเฟดก็ได้แถไปว่าพอดีฉันฟังอยู่แล้วล่ะซึ่งทางมิเลียนั้นก็ได้รีบแสกขึ้นมาว่าโกหกชัดๆนายไม่ได้ฟังอยู่แท้ๆแต่กล้าดีมาพูดอย่างนี้เนี่ยนะแถมยังใส่หน้ากากบ้าๆนั่นอีกดีถอดออกมาเลยนะต่อหน้าท่านร็อกซี่อย่างมาอ่านมาสวมหน้ากากอีกเฟดก็ได้ยื้อยุดฉุดกระชากอยู่สักพักและทางมูเกนน่ะก็ได้ห้ามทางมิเลียไปว่าเดี๋ยวก่อนเถอะมิเลียสำหรับทหารแล้วน่ะหน้ากากถือเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นอย่าเอาแต่ใจแบบนี้สิทางร็อกซี่จึงได้บอกว่าใช่แล้วล่ะเรื่องนี้นะไม่เป็นไรหรอกแต่ก่อนอื่นฉันขอถามชื่อคุณหน่อยจะได้ไหมล่ะเฟดจึงได้บอกว่ามุคุโระน่ะมุคุโระหรือคะซึ่งเฟดจะคิดว่าจะความแตกซะแล้วสิดันไปพูดชื่อมุคุโระเพราะในตอนนี้ที่เมืองหลวงนั้นชื่อของมุคุโระเหมือนจะเป็นชื่อที่ไม่ค่อยดีมากนักแต่เหมือนกับว่าทางร็อกซี่นะเธอจะจำไม่ได้นะงั้นเหรอมุคุโระหลังจากนี้ก็อย่าก่อเรื่องทะเลาะวิวาทนะคะงั้นฉันไปก่อนล่ะแต่ก่อนอื่นขอพูดอะไรหน่อยสิการแต่งกายน่ะแต่งกายให้มันดูดีกว่านี้หน่อยจะไม่เป็นไรหรอหรือว่ากำลังระบากใจเรื่องอะไรอยู่หรือเปล่านะทางเฟดนั้นถึงกับช็อตเลยทีเดียวที่ถูกสาวที่เขารักนะมาพูดเสียดสีขนาดนี้เขาได้รีบวิ่งหนีไปเข้าใจแล้วครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนการแต่งตัวเดี๋ยวนี้ล่ะทุกคนนั้นถึงกับงงมูเกนจึงได้พูดว่าดูเพลินๆเหมือนจะเป็นคนที่อ่อนแอเลยนะแต่ไม่อยากจะเชื่อเพียงคนเดียวจากการได้ทุกคนแบบนี้ช่างย้อนแย้งจริงๆเลยนะทหารคนนี้นะและหลังจากนั้นเฟรดก็ได้เดินไปเรื่อยๆพร้อมกับคุ้นคิดอยู่ในใจดูเหมือนว่าความจะไม่แตกแต่เหมือนจะถูกเกลียดเขาแล้วสิตราบใดที่ใส่หน้ากากปกปิดตัวตนอยู่อีกฝ่ายก็ไม่รู้หรอกว่าเราเป็นเฟรดแต่ถึงจะรู้แบบนั้นก็เถอะซึ่งทางตีจึงได้บอกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วท่านร็อกซี่บอกให้นายแต่งตัวนี่ก็แต่งตัวสักหน่อยจะเป็นยังไงล่ะและก็ของแถมก็คือฝักดาบของฉันดีละล็อบไปกันโลดและหลังจากนั้นทางเจ้าของร้านที่ทำดาบน่ะเขาก็ได้รีบวิ่งหาทางเฟดเดี๋ยวก่อนสิคุณคือคนที่จัดการกลุ่มคนที่สถานีแลกเงินใช่หรือเปล่าดูเหมือนว่าข่าวมันจะมาไวไปอยากมาใช่แล้วล่ะฉันเองแหละมีอะไรอย่างนั้นหรอโปรดใส่ชุดของผมออกสู้ด้วยเถอะครับเฟดนั้นถึงกับงงและเขาก็ได้รีบแนะนำตัวมาว่าผมเจสตาร์โทสน่ะผมเป็นช่างเตรียมอาวุธเกราะที่แยกตัวมาเปิดร้านคนเดียวได้3 เดือนได้หรอครับและหลังจากนั้นเขาก็ได้พาทางเฟดน่ะมาพูดคุยอย่างเป็นทางการที่ร้านซึ่งเหตุผลที่เขาต้องการให้เฟดน่ะสวมชุดของเขาออกต่อสู้นี่ก็เป็นเพราะต้องการจะโฆษณาและทำให้ชื่อเสียงของทางร้านน่ะโด่งดังขึ้นไปอีกซึ่งเป็นอย่างนั้นมันจะเป็นผลดีกับทั้งคู่ด้วยเฟดก็ได้ชุดไปใส่ส่วนเขานั้นก็ได้ชื่อเสียงจากการทำอาวุธให้กับคนดังๆได้ใส่ซึ่งนี่จะเป็นการกระจายข่าวร้านของเขานั้นไปได้ไกลเลยทีเดียวล่ะสนใจจะร่วมมือกับผมไหมล่ะเฟดก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรไปถ้าพูดถึงขนาดนี้เลยล่ะก็คงไม่มีอะไรให้ปฏิเสธฉันมุคุโระฝากตัวด้วยนะงั้นทางผมเองก็เช่นกันครับขอฝากตัวด้วยล่ะงั้นเรามาทำสัญญากันเลยดีกว่าซึ่งหลังจากนั้นเฟรดเขาก็ได้ชุดใหม่มาใส่ซึ่งชุดนี้นะบอกได้เลยว่าโคตรจะเท่ไปเลยนะซึ่งแตกต่างจากชุดเดิมอย่างลิบลับทางกรีจึงได้พูดมาว่าเป็นอย่างนี้เองสินะไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งนะหนวกหูเฟยซึ่งเฟรดก็ได้เผลอพูดออกเสียงออกมาอีกแล้วทำเอาทางเจนั้นถึงกับงงแดกไปเลยล่ะแบบว่าขอโทษด้วยนะไม่ได้พูดกับคุณน่ะอย่างนั้นเหรอครับงั้นเอาเป็นว่าทั้งหมด80 เหรียญทองก็แล้วกันเดี๋ยวก่อนสิคิดเงินด้วยหรอเห็นว่าเป็นการโฆษณาไม่ใช่อย่างนั้นหรอแบบนี้อย่างนั้นเหรอครับงั้นขอโทษกันแล้วกันงั้นผมลดได้ครึ่งนึงละเป็นไงแล้วเฟรดก็ได้เดินออกมาจากร้านยังกับไก่คอโตเพราะเงินที่หามาทั้งวันในวันนี้น่ะได้หมดเกลี้ยงไปเป็นที่เรียบร้อยกรีก็ได้ปลอบใจว่าช่างมันเถอะเดี๋ยวเราค่อยออกหาใหม่พรุ่งนี้ก็ได้ก่อนอื่นต้องทำให้ท้องอิ่มก่อนแล้วนะเพราะในตอนนี้น่ะเฟดเขาได้ท้องร้องอย่างสุดๆแล้วพาไปตัดมาที่ร้านแห่งหนึ่งซึ่งที่นี่น่ะจะเป็นร้านเหล้าแถมยังมีคนมายืนอ้อมากมายอีกด้วยเฟดนั้นถึงก็สงสัยว่านี่น่ะมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่กรีจึงได้บอกว่ามันก็หมายความว่าที่นี่น่ะมีอาหารรสเลิศอยู่ไงล่ะคนถึงได้มารุมอ้อขนาดนี้แต่เฟดนั้นก็ไม่สนใจขอให้อิ่มท้องก็พอแล้วล่ะและทันใดนั้นสาวงามสุดสวยก็ได้ปรากฏตัวออกมาซึ่งเธอเป็นคนที่พูดว่าอยากจะฆ่าทางร็อกซี่นั่นแหละเฟดที่เห็นความงามของเธอนั้นถึงกับละสายตาไปไม่ได้เลยล่ะนี่มันอะไรกันน่ะทำไมถึงไม่สามารถละสายตาจากเธอคนนี้ได้เลยหรือเธอคนนี้จะเป็นเหมือนเราคงจะไม่ใช่หรอกมั้งแล้วเธอก็ได้เดินมาหาทางเฟรดแล้วก็พูดว่ากำลังรอนายอยู่เลยล่ะเฟรด
ซึ่งคำนี้ยิ่งทำให้เฟรดนั้นตกใจแค่ยิ่งกว่าเดิมทางที่ใส่หน้ากากอยู่แล้วแท้ๆทำไมถึงรู้จักชื่อจริงของฉันได้ล่ะนี่มันอะไรกันแน่มันก็แงอยู่แล้วล่ะค่ะก็เราเป็นพวกเดียวกันนี่คะหวานและเชียวผู้ถือครองสกิลมหาบาปฉันมีชื่อว่าเอริสแห่งราคะน่ะอย่างงั้นเหรอแล้วพวกเขาก็ได้มานั่งจิบไวน์กันซึ่งทางเอริสก็ได้บอกให้เฟรดน่ะถอดหน้ากากออกเถอะหน้ากากนั้นไม่สามารถปกปิดตัวตนจากฉันได้หรอกนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งฉันอยากจะเห็นหน้านายให้มากกว่านี้นะซึ่งเฟรดก็เลยเผลอไปสบตาเขาอีกแล้วทำให้หัวใจของเขานั้นเริ่มเกเรขึ้นมาอีกแล้วล่ะซึ่งเอริสก็ได้ขอโทษไปตอนนี้นะเป็นสกิลติดตัวของทางราคะน่ะเสน่ห์มันชอบรั่วไหลออกไปเองถ้าถูกเห็นสิ่งนี้เขาไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือคนแก่ผู้ชายหรือผู้หญิงก็จะเข้ามารักฉันน่ะซึ่งเป็นสกิลที่ยุ่งยากเลยทีเดียวเอาล่ะเรามาชนแก้วฉลองที่ได้เจอกันดีกว่านะซึ่งเฟรดก็ได้เผลอไปมองแตงโมของเธออีกแล้วเขาก็ได้รีบสายน้ำและเบือนหน้าหนีแบบนี้ยุ่งยากชะมัดเลยแล้วเฟรดก็ได้ถามว่าที่บอกว่ารอฉันอยู่น่ะหมายความว่าอย่างไงอย่างนั้นหรอเธอจึงได้บอกไปว่าเธอน่ะเฝ้าดูเฟรดมาโดยตลอดตั้งแต่ที่เฟรดยังทำงานเป็นยามอยู่ที่เมืองหลวงและตอนที่สกิลจอมตะกร้าได้เริ่มทำงานแล้วไหนจะในตอนที่ทางเฟรดน่ะได้เจอกับทางกรีตอนแรกกะว่าจะไปเจอตัวเร็วกว่านี้หน่อยแหละแต่คิดไปคิดมาปล่อยให้พวกนายได้เจอกันเองก่อนจะดีกว่านะซึ่งดูเหมือนว่าทางเอริสนะเธอจะรู้เรื่องทุกอย่างไปอย่างดีเฟรดจึงได้ถามไปว่าหากรู้เรื่องของกรีดแล้วงั้นก็หมายความว่ารู้เรื่องของไม้ด้วยสินะซึ่งเธอก็ได้บอกไปว่าไม่ได้รู้มากขนาดนั้นหรอกอีกอย่างหนึ่งไม่ค่อยจะถูกใจสักเท่าไหร่ฉันเป็นคนรุ่นที่2นะและไม่ค่อยรู้เรื่องของรุ่นที่1มากนักอีกอย่างหนึ่งทางไม้นะเธอไม่ค่อยชอบฉันสักเท่าไหร่เพราะฉันนะหน้าอกใหญ่กว่าเธอยังไงล่ะนี่แหละคือเหตุผลเลยซึ่งเฟรดก็หันไปมองที่นมน้องของเธออีกแล้วมันก็ใหญ่จริงๆนั่นแหละแต่พอเอริสพูดถึงเรื่องใหม่แล้วเธอก็ได้พูดว่าขอบคุณที่จัดการฮานิเอลให้นะซึ่งฮานิเอลก็คือไออสูรก่อนหน้านี้ที่ทางเฟรดได้เจอสิ่งที่มันอาศัยอยู่ในไข่แหละนะแถมดูเหมือนว่ามันจะยังไม่มีเพียงแค่ตัวเดียวอีกด้วยทางเอริสเธอยังรู้ว่ามันยังมีอีกหลายตัวแถมยังหาคนที่ทำเรื่องนี้ไม่ได้อีกด้วยตอนนี้เธอกำลังหาตัวมันอยู่เลยล่ะแต่ก่อนอื่นนะเรื่องนี้นะมันจะเกี่ยวข้องกับทางร็อกซี่ฮาร์ดด้วยเฟรดที่ได้ฟังอย่างนั้นเขาถึงกับลุกขึ้นมันเกี่ยวอะไรกันล่ะงั้นเรามาพูดเข้าถึงประเด็นหลักเลยดีกว่าเหตุผลที่ฉันรอนายน่ะนั่นก็เพราะนอกจากฉันจะมีสกิลมหาบาปแล้วฉันยังมีอีกหน้าตาหนึ่งอยู่ด้วยนั่นก็คือผู้พิทักษ์อาณาจักรยังไงล่ะผู้พิทักษ์อาณาจักรหมายถึงอะไรล่ะใช่แล้วล่ะคนที่มองหาผลประโยชน์ของอาณาจักรมากกว่าผลประโยชน์ของตัวเองให้พูดมากกว่านี้ก็คือต้องการผลประโยชน์ในอนาคตไม่ว่าจะต้องสูญเสียครั้งใหญ่ในตอนนี้หรือว่าจะใช้วิธีไหนก็ตามหากในอีก500หรือ 1,000 ปีข้างหน้าทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แล้วก็ฉันพร้อมจะทำได้ทุกอย่างนะซึ่งนั่นก็เกี่ยวกับทางร็อกซี่ฮาร์ดด้วยเพราะฉันนะจะต้องขอให้เธอนะตายที่กาเรียแห่งนี้นี่แหละเฟรดที่ได้ฟังอย่างงั้นเขาถึงก็โกรธจัดพูดอะไรของแกน่ะการตายของท่านร็อกซี่มันไปเกี่ยวอะไรกับอนาคตกันฮะกับมันเกี่ยวข้องยังไงล่ะฉันถึงได้พูดออกไปถ้าจากการมอนสเตอร์ความเกลียดที่สะสมไว้ความเกลียดชังนั้นจะไม่หายไปโดยสมบูรณ์มันเพียงรอเวลาอีกหลายเดือนหลายปีแล้วมันจะสะสมขึ้นใหม่มาเรื่อยๆและจะกลายเป็นมอนสเตอร์มีนามซึ่งนั่นแหละถือว่าเป็นเรื่องที่ยากเพราะปรากฏการณ์ความเกลียดชังนั้นเกิดขึ้นจากมนุษย์ด้วยกันจะพูดให้ถูกก็คือการกดขี่ของอัศวินศักดิ์สิทธิ์การแบ่งแยกและความยากจนมันทำให้สิ่งเหล่านั้นเกิดความสะสมความเกลียดชังขึ้นเรื่อยๆแต่สิ่งที่แปลกไปก็คือการตายของท่านร็อกซี่ฮาร์ดนะอัศวินศักดิ์สิทธิ์เพียงคนเดียวที่ประชาชนให้ความเคารพอยู่ในตอนนี้หากการตายของเธอโดยไม่ปกตินั้นมันจะทำให้ความเกลียดชังมหาศาลรวมตัวอยู่และเธอจะดูดซับมันเข้าไปจึงจะก่อเกิดมนุษย์ที่มีพลังอันใหม่ซึ่งนั่นแหละคือสิ่งที่เธอต้องการเพราะผู้ที่ถือกำเนิดใหม่นั้นจะมีสกิลชั้นเลิศที่คอยค้ำจุนอาณาจักรนี้วิเศษไปเลยใช่ไหมล่ะเฟรดนั้นก็ไม่สนใจอยู่ดีมันไม่เกี่ยวกันหรอกแต่ทันร็อกซี่นะการตายของเธอมันวิเศษตรงไหนกันล่ะหากเธอตายทุกอย่างมันก็จบเหมือนกันประชาชนรักทันร็อกซี่มากกว่าอะไรดีการตายของเธอนะไม่ใช่เรื่องที่ดีสักนิดซึ่งการร่วมมือในครั้งนี้นะเฟรดขอปฏิเสธแถมเอริสยังได้พูดต่อมาอีกว่าถึงแม้นายจะไม่ขอร่วมด้วยกับเธอแต่แผนการมันได้เริ่มไปแล้วล่ะไม่มีใครหยุดยั้งมันได้อีกต่อไปแล้วซึ่งเฟรดก็ได้พูดว่าไม่ว่าใครต้องการจะสู้กับใครฉันจะปกป้องทันร็อกซี่ฮาร์ดให้ได้แล้วก็ได้จบตอนที่9ตอนที่10เปิดมาผ่าก็ยังอยู่หน้าเมืองบาบิโลนซึ่งในตอนนี้นะทางโนซันได้เข้ามารายงานกับท่านร็อกซี่ว่าในตอนนี้โนได้ถูกส่งเข้าไปให้เก็บเกี่ยววัตถุดิบแต่ขาดการติดต่อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับซึ่งไม่รู้ว่าทางนั้นเป็นยังไงบ้างทางท่านร็อกซี่ได้ฟังอย่างนั้นนะจึงได้รีบสั่งให้ทุกคนว่ารีบออกเดินทางไปทำการช่วยเหลืออย่างโดยด่วนซึ่งทางโนซันก็ได้บอกมาว่าตอนนี้พวกเขาน่าจะอยู่แถวหุบเขายักษ์ในเมืองกาเรียนะหลังจากที่ท่านร็อก
ร็อกซี่ได้ฟังอย่างนั้นเขาจึงได้รีบจัดทัพและเตรียมการออกช่วยเหลืออย่างโดยด่วนและภาพแกตัดมาที่ทางเฟดในตอนนี้น่ะเขาได้มาพูดคุยกับทางพ่อค้าเกี่ยวกับเรื่องปลอกดาบของทางกรีดว่าจะเอายังไงดีล่ะซึ่งทางเจ้าของร้านหรือว่าทางเจดก็ได้บอกมาว่าการที่จะสร้างปลอกดาบและวัตถุดิบอันเลอค่าที่จำเป็นจะเอามาใช้สำหรับดาบเล่มนี้มันจะเป็นจะต้องหาของที่เลอค่าเช่นกันซึ่งไม่มีช่องทางการหาซื้ออีกด้วยเพราะว่าสิ่งที่เขาต้องการก็คือคริสตัลเวทมนต์ซึ่งในเมืองหลวงตอนนี้ก็ได้ถูกควบคุมอยู่ซึ่งทหารจะเข้าไปหาเองก็ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ส่วนไหนกันแน่แถมดูทรงแล้วน่าจะลึกและอันตรายไปอย่างมากซึ่งทางกรีดนั้นก็ไม่สนใจดีละมีแต่ต้องไปหามาเองเท่านั้นแหละเฟดเราออกไปหาวัตถุดิบสำหรับมาทำปลอกดาบของข้ากันเถอะซึ่งเฟดเองก็จะเห็นด้วยดีละงั้นเจดเราจะหาคริสตัลเวทมนต์ได้จากที่ไหนกันล่ะเจดจึงได้บอกมาว่ามันน่าจะอยู่ในกาเรียนะแถมดูเหมือนว่าจะลึกเอาการเลยล่ะซึ่งเฟดก็ได้ตอบไปว่านั่นน่ะไม่ใช่ปัญหาหรอกเดี๋ยวฉันจะไปเอามาให้เองจริงอย่างนั้นหรอถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจะลดราคาให้เลยล่ะแถมอีกอย่างหนึ่งทางเจดยังได้มอบแผนที่ที่ทางอาจารย์ของเขานั้นเคยเขียนไว้ให้ตอนสมัยยังหนุ่มๆให้กับทางเฟดมาด้วยซึ่งหลังจากที่เฟดได้ดูแผนที่นั้นมันก็จะอยู่ลึกค่อนข้างมากเลยล่ะแต่ไม่อยู่ทางใต้สิ่งแถวๆนั้นดูเหมือนว่าจะใกล้เขตหุบเขายักษ์อีกด้วยซึ่งเป็นสถานที่เดียวกับที่ทางท่านร็อกซี่กำลังจะเดินทางไปเลยล่ะซึ่งทางเฟดก็ได้บอกว่าเอาละงั้นเรามาออกเดินทางกันเลยดีกว่าและหลังจากที่เฟดได้บุกเข้ามาถึงที่นี่นะล้วนแต่มีมอนสเตอร์ที่แข็งแกร่งอยู่มากมายเฟดไม่รอช้ารีบทำการป้องกันและจัดการมันโดยด่วนซึ่งเขาได้เรียกโล่ออกมาเอามาไว้เป็นโล่กำบังสกัดกันและโจมตีสวนกลับและเขาก็ได้จัดการมันได้อย่างง่ายดายสกิลจนตะกร้าก็ได้ทำงานอย่างบ้าคลั่งซึ่งทางเฟดก็ได้ทำการต่อสู้จนตกเย็นไปเลยล่ะและพาก็ตัดมาที่ทางท่านร็อกซี่ในตอนนี้พวกเขาดูเหมือนว่าจะหลงแล้วนะพอหลังจะได้เข้ามาที่นี่เข็มทิศก็มันจะใช้ไม่ได้ซึ่งหลังจากนี้ก็ไม่รู้จะยังไงดีทางโลสันยังได้บอกว่าที่นี่นะไม่สามารถใช้เข็มทิศได้หรอกนะเราคงจะต้องหาทางอื่นแล้วล่ะและทางมิเลียไม่สาวผมสั้นยังได้ถามมาว่างั้นเราจะเดินทางไปหุบเขายักษ์ยังไงเหรอคะและทำยังไงดีล่ะทางมูเกนยังบอกมาว่าปกติแล้วถ้าหากดูดวงดาวหรือหมู่ดาวก็จะรู้ทิศทางได้นะแต่ที่นี่เหมือนจะทำอย่างนั้นไม่ได้เพราะมีเมฆปกคลุมหนาเกินไปนะทำมาทางน้องมิเลียที่เห็นนะถึงกับกรี๊ดลั่นไปเลยล่ะเจ้าเมฆบ้านี่ทำไมถึงมาขัดขวางก็ได้นะซึ่งเธอนั้นอยากจะทำทุกอย่างเพื่อท่านร็อกซี่จึงได้พูดมาว่างั้นตำแหน่งคร่าวๆของกาเรียพอจะรู้จากความหนาแน่นของออกได้ค่ะซึ่งออกนั้นมันจะชอบไปอยู่ทางแถวนั้นซึ่งถ้าเราเจอพวกออกแล้วก็เราแค่เดินทางตามมันไปเราก็จะไปเจอกับอาณาเขตนิคมของออกซึ่งอยู่ทางใต้สุดค่ะซึ่งที่นั่นก็จะอยู่ใกล้เคียงกับหุบเขายักษ์เพียงเท่านี้เราก็สามารถไปที่นั่นได้แล้วล่ะแต่สิ่งที่น่ากังวลก็คือนอกจากฝูงออกแล้วมันจะมีมอนสเตอร์ที่มีน้ำด้วยสิแบบนี้จะเป็นการเดินทางที่ยากลำบากมากเลยล่ะแล้วภาพก็ตัดมาที่ทางเฟดหลังจากได้เฟดต่อสู้อย่างเหน็ดเหนื่อยเขาก็ได้มานั่งพักและพักผ่อนเอาแรงกันก่อนทำเอาทางกรีดนั้นถือก็ชื่นชมไปเลยล่ะดูเหมือนเจ้าจะเริ่มคุ้นเคยแล้วสินะเรื่องอะไรอย่างนั้นหรอผู้ที่เป็นทหารนั้นไม่ว่าจะอยู่สถานการณ์แบบไหนจำเป็นจะต้องพักผ่อนร่างกายเพื่อเตรียมตัวสำหรับการต่อสู้ต่อไปนะซึ่งเจ้าก็ทำมาได้ดีเลยล่ะเฟดนั้นถึงได้บ่นมาว่าหนวกหูนะอยากจะพูดอะไรก็พูดไปเถอะและหลังจากนั้นเฟดเขาก็ได้สะดุ้งตื่นและพบว่าตัวเองนั้นมาอยู่ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้ที่นี่นะมันคือที่ไหนกันนะและเขาก็ได้พบกับหญิงสาวปริศนาซึ่งเธอคนนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นคอยที่อยู่ในตัวของทางคิเมราก่อนหน้านี้ที่ทางเฟดและก็ทางไมนะได้จัดการไปเธอได้เข้ามาพูดอะไรบางอย่างกับทางเฟดแต่ปากของเธอถึงแม้ว่าขยับแต่เฟดนั้นกลับฟังไม่รู้เรื่องเพราะดูเหมือนจะมีเสียงรบกวนมากเกินไปและทันใดนั้นจู่ๆขาของเฟดเขาก็ได้จมอยู่ในกองเลือดที่นี่มันที่ไหนกันนะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่มีหนำซ้ำยังมีเหล่าฝูงมอนสเตอร์มากมายที่ลอยตายกันอยู่และทันใดนั้นก็ได้มีมือของใครบางคนนะโผล่เข้ามาและจับขาของทางเฟดเอาไว้ซึ่งนางก็จะไม่ใช่ใครแต่เป็นทางฮาโดและลูกน้องของมันนั่นแหละเฟดนั้นถึงก็ตกใจและพวกมันก็ได้ลากดึงเฟดให้ลงไปในกองเลือดเฟดนั้นได้เลยสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่น่ะทำไมถึงต้องเป็นแบบนี้ด้วยล่ะและเธอคนนั้นคือใครกันแน่นะหลังจากนั้นเฟดก็ได้สะดุ้งตื่นเพราะทางกรีดนั้นได้เรียกเอาไว้ดูเหมือนว่ากรีดจะสัมผัสได้แล้วล่ะเหมือนที่นี่จะมีมอนสเตอร์มีน้ำกำลังมุ่งหน้ามานะแถมมันได้มีเพียงแค่ตัวเดียวอีกด้วยมันมีหลายตัวเลยล่ะเฟดจึงได้รีบทำการออกค้นหาอย่างด่วนอันดับแรกก็ต้องใช้สกิลสำหรับดูกลางคืนก่อนนะหลังจากที่เฟดได้ใช้สกิลเสร็จเฟดก็ได้เห็นมอนสเตอร์4ตัวซึ่งมันทั้งหมดนะเป็นมอนสเตอร์ที่มีน้ำแถมยังมารวมตัวกันอีกซึ่งพวกมันก็คือซาลาเมนเดอร์เฟดนั้นก็ได้ยิ่งสงสัยทำไมมันถึงมารวมตัวกันได้ล่ะอันดับแรกกรีก็ได้บอกให้เฟดน่ะสาบมันก่อนเลยด้วยเวทมนต์ธนูของเขาเฟดจึงได้เปลี่ยนร่างของกรีกลายเป็นธนูแล้วก็เริ่มโจมตีเข้าไปซึ่งการโจมตีแรกน่ะดูเหมือนว่าจะเข้าเป้าอีกด้วยแต่แทนที่มันจะหลบหนีไปมันกลับพุ่งตัวเข้ามาอีกซึ่งเฟดนั้นก็ยิ่งสงสัยเข้าไปใหญ่ท่าทีของซาลาเมนเดอร์พวกนี้น่ะทำไมมันถึงดูแปลกไปนะปกติแล้วหากมันโดนโจมตีจนบาดเจ็บหนักสัญชาตญาณของมันก็ต้องหลบหนีไปสิแต่นี่ไม่แม้แต่จะหลบหนีแถมยังจะเข้ามาเอาคืนอีกด้วยมันหมายความว่ายังไงกันแน่สิ่งดูเหมือนว่ามันจะมีเพียงเหตุผลเดียวเท่านั้นเหล่ามอนสเตอร์พวกนี้น่ะอาจจะโดนควบคุมอยู่ก็เป็นได้ถูกควบคุมสินะงั้นเรามาไล่ตามหาคนบงการกันเลยดีกว่าและพาไปตัดมาที่ทางร็อกซี่ในระหว่างที่โนสันกับลูกน้องทั้งหลายน่ะกำลังเดินหน้าตะเวนอยู่
อยู่พวกเขาก็ได้เจอกับสลามไม่ได้ตัวยักษ์ตัวหนึ่งซึ่งมันได้บุกมาโจมตีที่นี่ทางร็อกซี่ที่เห็นจึงได้รีบลุกขึ้นออกมาดูพร้อมกับเห็นเหล่าสลามไม่ได้มากมายซึ่งในตอนนี้เขาก็จะถูกล้อมไว้หมดแล้วมันก็ได้พ่นเพลิงออกมาอย่างมหาศาลทุกคนนั้นถึงกับแย่ไปแล้วล่ะและในจังหวะที่ทางร็อกซี่กำลังจะเพี้ยนพรำนั้นก็ได้ทางน้องมิเลียนใช้ดาบเวทเพลิงของเธอเข้ามารับมือเอาไว้ให้ได้แต่พลังของเธอนั้นจะต่ำเตี้ยเรียดินเกินไปไม่สามารถต่อกรกันมาได้หรอกนะแถมมันได้ถูกมันจากการจะลอยละลิ้วไปอีกซึ่งนี่แหละตัวภาระชัดๆทันร็อกซี่จะได้รีบเข้าไปช่วยและดูอาการของทางมิเลียแต่เธอเองก็เกิดพลาดท่าเกิดจะถูกสลามเมเดอร์กลืนกินเข้าไปแล้วล่ะแต่ในจังหวะนั้นเองทางเฟรดเขาก็ได้ปรากฏตัวออกมาพร้อมกับจัดการกับสลามเมเดอร์ตัวนี้ไปจนราบแล้วก็ได้เรียบโล่ออกมาป้องกันเอาไว้ไม่บาดเจ็บตรงไหนใช่ไหมค่ะไม่เป็นไรแล้วค่ะคุณมุคุโระอย่างนั้นหรอแล้วเฟรดก็ได้เริ่มทำการโจมตีเหล่าสลามเมเดอร์ทั้งหมดชาร์จเอทเขาได้ทำการโจมตีซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำมาทางมุกเกนนั้นถึงกับตกใจไปเลยชาร์ปเอทอย่างนั้นหรอรุนแรงกว่าปกติทั่วไปอย่างมากชายคนนี้แข็งแกร่งจังเลยนะและหลังจากที่เฟรดจัดการมาจนหมดเฮียนเขาก็ได้มายืนสงสัยถึงสัญลักษณ์อะไรบางอย่างที่อยู่บนตัวมันซึ่งทางร็อกซี่ก็ได้มาขอบคุณที่ช่วยพวกเขาเอาไว้หากทางมุคุโระไม่โผล่มาแล้วก็อาจจะได้สูญเสียเหล่าลูกน้องไปมากกว่านี้ก็ได้นะคะอย่างนั้นหรอซึ่งทางร็อกซี่ก็ได้ขอให้มิเลียนบอกขอบคุณขอไปสิแต่ทางน้องมิเลียนั้นเธอก็ยังซึ้งอยู่สุดๆก็ไม่ได้ขอให้มาช่วยซะหน่อยนี่ฉันเพียงคนเดียวก็ช่วยท่านร็อกซี่ได้อยู่แล้วล่ะจะไม่ช่วยทำไมล่ะยิบ้าซึ่งในครั้งนี้ทางมุเกนก็ได้ขอแนะนำตัวเจอกันอีกครั้งแล้วนะฉันขอแนะนำตัวเลยก็แล้วกันฉันเป็นหัวหน้าหน่วยชื่อมุเกนงั้นหรอส่วนยายบ้าทางนี้ชื่อมิเลียขอขอบคุณเธอจริงๆเลยนะที่มาช่วยเอาไว้นะแถมพวกเขายังได้แนะนำอีกคนหนึ่งด้วยซึ่งนั่นก็คืออัศวินศักดิ์สิทธิ์ของบาบิโลนชายคนนี้เขาไม่ชื่อว่าโนสันแถมยังได้รับบาดเจ็บเป็นอย่างมากโนสันก็ได้บอกขอบคุณทางเฟดหรือมุคุโระมาขอบคุณจริงๆเลยนะหากไม่ได้คุณช่วยเอาไว้พวกเราคงจะเสียชีวิตกันหมดแล้วล่ะซึ่งเฟดก็ได้บอกว่าเรื่องนั้นไม่เป็นไรหรอกแต่มีเรื่องหนึ่งที่ฉันสงสัยอยู่คือเจ้าสัญลักษณ์นี่ซึ่งทุกคนก็ได้เริ่มทำการสำรวจแล้วก็พบว่าสัญลักษณ์นี้มันมีกับมอนสเตอร์ทุกตัวเลยนี่ว่ามันหมายความว่ายังไงกันแน่นะซึ่งทางมูเกนก็ได้อธิบายมาเพิ่มเติมว่าโดยปกติแล้วมอนสเตอร์ที่มีนามมันจะไม่ร่วมมืออย่างเด็ดขาดแต่นี่มันร่วมมือกันคงจะมีใครบางคนกำลังควบคุมมันอยู่อย่างแน่นอนทางเฟดจึงได้บอกว่าคงจะมีใครหมายตาท่านร็อกซี่แล้วสินะร็อกซี่จะได้บอกว่าคงจะเป็นเรื่องบังเอิญมากกว่าคงจะไม่ใช่อย่างนั้นหรอกซึ่งทางโนสันก็ได้บอกมาว่าไม่รู้ว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นข้างในกาเดียบ้างหลังจากที่ทางเทนดิวที่ออกอาละวาดจากรังซึ่งปกติแล้วมันจะไม่ออกมาหรอกนะซึ่งนี้อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกันก็ได้และหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้เริ่มทำการแยกย้ายกันพวกเขาได้ร่วมมือและออกเดินทางจนในที่สุดก็ใกล้เข้าเขตหุบเขายักษ์แล้วทางเฟดจะขอแยกตัวหลังจากนี้ทุกคนได้มาขอบคุณเฟดแล้วก็จะแยกย้ายกันส่วนทางมิเลียเธอก็ยังไม่ชอบทางเฟดอยู่ดีเธอจึงได้บอกท่านร็อกซี่ว่าเรารีบไปกันเถอะค่ะท่านร็อกซี่คืนอยู่ไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นหรอกแต่ท่านร็อกซี่อยากจะขอจับมือกับทางเฟดก่อนงั้นขอให้ปลอดภัยนะคะซึ่งเฟดก็ได้ยืนบื้อสักพักเพราะเขาไม่อยากเอามือไปสัมผัสกับท่านร็อกซี่พอกดสกิลอ่านใจมันจะทำงานขึ้นมาแหละนะและทันใดนั้นน้องมิเลียก็ได้เอามือเข้ามาจับเอาไว้ซะก่อนเพราะไม่อยากให้เฟดต้องมาจับมือกับท่านร็อกซี่และทางเฟดก็ได้อ่านใจของน้องมิเลียซึ่งความในใจของน้องก็มีแต่ท่านร็อกซี่น้องจะเป็นคนปกป้องท่านร็อกซี่เองแล้วก็ไม่ต้องยืมมือคนสกปรกอย่างเจ้าอีกด้วยต้องรีบกำจัดแมลงร้ายให้สิ้นซากซึ่งนั่นก็คือทางเฟดนั่นแหละซึ่งทางกรีดนั้นที่ก็หัวเราะมาเลยล่ะแมลงร้ายนะและพวกเขาก็ได้ทำการแยกย้ายกันหลังจากนั้นเฟดก็ได้ทำการไต่ลงมาด้านล่างซึ่งหลังจากที่เขาลงมาถึงที่นี่กลับอุดมสมบูรณ์แตกต่างจากด้านนอกไปอย่างมากเหมือนกับว่าที่นี่เพิ่งจะถูกชำระล้างไปเลยนะแล้วเฟดก็ทำการเดินเข้ามาเรื่อยๆเขาได้พบกับเหล่ามอนสเตอร์ที่ถูกแช่แข็งเป็นหินเฟดนั้นถึงก็ตกใจสภาพแวดล้อมแบบนี้มันอะไรกันแน่เหมือนจะมีอะไรเกิดขึ้นที่นี่เลยนะนี่มันอะไรกันแน่แถมเฟดจะได้เห็นถึงใบหน้าของคนคนหนึ่งอีกด้วยเฟดนั้นถึงก็ตกใจเลยแต่ก็ช่างมันเถอะไม่มีอะไรแล้วเรารีบออกเดินทางกันต่อเลยดีกว่าซึ่งเฟดได้นึกถึงคำพูดของทางเจดว่าคริสตัลเวทมนต์นั้นมันจะมีสีโปร่งใสและส่องแสงสีม่วงอ่อนๆออกมาเฟดนั้นถึงก็พูดสะบัดมาเลยว่าไอของแบบนั้นไม่เห็นจะมีที่นี่เลยดิฟ้านี่มันอะไรกันแน่และในระหว่างนั้นเองเขาก็ได้เดินมาเจอกับทางเอริสดูเหมือนว่าเอริสเธอได้มาทำอะไรบางอย่างที่นี่แล้วนะและเธอก็ได้รีบเดินออกไปเฟดจึงได้รีบตามมาแต่ดูเหมือนว่าจะคลาดสายตาไปซะแล้วซึ่งทันใดนั้นทางกรีกก็ได้พูดขึ้นมาว่าเฟดดูตรงนี้สิเฟดได้หันกลับมาพร้อมกับตกใจไปเลยล่ะเพราะนี่คือซากของคิเมราเฟดจะทำการชักดาบออกมาเตรียมที่จะต่อสู้แต่เดี๋ยวก่อนสิมันไม่ขยับเลยนะกรีกจึงได้บอกว่านี่คงจะเป็นผลการทดสอบเท่านั้นเองดูสิที่หน้าอกของมันไม่มีคออยู่ด้วยจริงด้วยแบบนี้คงจะถูกฝังจากการต่อสู้สมัยก่อนและพอหินถล่มออกมามันก็เลยโผล่ตัวออกมาสินะคงจะเป็นแบบนั้นนั่นแหละและหลังจากนั้นเฟดเขาก็ได้เริ่มคิดว่านี่มันคือฝีมือของใครกันแน่นะทำไมมันถึงได้มาอยู่ที่นี่กันล่ะหรือว่าจะเป็นฝีมือของทางเอริสอย่างนั้นหรอแล้วมันต้องการอะไรกันแน่คงไม่ผิดแน่เป็นเธอแน่ๆล่ะและทันใดนั้นก็ได้เกิดเสียงสั่นสะเทือนอะไรขึ้นมาซึ่งเหมือนจะ
จะเป็นทิศทางที่ท่านร็อกซี่นั้นเดินทางไปด้วยเฟดจึงไม่รอช้ารีบมุ่งหน้าเข้าไปที่นั่นอย่างไวซึ่งทางกรีกก็ได้บอกมาว่าเดี๋ยวก่อนสิเพทเทิร์นเหมือนเมื่อกี้เลยนะและนายยังจะไปอย่างนั้นหรอนั่นมันกำลังเล็งท่านร็อกซี่อยู่นะแล้วเรื่องคริสตัลเวทมนต์ล่ะมันก็จะหายไปด้วยนะสินายจะเอายังไงกันล่ะซึ่งทางเฟดก็จะไม่สนใจอยู่ดีเขาต้องการช่วยทางร็อกซี่เท่านั้นและในระหว่างที่ร็อกซี่กำลังจะเสียท่าอยู่นั้นทางมิเลียก็ได้เข้ามาช่วยทางร็อกซี่อีกแล้วซึ่งจะเป็นอะไรที่เหมือนเดิมเดะและครั้งนี้เองมิเลียเขาก็เสียท่าตามเคยเพราะการโจมตีในครั้งนี้น่ะมันไม่ใช่ซาลามันเดอร์นะสิแต่มันเป็นพวกคิเมราต่างหากล่ะแถมยังไม่ได้มาตัวเดียวอีกด้วยในระหว่างที่ทางมิเลียนั้นกำลังจะเสียท่ามูเกนจึงได้เข้ามาปกป้องเธอเอาไว้จนทำให้เขาเองนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสส่วนทางโนซันเองเขาก็จะถูกโจมตีอยู่ด้วยเหมือนกันและทันใดนั้นลูกธนูปริศนาก็ได้ปรากฏตัวขึ้นทางร็อกซี่นั้นจึงได้หันไปดูซึ่งนั่นเองก็จะไม่ใครจะเป็นหนุ่มสุดหล่อของเรานั่นเองหรือก็คือทางเฟดได้ปรากฏตัวออกมาอย่างมาเทแล้วก็เริ่มโจมตีเราคิเมราทั้งหลายซึ่งถึงแม้เขาจะรู้อยู่แล้วว่าไม่สามารถทำอะไรมันได้เพราะยังไงซะมันก็จะฟื้นตัวกลับมาได้อยู่ดีแต่สภาพของทางมุกเกนในตอนนี้ดิดูเหมือนว่าเขานั้นจะอาการบาดเจ็บสาหัสไปอย่างหนักรวมถึงทางโนซันอีกด้วยแบบนี้ทุกคนคงจะได้ตายที่นี่อย่างแน่นอนแต่ทางเฟรดนั้นกลับไม่คิดอย่างนั้นเขาได้บอกว่าพวกมันคือคิเมราน่ะพวกมันมีความสามารถในการฟื้นตัวไปอย่างมากแต่มันก็มีจุดอ่อนอยู่จุดอ่อนของมันคือคอยังไงล่ะคออย่างนั้นหรอมันคือส่วนไหนกันล่ะไอ้ส่วนที่อยู่ตรงกลางหน้าอกของมันล่ะเห็นมอนสเตอร์ที่อยู่ตรงนั้นใช่ไหมจากการมอนสเตอร์ตรงนั้นคิเมราก็จะไม่สามารถขยับตัวได้เข้าใจแล้วค่ะซึ่งทางเฟดก็ได้ขอให้ทางร็อกซี่น่ะมาร่วมด้วยกันสู้กับเขาสักหน่อยสิแต่เราจะจัดการมันไปด้วยกันเธอไหวหรือเปล่าล่ะไหวอยู่แล้วล่ะค่ะและทางครูก็ได้เริ่มทำการต่อสู้ทางร็อกซี่ได้สั่งให้มิเลียน่ะช่วยปกป้องคุณมุกเกนด้วยนะและเขาก็ได้เข้ามาต่อสู้ร่วมมือกับทางเฟดส่วนทางคิเมราน่ะมันได้เปิดพลังป้องกันเอาไว้โดยที่ไม่ให้พวกเราน่ะเข้าไปใกล้การโจมตีของมันได้แต่เฟดน่ะจะรู้วิธีการต่อสู้ของมันดีเขาจึงได้ทะลวงเข้าไปด้านนั้นแบบนี้แหละแล้วก็บอกว่าเสียใจด้วยนะแต่ทางนี้มีสกิลต่อต้านเพลิงน่ะและทันใดนั้นมันก็ได้เอามือปกป้องคอมันเอาไว้แต่เฟดก็ไม่สนใจหรอกเขาได้ใช้ดาบนะตัดแขนของมันออกและต่อไปก็ถึงตาท่านร็อกซี่ได้พุ่งตัวเข้าไปแล้วก็ฟันฉับจนทำให้คิเมราตัวนี้แหลกสลายและไม่สามารถขยับได้ในที่สุดส่วนทางมิเลียเธอก็กำลังรับมือกับทางคิเมราอีกตัวหนึ่งซึ่งมันได้พ่นเพลิงออกมาแต่เธอก็ยังสามารถใช้ดาบเวทมนต์ของเธอน่ะที่มีพลังเพลิงเหมือนกันรับมือเอาไว้ได้แต่เธอก็จะไม่ไหวแล้วล่ะในตอนนี้ตายฉันต้องตายแน่ๆเดี๋ยวเข้าสิใครที่เก่งกว่านี้เข้ามาช่วยหน่อยซึ่งนั่นก็คือทางเฟดของเรานั่นแหละเฟดได้พูดขึ้นมาว่าถึงแม้ยายนี้จะปากมากก็เถอะแต่สามารถสะท้อนไฟของคิเมราด้วยไฟของตัวเองได้นับว่าเซนส์ในการต่อสู้ดีเลยไม่เลวนะและทันใดนั้นเฟดก็ได้เข้ามาช่วยเอาไว้แล้วก็บอกว่ามิเลียเธอไปพักเถอะที่เหลือเลยฉันจะจัดการเองถึงแม้มิเลียจะไม่ยอมรับก็เถอะชิแต่ไงก็ต้องขอบคุณเลยนะและเธอก็ได้ทำการเข้าไปช่วยทางมุกเกนเป็นอะไรหรือเปล่าคุณมุกเกนไม่เป็นไรแล้วและทันร็อกซี่ก็ได้พูดขึ้นมาว่ามิเลียรีบพาทุกคนไปที่ปลอดภัยก่อนเดี๋ยวทางนี้ฉันกับมุคุโระจะเป็นคนจัดการเองค่ะแต่ทางครูก็ได้เข้ามาร่วมกันต่อสู้อีกครั้งเอาละซึ่งทางเฟรดก็ได้บอกกับทางร็อกซี่น่ะโจมตีมันเดิมอีกครั้งนะเข้าใจแล้วค่ะและทางเฟรดก็ได้เปลี่ยนอาวุธจากดาบให้กลายเป็นเคียวแล้วเข้าไปตัดมันส่วนทางร็อกซี่ก็จะรับหน้าที่เดิมในการจัดการเอาข้อของมันแหละนะซึ่งเขาได้ร่วมกันสู้และจัดการมันไปจนเกือบจะหมดเกลี้ยงซึ่งนี่ถือเป็นครั้งแรกที่พวกเขาน่ะได้ร่วมมือกันต่อสู้ทางเฟรดนั้นถึงกับชื่นชมไปเลยล่ะเพราะทางร็อกซี่น่ะเข้าขาเขาไปอย่างดีเลยล่ะทางที่ไม่เคยต่อสู้ร่วมกันแท้ๆนะและนี่ก็จะเหลือเพียงตัวสุดท้ายเลยด้วยเอาละเรามาจบมันเลยดีกว่าซึ่งทางเฟรดก็หันมาพูดกับทางท่านร็อกซี่ว่าเธอน่ะยังไหวหรือเปล่าล่ะหายใจแรงมากเลยนะในตอนนี้น่ะแต่ทางร็อกซี่ก็บอกว่าเธอน่ะไหวเสมออยู่แล้วและทันใดนั้นทางคิเมรามันก็ได้ลอยขึ้นไปบนฟ้าเฟรดจึงได้บอกว่าทันทีที่มันลงถึงพื้นเราก็รีบจัดการมันตอนนั้นเลยล่ะเข้าใจแล้วค่ะแต่ทันทีที่มันถึงพื้นนั้นมันกลับทำให้พื้นดินและพระสุธานั้นแยกเป็นเสี่ยงทางครูจะได้ร่วงลงไปพร้อมกับทางคิเมราเฟรดจึงได้รีบเก็บดาบของเขาและเข้ามาอุ้มทางท่านร็อกซี่เอาไว้พร้อมกับบอกท่านร็อกซี่ว่าเห็นแบบนี้แต่ฉันมั่นใจในความถึงของตัวเองมากเลยนะท่านร็อกซี่ที่เห็นคำพูดของทางเฟรดนั้นถึงก็รีบตกลงไปเข้าใจแล้วค่ะงั้นฝากด้วยนะฉันเชื่อใจคุณนะแล้วพวกเขาก็ได้ร่วงลงสู่พื้นและภาพก็ตัดมาหลังจากนั้นในตอนนี้ทางครูน่ะได้สลบเหมือกไปเป็นเวลานานเลยล่ะและทางเฟรดก็ได้ฟื้นสติขึ้นมาซึ่งเขานั้นก็งงเหมือนกันว่าที่นี่น่ะที่ไหนและหน้ากากของเขาไปไหนแล้วล่ะซึ่งทางร็อกซี่เองก็สลบอยู่บนตักของทางเฟรดนั่นแหละแต่เธอก็ได้พูดถึงทางเฟรดขึ้นมาเธอได้เรียกว่าเฟซึ่งดูเหมือนว่าในใจของเธอนั้นยังคิดถึงแต่เรื่องของเฟรดอยู่เสมอซึ่งทันใดนั้นเธอก็ได้ฟื้นสติกลับมาเฟรดนั้นถึงก็ตกใจสะดุ้งเดี๋ยวก่อนสิแย่แล้วหน้ากากของฉันอยู่ไหนกันล่ะและเขาก็ได้หันไปเห็นหน้ากากที่ตกอยู่ที่พื้นแล้วก็ได้รีบเอามันมาสวมหน้าไว้ได้ทันพอดีซึ่งดูเหมือนว่าทางร็อกซี่เองเธอจะไม่ทันเห็นอีกด้วยคุณมุคุโระขอโทษด้วยนะคะไม่เป็นไรหรอกแต่ดูเหมือนว่าขาท่านร็อกซี่น่ะเธอจะได้รับบาดเจ็บซึ่งเธอก็ได้บอกว่าไม่เป็นอะไรมากหรอกค่ะขอเพียง
พียงแค่พักสักนิดนึงเดี๋ยวคงจะดีขึ้นเองล่ะสมแล้วนะที่เป็นถึงอัศวินศักดิ์สิทธิ์นะและทางเฟดก็ได้เริ่มใช้เวทกระสุนเพลิงเพื่อเป็นแสงให้ทั้งคู่นั้นได้มองเห็นในถ้ำแห่งนี้แหละนะเฟดได้พูดกับใจตัวเองว่าแต่ว่าเกือบแล้วล่ะหากพื้นไม่พังมาซะก่อนมอคิเมราตัวนั้นเขาคงจะจัดการไปได้แล้วล่ะและทางท่านร็อกซี่ก็ได้ทำมาว่าดูเหมือนว่าท่านมุคุโระจะรู้จักไอสัตว์ประหลาดตัวนี้เป็นอย่างดีเลยนะคะใช่แล้วล่ะมันคือมอนสเตอร์ที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยมนุษย์ในกาเรียเมื่อ 4,000 ปีก่อนนะงั้นเองเหรอแล้วคุณมุคุโระรู้เรื่องคิเมรานี้มาจากใครกันอย่างนั้นเหรอคะซึ่งทางเฟดก็ได้ตอบมารู้มาจากผู้ที่เหลือชีวิตรอดจากกาเรียในสมัยก่อนนะซึ่งทางร็อกซี่ที่ได้ฟังอย่างนั้นเขานั้นก็ได้พูดขึ้นมาว่าหรือว่าจะเป็นเด็กสาวที่ถือขวานขนาดยักษ์หรือเปล่าคะเฟดนั้นถึงก็ตกใจฉันเคยเห็นคนนั้นในอาณาเขตของฉันด้วยและระหว่างการเดินทางมาบาบิโลนก็ได้ยินข่าวลืออะไรมามากมายซึ่งดูเหมือนว่าเด็กที่ใช้ขวานยักษ์กันนั้นจะซัดเจ้าของที่ดินปลิวว่อนไปเลยล่ะค่ะเฟดจึงได้พูดว่าคนนั้นดูอันตรายจังเลยนะแต่ทางร็อกซี่น่ะเหมือนจะสงสัยในตัวเฟดอย่างสุดๆเพราะเธอยังได้รู้ข่าวลือมาอีกว่าเด็กคนนั้นน่ะได้เดินทางร่วมกับเด็กหนุ่มที่ใส่หน้ากากสีดำด้วยซึ่งนั่นก็คือคุณหรือเปล่าล่ะทางทันร็อกซี่น่ะได้จ้องทางเฟดตาเขม็งจนเฟดนั้นไม่สามารถปฏิเสธได้เลยล่ะใช่แล้วล่ะคนนั้นเป็นฉันเองล่ะว่าและเชียวมันจะต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยซึ่งทางร็อกซี่นั้นจะดีใจสุดๆเลยนะที่เขานั้นทายถูกแต่ยังได้บอกมาว่าหลังจากที่ฉันได้อยู่กับคุณทำให้ฉันรู้สึกว่าคุณนั้นคล้ายกับคนรู้จักของฉันน่ะคนรู้จักอย่างนั้นเหรอใช่แล้วค่ะเขาน่าจะอยู่ที่เมืองหลวงแท้ๆแต่กลับรู้สึกเหมือนกับว่าเขานั้นอยู่ข้างกายตลอดเลยล่ะซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรกันนะแปลกจังเลยนะคะพออยู่ห่างกันบางทีก็คิดถึงขึ้นมาน่ะว่าฉันทำแบบนี้มันดีแล้วอย่างนั้นเหรอทำประโยชน์ให้กับเขาได้บ้างหรือเปล่านะอยากจะรู้ว่าเฟย์ในตอนนี้น่ะมีความสุขจริงๆหรือเปล่าซึ่งทางเฟย์ที่ฟังน่ะเขาถึงกับเขินไปเลยล่ะแล้วก็ได้พูดกับทางร็อกซี่มาว่าหากหมอนั่นได้รู้เขาก็คงจะมีความสุขอย่างแน่นอนแหละครับเชื่อผมได้เลยล่ะเพราะมีคนที่คิดถึงเรื่องของหมอนั่นตั้งขนาดนี้นี่หากเป็นผมก็ต้องดีใจมากๆอยู่แล้วล่ะอย่างนั้นเหรอถ้าเป็นแบบนั้นได้ก็คงจะดีสิซึ่งทันใดนั้นตาของทางเฟดก็ได้มีท่าทีที่เปลี่ยนไปในตาของเขาได้กลายเป็นสีแดงอีกแล้วร็อกซี่จึงได้ถามว่าดวงตานั้นมันอะไรกันอย่างนั้นเหรอคะเป็นอะไรหรือเปล่าล่ะทางเฟดจึงได้บอกว่าอย่ามองนะและเขาก็ได้รีบวิ่งออกไปซึ่งถึงแม้ว่าร็อกซี่นั้นเขาเจ็บขาอยู่แต่เขาก็พยายามกระเสือกกระสนและก็วิ่งตามเฟดไปเฟดได้พูดขึ้นมาว่าแย่ละทำไมจะต้องเป็นตอนนี้ด้วยแต่กลิ่นแบบนี้เหมือนมันจะอยู่ใกล้ๆแล้วนะซึ่งนั่นก็คือทางคิเมราอีกตัวนั่นแหละเฟดที่ได้เห็นมันเขาจึงได้เปลี่ยนอาวุธกลายเป็นเคี้ยวขนาดยักษ์และก็ได้เข้าไปโจมตีมันอย่างบ้าดีเดือดซึ่งเขานั้นเหมือนก็ไม่เป็นตัวเองอีกแล้วเขาได้ฟันมันอย่างไม่ยั้งมือตายซะอย่าบังอาจมามองฉันด้วยสายตาแบบนี้สิแล้วหลังจากที่เขาจัดการมันจนเสร็จทางทันร็อกซี่ก็ได้เดินตามมาทันอยู่พอดีซึ่งแถมบนตัวของทางคิเมราตัวนี้ก็จะมีสัญลักษณ์แบบเดียวกับทางซาลาแมนเดอร์อีกด้วยนี่มันเกิดเรื่องอะไรกันแน่นะเหมือนจะมีคนจ้องเล่นงานทางท่านร็อกซี่อยู่จริงสินะซึ่งทางเฟดก็มั่นใจได้เลยว่าคนนั้นน่ะอาจจะเป็นทางเอริสแน่ๆเพราะเธอได้พูดเอาไว้ว่าทันร็อกซี่น่ะต้องขอให้ตายแล้วนะเธอจะตายเพื่อกาเรียนน่ะซึ่งเฟดจะไม่มีวันยอมยันเด็ดขาดฉันจะไม่ยอมยกโทษให้กับแกแน่และทางทันร็อกซี่ก็ได้ตามมาถึงพอดีแล้วก็ถามกับเฟดว่าเธอเป็นคนจัดการคนเดียวเลยอย่างนั้นเหรอใช่แล้วล่ะและทันใดนั้นพื้นดินข้างบนก็ได้พังทลายลงมาเฟดจึงได้รีบเข้ามาปกป้องและเขาก็ได้บังเอิญมาเห็นกับฟอสซิลของมอนสเตอร์มากมายซึ่งฟอสซิลนี้มันก็ได้กลายเป็นคริสตัลเวทมนต์ขนาดใหญ่อีกด้วยซึ่งนี่แหละคือสิ่งที่ทางเฟดตามหาแถมมันยังมีเยอะมหาศาลอย่างไม่น่าเชื่ออีกด้วยเฟดนั้นก็ได้สงสัยไม่แปลกเลยที่เราจะหาไม่เจอน่ะเพราะมันอยู่ในที่แบบนี้นี่เองและทางครูก็ได้กลับขึ้นมาสู่ผืนดินซึ่งทางน้องมีเลียและคนอื่นๆน่ะก็ได้มารอทางท่านร็อกซี่อยู่แล้วด้วยปลอดภัยจริงๆด้วยสินะท่านร็อกซี่ซึ่งทุกคนเองดูเหมือนว่าจะปลอดภัยอีกด้วยภาพก็ตัดมาหลังจากนั้นแต่มีชายบางคนสวมหน้ากากสีขาวแถมยังมีท่าทางที่เหมือนกับเฟดอีกด้วยซึ่งชายคนนี้เหมือนเขากำลังจะตามหาอะไรบางอย่างอีกด้วยในตาเขานั้นเป็นสีเขียวแล้วก็ได้จบตอนที่10ตอนที่11เปิดมาหลังจากที่คนได้กลับมาในเมืองซึ่งในตอนนี้นะดูเหมือนว่าทางเฟดจะถูกเพ่งเล็งเป็นที่เรียบร้อยโดยทางท่านร็อกซี่แล้วนะร็อกซี่ได้ขอให้ทางเฟดนะมาดวลกันเถอะเรามาดวลอย่างเท่าเทียมกันดีกว่านะซึ่งเฟดเองก็จะงงเหมือนกันว่าทำไมอย่างนั้นหรอทำไมผมต้องมาดวลด้วยเนี่ยและทางน้องมีเรียนน้องผมสั้นก็ได้เอาเอกสารอะไรมาไม่ต้องมาทำไขสื่อเลยนะคะคดีใช้ความรุนแรงกับเหล่าทหาร56คดีทำข้าวของพังอีก20คดีทั้งที่เพิ่งผ่านจากหุบเขายักษ์มายังไม่ถึงเดือนเลยนะแต่คุณกลับสร้างคดีได้มากถึงขนาดนี้อย่าคิดที่จะหนีเชียวล่ะซึ่งท่านร็อกซี่เองเขาก็จะจัดการ
การเรื่องนี้นี่แหละเพราะเขาไม่อยากให้เฟดหรือไม่อยากให้ใครทั้งนั้นมาใช้ความรุนแรงในสถานที่แห่งนี้ถ้าหากเธอยังอยู่แล้วก็เพราะฉะนั้นมาดวลกันอย่างเท่าเทียมเลยค่ะไม่งั้นก็มาเข้ากับทัพเมืองหลวงซะสิหากไม่อยากโดนเพ่งเล็งแบบนี้ซึ่งเฟดเองเขาก็ขอปฏิเสธอย่างทันควันไม่เอาหรอกเพราะตัวเขาน่ะเขาไม่อยากสังกัดอยู่ที่ไหนทั้งนั้นแล้วอีกอย่างหนึ่งตัวเขาเองหากสังกัดอยู่หน่วยไหนแล้วก็ตัวเขาจะไม่มีอิสระซึ่งมันทำให้การเคลื่อนไหวของเขานั้นยุ่งยากไปมากกว่าเดิมซึ่งทันร็อกซี่เองเหมือนจะเข้าใจแหละนะกะไว้แล้วว่าคุณจะต้องพูดแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นหากปฏิเสธกันผมต้องให้สำนึกผิดในเรื่องที่ทำมาในห้องขังเดียวแล้วล่ะค่ะซึ่งเฟดเองก็ต้องขอปฏิเสธอย่างเกรงใจเหมือนกันไม่มีทางหรอกแล้วพวกเขาทั้งคู่ก็ได้เริ่มตั้งท่าปะทะดาบกันซึ่งทางเฟดนะเขาไม่ชักดาบมาด้วยซ้ำเขาจะสู้ทั้งที่มีฝักดาบอยู่แบบนี้นี่แหละทันร็อกซี่จึงได้พูดว่าฉันไม่คิดจะเอามือให้หรอกนะคะเพราะฉะนั้นโปรดเอาจริงด้วยเถอะค่ะและทั้งคู่ก็ได้เริ่มการปะทะกันซึ่งหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ต่อสู้กันอย่างดุเดือดโดยไม่มีใครยอมใครเลยแม้แต่น้อยแต่จู่ๆดูเหมือนว่าทางเฟดนะเขาจะเสียเปรียบเพราะทางท่านร็อกซี่นะทางที่มีสเตตัสน้อยกว่าแท้ๆแต่ทำไมถึงได้แข็งแกร่งและกดขี่เขาได้มากในขนาดนี้ล่ะซึ่งทางกรีดเองก็ถึงกับพูดมาเลยว่านี่แหละนะสมแล้วที่เป็นท่านอัศวินศักดิ์สิทธิ์ดูเหมือนว่านี่จะเป็นพลังที่ได้มาจากการฝึกปรือวิชาทุกวันซึ่งมันนั้นแตกต่างจากทางเฟดไปอย่างมากซึ่งทางท่านร็อกซี่ก็ได้พูดกับเฟดมาว่าเดี๋ยวก่อนสิคะระหว่างต่อสู้ยังมีเวลาคิดเรื่องเปื่อยอย่างนั้นหรอตั้งใจต่อสู้หน่อยสิคะและทันใดนั้นทางท่านร็อกซี่ได้โจมตีมาทำเอาหน้ากากของทางเฟดนั้นถึงกับร้าวไปเลยทีเดียวและเธอยังได้หันมาพูดอีกว่าโปรดเอาจริงด้วยเถอะค่ะไม่อย่างนั้นฉันจะลอกคราคุณออกมาเองแล้วท่านร็อกซี่ก็ได้เริ่มบุกโจมตีเข้ามาอีกครั้งแถมครั้งนี้นะยังเร็วกว่าเดิมเป็นหลายเท่าเฟดนั้นถึงก็ต้องรีบหลบออกไปเลยล่ะเพราะนี่นะถือเป็นการโจมตีที่อันตรายทางท่านร็อกซี่จึงพูดมาอีกว่าหากไม่อยากเปิดเผยใบหน้าล่ะก็ช่วยจริงจังหน่อยสิคะเฟดที่ได้ฟังอย่างนั้นเขาจึงไม่มีทางเลือกและเขาก็เริ่มใช้วิชาอะไรบางอย่างทุกคนนั่นถึงกับอึ้งพลังนั้นคืออะไรกันหรอนั่นมันหรือว่าจะเป็นสกิลศักดิ์สิทธิ์กันน่ะทั้งทีไม่ใช่ดาบศักดิ์สิทธิ์แท้ๆแต่ทำไมคุณถึงใช้ดาบศักดิ์สิทธิ์ได้ล่ะเนี่ยเป็ดจึงได้พูดต่อไปว่าบอกเลยไงว่าฝักดาบนี้ฉันสั่งทำขึ้นมาเป็นพิเศษน่ะมันทำจากหินคริสตัลเวทมนต์จากหุบเขายักษ์น่ะซึ่งเป็นอาวุธพิเศษที่จะขยายการตอบสนองต่ออาวุธศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นเหรอคะมีทักษะที่สามารถใช้อาร์ตได้ถึงขนาดนี้เลยช่างน่าแปลกใจจริงๆหรือว่าคุณเป็นอดีตอัศวินศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นหรอเป็ดได้ตอบไปว่าเปล่าหรอกถ้าเทียบกับตัวเขาในสมัยนั้นแล้วในตอนนี้นะเขาเป็นเพียงแค่ทหารธรรมดาเท่านั้นแล้วเฟดก็ได้เริ่มทำการโจมตีซึ่งความเร็วในการโจมตีของเฟดในครั้งนี้นะนับว่าเยี่ยมยอดเลยไม่ใช่น้อยทำเอาทางท่านร็อกซี่นั้นแทบจะรับมือไว้ไม่ไหวเลยส่วนทางมิเลียนะน้องก็แทบทนไม่ไหวแล้วที่จะเห็นทางท่านร็อกซี่นั้นพ่ายแพ้ทำเอามุกเกนนั้นที่ถูกกระชากคอเสื้อถึงกับเกือบน็อกไปเลยล่ะและทั้งคู่ก็เริ่มการโจมตีอย่างดุเดือดแต่ในจังหวะนั้นเองก่อนที่ทางเฟดจะเอาชนะทางท่านร็อกซี่มานั้นเฟดได้เห็นถึงจี้คอที่ท่านร็อกซี่ใส่อยู่ตลอดดูเหมือนว่ามันจะทำมาจากคริสตัลที่ทางเฟดเคยให้ไว้ในตอนที่ทั้งคู่ยังอยู่ที่เมืองหลวงซึ่งก็เพราะแบบนั้นแหละทำให้เฟดนั้นเกิดช่องโหว่มากมายท่านร็อกซี่จึงรีบใช้โอกาสนี้นะสวนกลับและทำให้ดาบที่อยู่ในมือของทางเฟดนั้นหลุดลอยไปมีช่องโหว่นะคะแล้วเฟดก็ได้เป็นฝ่ายที่แพ้ไปในที่สุดซึ่งท่านร็อกซี่ก็ได้ถามเฟดมาว่าทำไมถึงได้หยุดลงมือล่ะคะเรื่องนั้นน่ะไม่ต้องมาทำเป็นไก่เลยนะคะเอาเถอะหน้าเธอปล่อยฉันไปเถอะไม่เป็นไรหรอกงั้นฉันขอตัวก่อนละกันซึ่งทางท่านร็อกซี่จึงได้พูดออกว่าวิชาดาบนั้นท่านเรียนมาจากท่านอารอนใช่ไหมคะระหว่างที่ฉันเดินทางมาที่นี่ฉันได้สอบถามเรื่องราวเกี่ยวกับท่านอารอนมาแล้วดูเหมือนว่าเขาจะได้เจอกับเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่กำลังเดินทางมาที่กาเรียอยู่ซึ่งชายคนที่เดินทางนั้นกำลังทุกข์ทรมานจากพลังของตัวเองอยู่หากว่าคนนั้นคือคุณล่ะก็ฉันสามารถช่วยคุณได้นะซึ่งเฟดก็ได้รีบขอปฏิเสธอย่างไวต่อให้คนนั้นเป็นฉันก็เถอะแต่นี่ก็เป็นปัญหาของฉันเพราะฉะนั้นเธอน่ะอยู่ที่นี่หาวิธีป้องกันตัวเองก่อนจะดีกว่านะแล้วเฟดก็ได้ทำการเดินไปพร้อมกับพูดถึงท่านร็อกซี่ขึ้นมาว่าท่านร็อกซี่เนี่ยไม่ว่าจะอยู่สถานการณ์ไหนก็ช่างเป็นคนที่มีจิตใจดีงามอยู่เสมอจริงๆแม้ว่าอันตรายกำลังคลืบคลานหาตัวเองแท้ๆแต่กลับยังเป็นห่วงผมอีกท่านร็อกซี่เนี่ยเป็นคู่ต่อสู้แท้ๆแต่แข็งแกร่งจริงๆเลยนะแล้วพาไปตัดมาที่ทางน้องหัวชมพูซึ่งน้องกำลังค้นคว้าวิจัยอะไรบางอย่างมาโดยตลอดซึ่งนี่แหละก็คือหน้าที่หลักของน้องซึ่งในตอนนี้สิ่งที่น้องกำลังค้นคว้าอยู่ก็คือศิลานักปราชญ์ที่สามารถรักษาบาดแผลได้ทุกอย่างซึ่งมันสามารถมอบพลังให้กับผู้ถือครองได้พลังอย่างนั้นหรอแต่แลกกับการที่ช่วงชิงร่างกายและจิตใจของผู้ถือครองไปและภาพก็ตัดมาที่ทางเฟดอีกครั้งซึ่งในตอนนี้ทางเฟดนะกำลังคิดถึงเรื่องที่คุยกับไมค์อยู่ซึ่งน้องได้บอกถึงการเข้าสู่อาณาเขต E ซึ่งมันจะเป็นอาณาเขตที่สู้กับเทนริลได้ในตอนนี้นะเฟดยังไปไม่ถึงหากไปไม่ถึงแล้วก็เลิกเรื่องความคิดที่จะไปต่อสู้กับเทนริลได้เลยถ้าหากฝืนตัวเองมากเกินไปก็จะถูกสกิลเกินกิน
และความเสียหายนั้นจะตกไปเป็นของตัวเองทั้งหมดถึงเฟดก็ได้คิดอยู่ต่างๆนานาแล้วเขาจะทำยังไงถึงจะสามารถไปถึงอาณาเขตนั้นได้และทันใดนั้นดูเหมือนจะเกิดความวุ่นวายขึ้นข้างนอกทางโนซาในหัวเหลืองกับลูกน้องได้มารายงานกับท่านร็อกซี่ว่าพบเจอฝูงมอนสเตอร์ขนาดใหญ่กำลังบุกมาที่นี่ครับสิ่งนิสัยของทางท่านร็อกซี่น่ะหากได้เจอเรื่องแบบนี้แล้วก็เธอไม่รอช้าและรีบสั่งการบุกออกไปโจมตีอย่างไวเพื่อไม่ให้มันบุกมาถึงเหล่าประชาชนอย่างแน่นอนพวกเธอจึงไม่รอช้ารีบตั้งขบวนทัพแล้วก็รีบออกโจมตีเดี๋ยวนี้ซึ่งทางเฟดเองเขาก็จะไม่ยืนดูอยู่เหมือนกันแต่เรื่องในครั้งนี้น่ะเขาจะปล่อยท่านร็อกซี่จัดการเพราะพวกมันน่ะไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากมายเพียงแค่ท่านร็อกซี่ก็น่าจะเพียงพอที่จะจัดการได้แล้วล่ะแต่ในทันใดนั้นดูเหมือนว่าทางกรีดน่ะเขาจะสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างซึ่งทางเฟดเองเขาก็เริ่มเปิดสกิลกึ่งหิวโหยดูเหมือนว่าเขาจะเริ่มใช้ไม่ได้เก่งกว่าเดิมเลยนะในตอนนี้สามารถควบคุมได้อย่างอิสระซึ่งทางกรีดได้รีบเตือนเฟดไว้ว่ามีอะไรบางอย่างกำลังมุ่งมาจากทางทิศตะวันออกเฟดจึงได้รีบมองหาอย่างด่วนแต่กลับไม่พบอะไรเลยและทันใดนั้นเขาก็ได้พบถึงอะไรบางอย่างที่อยู่ในดินซึ่งดูเหมือนว่ามันจะเป็นวาฬที่กำลังว่ายน้ำอยู่เลยล่ะทั้งที่อยู่บนบกแท้ๆหากปล่อยไว้แบบนี้มันจะเดินทางไปถึงทัพหลวงอย่างแน่นอนซึ่งเป็นแบบนี้มันจะไปตลบหลังท่านร็อกซี่ละสิซึ่งเฟดไม่ยอมปล่อยให้เป็นแบบนั้นหรอกนะเขาจึงได้เรียกธนูออกมาแล้วก็มอบพลัง 10% ให้กับทางกรีดรีบจัดการมันซะเราจะไม่ปล่อยให้ใครเข้ามาตลบหลังท่านร็อกซี่แบนขาดเราจะใช้สกิลจอมตะกระทำให้ชาร์จช็อตเกิดการแปรปรวนและเพิ่มระยะยิงเข้าตัวสภาพกึ่งหิวโหยแบบขีดสุดอัดปลดปล่อยคลื่นแปรปรวนทันใดนั้นเฟดก็ได้เริ่มทำการยิงออกไปและจู่ๆสัตว์อสูรที่อยู่ใต้ดินมันก็ได้ปรากฏตัวออกมาซึ่งมันเป็นตัวเมือกตัวสัตว์ประหลาดอะไรก็ไม่รู้แถมยังมีสัญลักษณ์ที่หน้าผากที่กำลังถูกควบคุมอยู่อีกซึ่งเฟดไม่รอช้ารีบทำการบุกเข้าไปอย่างไวเขาจะเริ่มทำการจัดการมันซะเพื่อไม่ให้เสียเวลาแต่ดูเหมือนว่าพลังของมันนั้นถือว่าสูงมันไม่ใช่น้อยคงจะไม่สามารถจัดการได้การโจมตีเดียวอย่างแน่นอนและจู่ๆมันก็ได้สลัดฝนอะไรบางอย่างออกมาซึ่งเฟดก็ได้รีบกางโล่ออกมารับซึ่งนี่นะเหมือนจะมีฤทธิ์กัดก่อนและทำให้หลอมละลายได้ซึ่งมันจะรุนแรงมากเลยล่ะหากถูกกัดก่อนเข้าแล้วก็มีหวังตัวเราเองคงได้เหลือแต่กระดูกอย่างแน่นอนซึ่งรวมถึงตัวเฟดด้วยแหละนะเฟดจึงได้หาทางคิดต่างๆนานาว่าจะเอาไงดีต่อแล้วหลังจากนั้นเฟดก็ได้เริ่มทำการโจมตีกลับโดยการใช้ธนูของเขานั่นแหละแต่ดูเหมือนว่าหลังจากที่สัมผัสผิวของมันนั้นก็ได้ระเหยออกไปเลยล่ะซึ่งเฟดเองที่ก็สงสัยว่ามันจัดการได้ยังไงกันเนี่ยทันใดนั้นมันก็ได้หายตัวแล้วก็ลอยมาอยู่บนอากาศซึ่งมันได้พุ่งโจมตีใส่ทางเฟดแต่เฟดก็ยังคงสามารถหลบไปได้แต่ดูเหมือนว่าเมื่อกี้เนี่ยมันจะแบ่งตัวและรับการโจมตีของเฟดไปครึ่งหนึ่งส่วนที่เหลือก็รีบทำการหลบหนีซึ่งยังไม่พอแค่นั้นมันยังแบ่งตัวเป็นตัวเล็กๆออกมาสกัดกั้นทางเฟดเอาไว้อีกเพื่อไม่ให้ทางเฟดตามไปนะแต่เฟดก็ได้ใช้สกิลแสงของเขานั้นจัดการมันไปจนเกลี้ยงแล้วก็เริ่มไล่ตามตัวหลักเดี๋ยวนี้ซึ่งอันดับแรกนะเขาจะโจมตีและทำลายคอมันทิ้งซะก่อนแบบนี้ก็จะจัดการมันได้แล้วล่ะเฟดไม่รอช้ารีบเปลี่ยนการโจมตีของเขากลายเป็นธนูอีกครั้งแล้วก็เริ่มมอบสเตตัสจาก10กลายเป็น20ครั้งนี้แหละเขาจะต้องจัดการมันให้ได้ซึ่งลูกธนูก็ได้แปลเปลี่ยนเป็นสีทองอารามซึ่งพลังทำลายนั้นถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวชาร์จช็อตสไปรัสเฟดได้โจมตีออกไปด้วยความเร็วสูงซึ่งจากที่เขาประเมินเอาไว้แล้วที่คงยังมีพลังมากพอที่จะสามารถโจมตีไปถึงคอของมันได้แต่หลังจากที่เฟดโจมตีไปนั้นดูเหมือนมันจะทำการแบ่งตัวไว้ซะก่อนที่รับการโจมตีจากทางเฟดเมื่อกี้นี้มันอะไรกันนะถึงแม้ว่าเฟดจะงงแดกอยู่ก็เถอะแต่ยังไงซะทำไมเจ้านี่ถึงยังมีชีวิตอยู่กันล่ะและทันใดนั้นชายผ้าคลุมปริศนาใส่หน้ากากก็ได้ปรากฏตัวขึ้นซึ่งดูเหมือนว่าไอ้หมอนี่แหละจะเป็นคนควบคุมสัตว์ประหลาดพวกนี้เองซึ่งทางเฟดที่เห็นนะเขาไม่รอช้าแกสินะคือตัวการน่ะแต่เฟดจะคิดว่าไอ้หมอนี่น่าจะเป็นเอริสบางอาจไปใช้วิธีเดียวกับฉันนะปกปิดหน้าตาอย่างนั้นหรอนั่นมันอาวุธมหาบาปนี่ปืนดาบดำทางนั้นผู้ใช้จะต้องเป็นเอริสแน่ซึ่งหลังจากที่เฟดกระโดดขึ้นมาข้างบนได้ไอ้หมอนี่มันก็ได้เรียกตัวหนึบหนับมากมายออกมาแล้วจะโจมตีทางเฟดไปซะซึ่งดูเหมือนจะใช้นี่ในการถ่วงเวลาทางเฟดแต่อีกอย่างหนึ่งมันสามารถแบ่งคอและหนีไปได้ด้วยซึ่งนี่ถ้าสู้กับมันต่อไปแบบนี้คงจะเสียเวลามากเลยล่ะแล้วทันใดนั้นมันก็ได้บุกโจมตีเข้ามาซึ่งมันได้กลืนกินเฟดเข้าไปในตัวเลยนะทั้ง3ตัวได้รวมร่างกันอีกครั้งแต่เฟดกับทะลุผ่านออกมาได้อย่างง่ายดายซึ่งเฟดสามารถดูดซับพลังของมันมาแล้วก็ลบล้างกันเองได้สำเร็จซึ่งทำให้เฟดไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลยซึ่งหลังจากนี้ก็คงจะเหลือการต่อสู้แบบ1 ต่อ 1แล้วนะเฟดไม่รอช้าที่ทำการบุกโจมตีไปอย่างไวอันดับแรกเขาได้ทำการยิงธนูเข้าไปก่อนแต่เหมือนจะถูกผลักกระเด็นได้อย่างง่ายดายเฟดนั้นถึงก็สงสัยซึ่งเขาก็ได้รีบตรวจสอบสเตตัสอย่างไวซึ่งมันนั้นจะไปถึงอาณาเขต E แล้วซึ่งเหนือกว่ามนุษย์ไปอย่างมากเฟดในตอนนี้นะคงยังไม่ใช้คู่มือของมันแล้วหรอกซึ่งเฟดก็ได้คิดต่างๆนานาแล้วจะเอายังไงดีล่ะถึงจะสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดแล้วไปอยู่อาณาเขตเดียวกับมันแต่คิดไปมันก็ไม่ทำให้อะไรดีขึ้นเฟดจึงได้เริ่มทำการโจมตีใส่มันไปเรื่อยๆแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรมันได้ซึ่งมันได้พูดกับเฟด
มาว่าไร้ประโยชน์นะเฟดที่ได้ยินเสียงเฟดก็ได้รู้เลยว่าไอ้หมอนี่มันไม่ใช่เอริสนี่มันเป็นผู้ชายต่างหากล่ะงั้นเหรอแต่มันก็ได้ทำการยิงปืนใส่เฟดอย่างด่วนซึ่งเฟดก็ได้รีบเรียกโล่ออกมาป้องกันไว้ก่อนแต่ดูเหมือนว่าเพียงการป้องกันครั้งนี้มันก็เต็มกลืนสำหรับเฟดแล้วล่ะเฟดนั้นถึงกับกากเลือดออกมาเลยล่ะดูเหมือนว่าความสามารถจะต่างเกินไปนะแต่ถ้าจะให้รอสักวันและแข็งแกร่งกว่านี้คงจะไม่ไหวหรอกเราเตรียมใจที่จะฆ่าและเตรียมใจที่จะตายมาแล้วไม่ว่าจะต้องจ่ายด้วยอะไรก็ยอมเพราะฉะนั้นเอาพลังมาให้กับฉันสกิลจอมตะกระและทันใดนั้นดวงตาของเฟดก็ได้แดงขึ้นทั้งสองข้างซึ่งในตอนนี้นะเฟดจะได้ข้ามขั้นของตัวเองแล้วเขาได้เข้าสู่อาณาเขต E ไปเป็นที่เรียบร้อยทำมาทางไอ้หน้ากากหัวเหลืองนะถึงก็ตกใจเหมือนกันเดี๋ยวก่อนนะกาวข้ามได้แล้วอย่างนั้นหรอดีละและเฟดก็จะทำการบุกโจมตีมันไปเรื่อยๆส่วนเหล่าปีศาจที่ออกมาขัดขวางนั้นเพียงแค่เฟดคำรามมันก็ถึงกับตัวแข็งทื่อไม่กล้าเข้ามาโจมตีอะไรทางเฟดอีกเลยเฟดจึงได้บุกเข้าไปโจมตีหน้ากากเรื่อยๆจนในที่สุดมันก็ได้เสียท่าและหน้ากากแตกในที่สุดซึ่งในตอนนี้เราก็ได้รู้แล้วว่าชายหน้ากากปริศนานั้นแท้ที่จริงแล้วมันก็คืออัศวินศักดิ์สิทธิ์โนสันนั่นแหละเฟดเองถึงกับสงสัยทำไมกันล่ะทำไมถึงเป็นแบบนี้ผมไม่อ่อนหัดเหมือนเอริสหรอกนะแล้วมันได้ทำการเป่าอะไรบางอย่างและทันใดนั้นนกยักษ์เทนริวก็ได้ปรากฏตัวออกมาซึ่งทิศทางที่มันจะไปก็คือทางในท่านร็อกซี่อยู่นั่นแหละซึ่งดูเหมือนจะใช้เวลาไม่เกิน30วินาทีมันก็จะไปถึงที่นั่นแล้วล่ะซึ่งเฟดเองที่อย่างนั้นจึงจะรีบไล่ตามไปเพราะเขาจะไม่ยอมให้ทางท่านร็อกซี่ได้รับบาดเจ็บไปอันขาดแต่ทางไอโนสันน่ะมันไม่มีทางปล่อยให้ไปง่ายหรอกมันได้ทำการขัดขวางอย่างเต็มที่มันได้รัวกระสุนใส่ทางเฟดอย่างไม่ยั้งพร้อมกับให้ซับพลาของมันนั้นออกมาขัดขวางอีกมากมายซึ่งเฟดเองก็ไม่รอหรอกนะและพาไปตามด้วยท่านร็อกซี่ในระหว่างนี้ท่านร็อกซี่กำลังจะเสียเปรียบอยู่ซึ่งหลังจากที่ทุกคนได้เห็นเทนดิวนั้นทางโมเกนจึงได้สั่งให้เราทหารทั้งหมดนะรีบอพยพหนีก่อนเถอะส่วนทางท่านร็อกซี่ท่านจะไม่หนีหรอกเธอจะไม่ยอมปล่อยให้ใครต้องมาตายที่นี่เป็นอันขาดท่านร็อกซี่ได้พูดขึ้นมาว่าท่านพ่อหนูขอพลังด้วยเถอะค่ะและทันใดนั้นเทนดิวมันก็ได้เริ่มปล่อยลำแสงอะไรบางอย่างออกมาซึ่งดูเหมือนว่าท่านร็อกซี่นะเธอจะช้าไปแล้วเธอไม่สามารถหลบหนีการโจมตีในครั้งนี้ได้และหลังจากนั้นหลังจากได้ฝุ่นควันได้จางหายชายคนหนึ่งก็ได้ปรากฏตัวออกมาซึ่งนั่นก็คือทางเฟดนั่นเองเฟดได้ปรากฏตัวมาอย่างหล่อเหลาถึงแม้ว่าเขาจะรักการโจมตีครั้งนี้ไว้ได้แต่มันก็ทำให้หน้ากากของเขานั้นแตกออกซึ่งในที่สุดท่านร็อกซี่ก็จะรู้เลยว่านี่นะคือเฟย์อย่างนั้นหรอเฟดจึงหันกลับมาอย่างหล่อเหลาพร้อมกับพูดขึ้นมาว่าไม่ได้เจอกันนานเลยนะท่านร็อกซี่แล้วก็ได้จบตอนที่11ตอนที่12เปิดมาในตอนนี้ทางเฟดได้มาปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าของทางท่านร็อกซี่แล้วซึ่งทางท่านร็อกซี่นั้นถึงกับอึ้งเฟย์นั่นนายอย่างนั้นหรอไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับท่านร็อกซี่ซึ่งฉากนี้นะเฟดโคตรจะหล่อสุดๆไปเลยล่ะแต่หลังจากได้ทางท่านร็อกซี่นั้นได้เห็นดวงตาสีแดงของเฟดนั้นทำเอาเธอนั้นถึงกับอึ้งไปเลยซึ่งทางเฟดก็ได้บอกท่านร็อกซี่ว่าโปรดถอยออกไปจากตรงนี้ด้วยเถอะครับเดี๋ยวผมจะถ่วงเวลาไว้ให้เองในตอนนี้นะเทนดิวมันยังไม่สามารถขยับได้ขอโทษด้วยนะครับที่โกหกมาโดยตลอดนะและหลังจากนั้นทางเฟดก็ได้เข้าไปต่อสู้กับทางโนสันซึ่งทางร็อกซี่นั้นก็ยังคงอึ้งอยู่ว่าเธอนั้นไม่รู้ว่าควรจะทำยังไงดีแถมในตอนนี้นะเธอยังโศกเศร้าเสียใจอย่างสุดๆและภาพก็ตัดไปทางเฟดในตอนนี้นะสถานการณ์ดูเหมือนว่าจะย่ำแย่ที่สุดเลยล่ะซึ่งก่อนอื่นเลยเฟดได้มายืนตรงหน้าเทนดิวแล้วก็บอกให้คู่หูหรือว่ากรีดนะจัดการมันในตอนนี้เลยเธอ Grand Cross Returnable ซึ่งมันได้เกิดเป็นลำแสงปริศนาออกมาและหลังจากนั้นมันก็ทำให้ทางเทนดิวนะไม่สามารถขยับเขยื้อนได้อีกต่อไปก็ถึงตาเข้ามาต่อสู้กับทางโนสันแล้วล่ะนะหลังจากนี้จะเป็นการต่อสู้แบบ1 ต่อ 1ได้เลยและทั้งคู่ก็ได้ลงมาต่อสู้ด้วยกันซึ่งทางโนสันนั้นเธอก็สงสัยเพราะตั้งแต่เกิดมามันยังไม่เคยเห็นสกิลที่ทำให้เทนดิวนั้นไม่สามารถขยับตัวได้เลยนะนี่มันสุดยอดมากเลยล่ะและทั้งคู่ก็ได้เข้าต่อสู้กันอย่างดุเดือดแต่ดูเหมือนว่าทางเฟดนะเขาจะเสียเปรียบสุดๆเพราะเขาพยายามฝืนตัวเองให้เข้าถึงอาณาเขต E แต่นั่นนะมันคงจะใกล้ถึงเวลาจำกัดของทางเฟดแล้วล่ะซึ่งเฟดคงจะหมดสภาพในอีกไม่ช้าและอีกอย่างหนึ่งทางเฟดเองยังต้องแบ่งพลังเพื่อคงสภาพอาร์ตและทำให้เทนดิวนั้นไม่สามารถขยับเขยื้อนได้อีกด้วยแบบนี้ไม่ว่าจะมองยังไงทางโนสันก็เป็นคนที่ชนะอย่างเห็นโนสันได้พุ่งเข้ามาโจมตีทางเฟดไปเรื่อยๆและจะไม่ปล่อยให้ทางเฟดนะตอบโต้กลับได้เป็นขาดและหลังจากนั้นทางเฟดนั้นก็ได้บุกโจมตีทางโนสันเรื่อยๆแต่โนสันนั้นกลับมองเห็นช่องโหว่ของทางเฟดนั้นเต็มไปหมดแถมเขายังได้ใช้พลังเขานะตัดแขนข้างหนึ่งของทางเฟดนั้นจนขาดสะบั้นน่าเสียดายนะแต่รู้ผลแล้วล่ะดูเหมือนว่าเอริสคงจะคาดหวังในตัวนายมากเกินไปแต่ผมดันมาขวางทางได้สนีดีละงั้นรับผลที่ตามมาเถอะแต่ในทันใดนั้นจู่ๆมันก็ได้ถูกดาบอันหนึ่งเสียบแทงทะลุหัวใจออกมาซึ่งนั่นก็คือทางเฟดนั่นแหละนี่มันคือเวทลงตายอย่างนั้นหรอซึ่งเฟดก็ได้บอก
บอกว่าใช่แล้วล่ะตั้งแต่เมื่อไหร่กันก็ตั้งแต่แรกแล้วล่ะเพราะฉันคิดว่าแกคงจะประมาทหากคิดว่าตัวเองน่ะชนะและมีช่องโหว่อย่างแน่นอนเพราะอย่างนั้นถึงยอมเสียแขนข้างนึงเลยอย่างนั้นหรอมันเป็นการเดิมพันที่เสี่ยงมากอยู่ก็จริงแต่ว่านับว่าคุ้มค่ามากเลยล่ะแล้วเฟดก็ได้จัดการทั้งโนสันจนราบคาบซึ่งโนสันก็ได้นอนจมกองเลือดและหลังจากนั้นเฟดก็ได้ถูกพามาที่ไหนสักแห่งที่นี่มันที่ไหนกันแน่น่ะและเขาก็ได้มาเจอกับหญิงสาวปริศนาอีกแล้วถึงเด็กคนนี้ก็เป็นคนที่เป็นคอของดังฮานิเอลนั่นแหละหรือก็คือเด็กสาวที่อยู่ในร่างของคิมเมราก่อนหน้านี้ซึ่งเธอมีชื่อว่าลูน่าได้เข้ามาขอบคุณทางเฟดที่เฟดนั้นได้ช่วยเธอไว้ก่อนหน้านี้หากไม่น่าเฟดแล้วก็เธอคงจะย่ำแย่แล้วล่ะแต่ว่านะขอโทษมากเลยล่ะเพราะฉันน่ะคงไม่สามารถเป็นแกนหลักหรือเป็นสาวให้กับเธอได้ต่อไปหลังจากนั้นใต้พื้นที่เฟดกำลังยืนอยู่ก็ได้เริ่มแตกออกแต่ปรากฏเป็นเหล่าฝูงออกและเหล่ามอนสเตอร์มากมายอย่างนี้เองเหรอเธอเป็นคนที่ทำให้สกิลจอมตะกะสงบลงอีกสินะเป็นเพราะเธอสินะแต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ไหวแล้วล่ะพลังของเธอน่ะดูเหมือนจะมีไม่เพียงพอที่จะสามารถยับยั้งเทนดิวเอาไว้ได้แต่ทางลูน่ายังได้เตือนทางเฟดมาอีกว่าหากเฟดจัดการกับเทนดิวได้ละก็ตัวเฟดเองก็จะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้แล้วเฟดจะสูญเสียตัวเองไปในที่สุดและในทันใดนั้นในระหว่างที่พื้นที่เฟดกำลังเหยียบอยู่ไม่ได้ถล่มลงมาจู่ๆก็เลยมีชายปริศนาปรากฏตัวออกมาซึ่งนั่นก็คือร่างมนุษย์ของทางกรีดนั่นแหละหรือก็คือดาบของทางเฟดกรีดน่าอย่างนั้นหรอซึ่งกรีดได้เข้ามาช่วยทางเฟดไว้ได้ทันท่วงทีพอดีอย่าจ้องนักสิเราไม่มีเวลามากแล้วนะเดี๋ยวก่อนสิแล้วเฟดก็ได้หันไปขอบคุณทางลูน่าที่ได้มาเตือนเขาแต่ว่าหากเขาไม่จัดการเทนดิวซะมันก็คงไม่มีใครจัดการเทนดิวได้อีกแล้วเฟดไม่มีทางเลือกหรอกนะมีแต่ต้องจัดการมันเท่านั้นแล้วหลังจากนั้นเฟดก็ได้กลับมาณปัจจุบันซึ่งในตอนนี้แหละมีแต่ต้องช่วยมนุษยชาติด้วยการจัดการกับเทนดิวซะซึ่งเฟดได้บอกกับทางกรีดว่าพร้อมหรือยังกรีดพร้อมแล้วล่ะแล้วทันใดนั้นทางเทนดิวมันก็ได้หลุดพ้นจากพันธนาการออกมาได้ซึ่งมันจะเกลียวโกรธอย่างสุดๆละมันได้คำรามมาอย่างสุดชีวิตซึ่งในตอนนี้นะทางเฟดเองเขาก็ใกล้ถึงขีดจำกัดแล้วด้วยเฟดจึงได้บอกให้ทางกรีดนะเรามาลุยม้วนเดียวให้จบกันเถอะแล้วจะทำยังไงกันล่ะกับแขนข้างเดียวของแกน่ะจะใช้ธนูหรือโล่ก็คงจะลำบากสินะซึ่งเฟดไม่ได้คิดจะใช้อย่างนั้นแต่เขากลับยกกรีดขึ้นมาแล้วก็ปากรีดออกไปจงเดินทางไปตามอากาศให้สนุกเถอะนะกรีดซึ่งกรีดนั้นถึงกับร้องลั่นไปเลยทีเดียวเดี๋ยวก่อนสิเฟดหลังจากนั้นเฟดก็ได้กระโดดเข้าไปโจมตีทางเทนดิวอีกครั้งซึ่งในครั้งนี้นะทำเอาเทนดิวนั้นถึงก็ได้รับความเสียหายไปเลยล่ะแล้วกรีดก็ยังคงโวยวายทางเฟดไม่หยุดเดี๋ยวก่อนสิอย่าหัดทำอย่างนี้กับฉันอีกนะฉันน่ะเก็บคืนมาแล้วยังไงล่ะกรีดอย่าโวยวายไปเลยนะก่อนอื่นเลยขอตรวจสอบสเตตัสของมันก่อนแล้วกันซึ่งดูเหมือนว่าเจ้าเทนดินตัวนี้นะมันมีเลเวลมาถึง 1,500 เลเวลเลยทีเดียวแถมสเตตัสของมันนั้นนับว่าสูงที่สุดเลยเท่าที่เคยเจอมาแต่กรีดก็เลยขอเตือนไว้ว่าถึงแม้จะอยู่ในอาณาเขตอีก็เถอะแต่อย่าคาดหวังมากเลยจะดีกว่านะซึ่งเฟดก็ได้บอกว่าเข้าใจเลยละจะทำเท่าที่ทำได้กันแล้วกันแล้วเฟดก็ได้กระโดดเข้าไปฟันปีกของมันไปเรื่อยๆยังหลอกหน้าเขาได้ฟันมันซ้ำและซ้ำเล่าจนทำให้ทางเทนดิวนั้นเสียอาการและร่วงลงสู่พื้นซึ่งเทนดิวก็ได้ยิงพลังอะไรบางอย่างโจมตีใส่ทางเฟดแต่เฟดนั้นเขาก็จะไม่ยอมหรอกเขาได้ใช้พลังโจมตีเป็น2เท่าซึ่งนั้นทำให้รับการโจมตีของทางเทนดิวได้อย่างสบายและนี่ก็คือการปิดฉากแล้วนะเฟดได้ฟันมันจนตัวขาด2ท่อนและเขาได้รับชัยชนะมาจนได้แต่หลังจากนั้นร่างกายของเฟดก็เริ่มมีอาการที่ผิดปกติไปดูเหมือนว่าสกิลจอมตะกะนะเริ่มกลืนกินเข้าไปเรื่อยๆแล้วแบบนี้นับว่าเป็นภัยพิบัติเลยล่ะก่อนอื่นเลยเฟดก็ได้บอกกับทางกรีดว่างั้นขอมอบสเตตัสทั้งหมดให้กับนายเลยแล้วกันถึงแม้ว่ากรีดจะห้ามเฟดไว้ก็เถอะแต่นี่นะเฟดไม่สามารถรักษาตัวตนของตัวเองไว้ได้มีเพียงวิธีนี้เท่านั้นก่อนอื่นเลยก่อนที่จะเสียตัวตนไปขอมอบสเตตัสให้นายแล้วกันนะแล้วก็ขอโทษด้วยซึ่งพลังของเฟดในตอนนี้นะได้ถูกรีเซ็ตและกลายเป็นเลเวล1ไปที่เรียบร้อยหากเขาอาละวาดได้ตอนนี้นะก็คงจะเกิดความเสียหายน้อยที่สุดแล้วล่ะและหลังจากนั้นเฟดก็ได้ล้มตัวลงและจู่ๆดูเหมือนว่าทางน้องไม้นะจะรับรู้ได้และก็ได้กลับมาหาเฟดอย่างทันท่วงทีซึ่งเธอได้พูดกับเฟดว่าไม่คิดเลยนะว่าจะถึงสถานการณ์แบบนี้ได้เร็วถึงเพียงนี้นะเฟดจึงได้รีบลุกขึ้นช่วยฆ่าฉันทีเถอะไม่ได้โปรดเถอะเข้าใจแล้วล่ะแต่ก็ไม่คิดว่านายจะฝืนใช้สกิลมากเกินไปจนไม่อาจสามารถรักษาตัวตนของตัวเองไว้ได้อุตส่าห์เตือนไว้แล้วแท้ๆนะแต่กลับยังทำอีกขอโทษด้วยนะไม่ฉันเข้าใจแล้วล่ะเดี๋ยวฉันจะจัดการนายตรงนี้แหละฉันจะทำตามที่นายสัญญาเอาไว้แต่ก่อนที่ทางไม้นั้นจะง้างเคี้ยวในมือและสังหารเฟดทางทันร็อกซี่ก็ได้เข้ามาช่วยเฟดไว้ในทันท่วงทีซึ่งทำเอาเฟดนั้นถึงก็อึ้งไปเลยล่ะทันร็อกซี่ทำไมถึงมาช่วยผมกันล่ะซึ่งร็อกซี่ได้พูดขึ้นมาว่าทำไมล่ะทำอะไรของนายน่ะนายคิดจะทำอะไรของนายกันแน่ได้โปรดเถอะท่านร็อกซี่ผมไม่อยากถูกเห็นในสภาพแบบนี้นะครับโปรดอย่ามองมาทางนี้เลยซึ่งทางทันร็อกซี่ในตอนนี้น่ะเธอจะโศกเศร้าเสียใจอย่างสุดๆคิดว่าเรื่องแค่นี้จะทำให้ฉันเกลียดเฟย์อย่างนั้นหรอคิดผิดแล้วค่ะไม่ว่าเฟย์จะมีพลังแบบไหนเฟย์ก็คือเฟย์นะคะซึ่งฉากนี้ทำเอาซึ้งกินใจอย่างสุ
ดๆโดยเฉพาะทั้งเฟดและนะสิ่งนี้ถือว่าน่าแปลกมากสกิลจอมตะกาของเขาที่กำลังจะบ้าคลั่งกลับเงียบสงบหลังจะได้เจอกับท่านร็อกซี่ซึ่งมันไม่น่าจะเชื่อเลยและท่านร็อกซี่ก็ได้บอกว่าเอาละเฟดเรากลับบาบิโลนกันเถอะนะซึ่งในตอนแรกทางเฟดนั้นเขาก็กลัวว่าท่านร็อกซี่นะจะโกรธเกลียดเขาซะแล้วแต่เธอทั้งที่รู้ตัวตนของทางเฟดกลับยังรับในเรื่องนี้ได้ต้องขอบคุณจริงๆเลยนะท่านร็อกซี่และหลังจากนั้นเฟดก็ได้ล้มลงและหมดสติไปแล้วภาพก็ได้ตัดมาณเมืองบาบิโลนซึ่งสถานการณ์ในตอนนี้นะดูเหมือนว่าชาวเมืองจะกลับสู่สภาวะปกติส่วนเฟดก็ได้ฟื้นขึ้นมาพร้อมกับถามขึ้นมาว่าที่นี่ที่ไหนนะและตัวเขานั้นสลบไปถึงเมื่อไหร่กันแน่และทันใดนั้นทางเอลิสกับทางไมค์นะทั้งสองคนก็ได้ปรากฏตัวออกมาเลิกระแวงฉันได้แล้วนะฉันไม่ทำอะไรนายหรอกซึ่งเฟดก็ถามว่าแล้วเขานะหลับไปนานถึงเมื่อไหร่กันล่ะดูเหมือนว่าเขาจะหลับไปถึง1 อาทิตย์เลยนะกว่าจะฟื้นตัวได้นะแถมทางเอลิสยังได้มอบกรีขึ้นให้กับเฟดอีกด้วยซึ่งกรีในตอนนี้นะสภาพจะสะบักสะบอมอย่างสุดๆแถมเขายังเครื่องทางเฟดอีกด้วยที่ทางเฟดนั้นกล้าลืมเขาได้สนิทเลยอย่างนั้นหรอทำอย่างนี้ได้ยังไงกันน่ะซึ่งเฟดทำเอาถึงกับทำหน้าเจือนซึ่งเอเดสที่เป็นคนเก็บมาได้เขาจึงได้บอกว่าเขาไปเจอทางตีดนะอยู่ในบริเวณใกล้จุดศูนย์กลางของทางการเดียนน่ะเลยมีสภาพที่สกปรกอยู่บ้างแต่ไงซะก็ได้กลับมาอยู่ด้วยกันแล้วนะซึ่งเฟดเองก็ถึงกับสงสัยว่าแต่ทำไมเขาถึงยังมีชีวิตอยู่ล่ะทั้งที่น่าจะมอบสเตตัสให้กับทางตีดไปหมดแล้วแต่นั้นดูเหมือนว่าเป็นเพราะทางน้องไมค์นะเธอได้เอากลับคืนมาให้จึงทำให้ทางเฟดนั้นยังมีสภาพที่เหมือนปกติอยู่ซึ่งทางครูได้พูดถึง NV เวอร์ชันทั้งหมดนะเป็นเพราะทาง NV แท้ๆเลยซึ่ง NV นั้นดูเหมือนว่าจะเป็นสื่อกลางกับทางโนสันหรือว่าทางอาวุธมหาบาปที่ทางโนสันนั้นใช้นั่นแหละสื่อกลางอย่างนั้นหรอแล้วโนสันเป็นอะไรกับ NV ล่ะชายคนนั้นดูเหมือนแค่ถูกควบคุมเฉยๆแล้วก็ได้กลายเป็นหุ่นเชิดในที่สุดซึ่งดาบดำ NV น่ะมันเป็นตัวอะไรแบบนั้นล่ะทางเฟดจึงได้พูดถามทางกีดมาว่านายเองก็รู้อยู่แล้วอย่างนั้นหรอซึ่งทางตีก็ได้ตอบมาว่าตัวเขานะไม่รู้หรอกว่ามันมีพลังสามารถควบคุมจิตใจได้ซึ่งแบบนี้นะปล่อยไว้ไม่ได้เป็นอันขาดเฟดจึงได้ถามว่าและจากการทำลายมันทิ้งแล้วสินะซึ่งน้องไมค์ก็ตอบว่าอาวุธมหาบาปนะไม่สามารถทำลายทิ้งได้หรอกแล้วอย่างนั้นจากการกับมันยังไงล่ะซึ่งทางน้องไมค์นั้นได้ทำการขว้างไปอีกฝั่งหนึ่งของกาเรียเพียงเท่านี้ก็ไม่มีใครพบเจอมาได้อีกแล้วล่ะซึ่งเป็นการจัดการแบบโคตรสมองกล้าแบบสุดๆแต่ไงซะเราก็เคลียร์เรื่องนี้ได้แล้วล่ะแต่ก่อนหน้านั้นเอริสได้พูดอะไรบางอย่างกับทางเฟดนายได้แสดงหลักฐานการผ่านการจัดการเทนดิวให้พวกเราได้เห็นเพราะฉะนั้นแล้วฉันอยากจะขอยืมพลังของนายหน่อยนะแผนการสร้างมนุษย์ที่มีนามผ่านการตายของท่านร็อกซี่ล้มเหลวไปแล้วเพราะฉะนั้นนายจะต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้ซึ่งเฟดก็ได้บอกมาว่าได้แต่ก่อนอื่นต้องสาบานมาก่อนว่าจะไม่เข้าใกล้ท่านร็อกซี่เป็นครั้งที่2อีกเอริสจึงได้ตอบสาบานไปแต่ว่าเดิมทีแล้วนั่นก็เป็นแผนของ NV นั่นแหละซึ่งทางเธอไม่ได้คิดจะจัดการโดยใช้แผนนี้เลยแต่ไงซะเจ้าหมอนั้นก็ถูกจัดการไปแล้วแผนเทนดิวก็ถูกจัดการไปแล้วอีกตอนนี้นะเหลือเพียงแค่ทางเฟดเท่านั้นที่จะต้องจัดการในเรื่องที่ต่อไปแน่นอนว่าทางเฟดเองก็ไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธเหมือนกันเพราะเป็นสิ่งที่ผู้ถือครองสกิลมหาบาปนะมิอาจเลี่ยงได้แต่ก่อนหน้านั้นคงต้องจัดการอะไรกับแข้งของทางเฟดก่อนเลยล่ะซึ่งทำเอาทางเฟดนั้นถึงกับอึ้งเหมือนกันเดี๋ยวก่อนนะแขนข้างนี้สามารถรักษาได้ด้วยอย่างนั้นหรอซึ่งมันก็สามารถรักษาได้ด้วยแหละนะแต่ก่อนอื่นนะเฟดต้องห่างจากท่านร็อกซี่ซะก่อนเพราะขนาดได้ยินเพียงแค่ชื่อของทางร็อกซี่มันก็ทำให้สกิลมหาบาปของทางเฟดนะพุ่งพล่านขึ้นมาเลยล่ะซึ่งเฟดเองก็จะเข้าใจอย่างนั้นหรอเข้าใจแล้วล่ะและภาพก็ตัดมาที่ทางท่านร็อกซี่ในระหว่างที่ท่านร็อกซี่กำลังเดินเตะๆอยู่ในตลาดอยู่นั้นเธอก็ได้เดินมาเจอกับองุ่นของทางตระกูลฮาร์ทของเธอเหมือนทำให้เธอนั้นนึกถึงทางเฟดแล้วก็ได้ซื้อองุ่นนั้นกลับมาให้เฟดแต่หลังจากที่เธอกลับมานั้นกลับไม่เจอตัวเฟดอยู่แล้วมีเพียงแต่จดหมายที่ถูกทิ้งเอาไว้ซึ่งจดหมายก็ได้เขียนมาว่าขอโทษที่ทำอะไรโดยไม่บอกกล่าวนะแต่ตัวผมคงต้องขอตัวผ่านไปสักพักเพราะมีธุระบางอย่างที่ต้องจัดการแล้วก็ขอโทษที่ปกปิดพลังเกี่ยวกับสกิลจอมตะการมาโดยตลอดแต่ตอนนี้อาจจะยังเจอไม่ได้แต่สักวันหนึ่งผมจะต้องกลับไปหาท่านร็อกซี่ให้ได้เลยล่ะรักษาสุขภาพด้วยนะจากเฟดสิ่งนี้นะทำเอาท่านร็อกซี่ถึงกับเศร้ามาอีกแล้วซึ่งคนที่ต้องขอบคุณนะเป็นทางเธอมากกว่านะเฟดเพราะว่าเธอนะได้รับความกล้าหาญมาจากคุณทั้งนั้นแล้วภาพก็เลยย้อนกลับไปในอดีตในตอนที่ทางเฟดนั้นยังเด็กซึ่งทางร็อกซี่เธอก็ได้เดินมาเจอกับเด็กหนุ่มที่กำลังนั่งหนาวอยู่บนม้านั่งอันหนึ่งซึ่งหลังจากเธอที่เป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์นั้นได้เดินมาทำให้เด็กคนนี้เกิดหวาดกลัวไปอย่างหนักซึ่งดูเหมือนว่าเธอก็จะรู้แล้วว่าในตอนนี้นะเราอัศวินศักดิ์สิทธิ์นะเป็นที่หวาดกลัวของประชาชนจริงๆด้วยสินะซึ่งเธอก็ได้รีบขอโทษทางเฟดไปขอโทษด้วยนะคะเดี๋ยวก่อนสิครับทำไมถึงต้องมาขอโทษผมด้วยล่ะและหลังจากนั้นจู่ๆทางเฟดเขาก็ได้ท้องร้องขึ้นมาทางท่านร็อกซี่จึงได้ไปเอาขนมปังมาให้กับทางเฟดได้กินซึ่งเฟดก็ได้กินมันย่างอร่อยไปเลยล่ะแถมทางร็อกซี่นะยังได้มอบขนมปังทั้งหมดให้กับทางเฟดอีกด้วยแล้วก็บอกให้เฟดนะรีบกินและรีบกลับบ้าน
เถอะนะคะคนที่บ้านคงจะเป็นห่วงแล้วล่ะเฟดจึงได้ตอบมาว่าไม่มีหรอกทั้งบ้านให้กลับทั้งพ่อแม่อีกด้วยแต่ผมไปก่อนนะแล้วก็ขอบคุณสำหรับแซนด์วิชนี้ด้วยซึ่งทางทันร็อกซี่นั้นถึงกับอึ้งไปเลยและมีที่ให้ต้องไปแล้วอย่างนั้นเหรอคะไม่มีอยู่แล้วล่ะครับแต่ผมรู้ว่าที่เมืองหลวงน่ะจะไม่ทอดทิ้งกันแถมในตอนนี้นะผมยังได้เจอกับอัศวินศักดิ์สิทธิ์ที่ใจดีแบบคุณที่นี่อีกด้วยนับว่าเป็นเรื่องที่โชคดีสำหรับผมด้วยล่ะและเขาก็ได้รีบเดินทางออกไปแต่ก่อนหน้านั้นทางทันร็อกซี่ก็ได้ขอถามชื่อเอาไว้ซึ่งเขาก็ได้ตอบมาว่าผมชื่อว่าเฟดนะครับแล้วเจอกันใหม่นะแล้วภาพก็ตัดมาที่ทางพี่น้องเบริกในตอนนี้นะทางราฟาลกับทางเมมิวนั้นพวกเขาได้มานั่งคุยกันแถมดูเหมือนว่าจะรู้เรื่องเกี่ยวกับทางมุคุโระเลยด้วยว่าเจ้ามุคุโระน่ะแท้ที่จริงแล้วก็คือทางเฟดซึ่งหลังจากนั้นทางราฟาเขาก็ได้ขอตัวเดินออกมาและเขาก็ได้หัวเราะขึ้นมาอย่างชอบใจพร้อมกับพูดขึ้นมาว่าขอบคุณนะที่ข้าหาโดให้นะเฟดแล้วภาพก็ตัดมาที่ทางเฟดอีกครั้งซึ่งในตอนนี้นะเฟดเขาได้ใช้คาถาที่อยู่ในมือนะได้เวทอะไรบางอย่างแล้วก็ทำให้แขนซ้ายของเขานั้นกลับคืนสู่สภาพเดิมทวายไลท์ฮิลลิ่งซึ่งมันจะเป็นเวทรักษาขั้นสูงซึ่งหลังจากที่เฟดนั้นได้กลับคืนสู่สภาพเดิมแล้วทางเอริสกับทางน้องไมนะก็ได้ขอตัวแยกย้ายกันก่อนแล้วเจอกันใหม่นะแล้วหลังจากนั้นภาพก็ตัดมาที่ทางท่านร็อกซี่ซึ่งในตอนนี้นะท่านร็อกซี่กับพรรคพวกกำลังจะเดินทางออกไปที่อื่นกันแล้วซึ่งเธอก็ได้มาคุ้นคิดเกี่ยวกับเรื่องที่ผ่านมาณเมืองแห่งนี้มันมีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายสำหรับเธอเลยล่ะแต่เธอก็สามารถพามันมาได้แล้วในตอนนี้แล้วภาพก็ตัดมาที่ทางเฟดอีกครั้งในตอนนี้นะหากเฟดต้องการจะก้าวผ่านถึงอาณาเขตอีซึ่งหาตัวจับได้ยากเฟดจำเป็นจะต้องมีดาบที่คู่ควรจึงจะเหมาะสมซึ่งนั่นแหละทางปีจะได้เสนอว่าเราควรจะหาหินลับมีดขั้นสูงก่อนนะเพราะหินธรรมดานะดูเหมือนจะไม่ได้ผลอีกต่อไปแล้วทีนี้นะมันจำเป็นจะต้องใช้หินลับมีดกาบังเคอร์ซึ่งมันน่าจะดีที่สุดแล้วล่ะแต่ราคาของมันนั้นนับว่าสูงเลยไม่ใช่น้อยคงจะหาไม่ได้ง่ายๆหรอกนะจำเป็นจะต้องจัดการมอนสเตอร์แล้วก็หาหินลับมีดมาเองแล้วล่ะซึ่งเฟดก็ได้ตอบรับและพวกเขาก็ได้เริ่มทำการบุกโจมตีเหล่ามอนสเตอร์ระดับสูงกันอีกแล้วหลังจากนั้นก็ได้ตัดจบตอนที่12